มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะกุ๊กไก่จะมาเล่าเรื่องใหม่เป็นซีรีส์ยาวจ้าเรื่องดารารักนิรันดร์นะนำแสดงโดยหวี่ซูซินแล้วก็ติงหวี่ซีสองคนนี้เขาเคยเจอกันในภาคปัจจุบันมาก่อนอันนี้เป็นการรียูเนียนอีกครั้งแต่เป็นแนวแฟนตาซีแล้วก็เป็นเสื้อผ้าแบบโบราณเริ่มเลยนะทุกคนเปิดเรื่องมาเราได้เห็นชีวิตวันหยุดของสาวออฟฟิศที่ชื่อเหลิงเมี่ยวเมี่ยวหรือว่านางเอกหวี่ซูซินนั่นเองนางเอกเป็นแฟนนิยายของนักเขียนฝูโจวมา10 ปีแล้ววันนี้ฝูโจวออกนิยายใหม่หลังหายไป3 ปีชื่อเรื่องจับปีศาจนิยายเนี่ยเป็นแนวแฟนตาซีที่บรรยายว่า900 ปีก่อนเกิดเคราะห์กับโลกปีศาจยวนหนีเขมือบฟ้าดินทำให้ผู้วิเศษมู่ชิงสือบรรลุวิชาในยามยากขึ้นเลเวลสวรรค์ใช้ร่างกายซ่อมฟ้าจนพ้นเคราะห์มาก็แบบว่าแฟนตาซีมาเชียวหลังจากนั้นผู้วิเศษก็ล่าปีศาจเป็นอาชีพทายาทสกุลมู่เปิดสำนักจับปีศาจแต่ว่า7 ปีก่อนปีศาจยวนหนีออกอาละวาดอเกนหลังนองเลือดสกุลมู่ก็สูญหายไปฟังถึงตรงนี้ผู้จัดการนางเอกก็โทรมาตามไปประชุมจิกทั้งที่วันนี้เป็นวันหยุดนางเอกเซ็งแล้วก็ฟังนิยายต่อนิยายเล่าว่าเมืองไทช้างที่เจียงหนานกำลังประสบปีศาจภัยมีเจ้าบ่าวโดนทำร้ายในคืนแต่งงานจนผู้คนหวาดหวั่นเจ้าเมืองที่ชื่อหลินลู่ซานก็เลยเชิญทายาทสกุลมู่มาเพื่อคืนความสงบนางเอกนะฟังนิยายต่อบนรถเมล์ระหว่างไปประชุมซึ่งหลายคนก็คือไม่ปลื้มมากๆบอกว่าพระเอกในนิยายเมินนางเอกไปทำดีกับตัวประกอบที่แอปใส่ได้ไงไม่ผ่านโคดนางเอกประชุมไปก็แอบฟังนิยายไปด้วยเจ้านายยื่นงานมาให้ยังไม่รู้ตัวพอกลับถึงห้องนางเอกจุดธูปไหว้พ่อที่เสียชีวิตไปแล้วในใจว่าวันนี้วันสวยจริงๆแล้วก็ยังฟังนิยายต่อในนิยายคือไร้เหตุผลแต่นางเอกก็แบบขอฟังต่อจนจบก่อนนะแต่กลายเป็นว่าดูจนจบปุ๊บฟังจนจบปุ๊บพล็อตก็คือดึกดำบรรพ์มากนางเอกแบบผิดหวังจนเม้นด่ารัวๆบอกถ้าจะขนาดนี้นะให้ยายตัวประกอบเป็นนางเอกไปเลยก็สิ้นเรื่องตอนที่นางเอกกดส่งข้อความคอมก็แฮงแล้วจู่ๆนางเอกก็โดนดูดเข้าไปทันทีเอาเด้นางเอกทะลุมิติเข้ามาในนิยายกลายเป็นหลินหวีตัวประกอบที่ทุกคนในโลกปัจจุบันกลด่าไว้แก เป็นลูกสาวเจ้าเมืองแล้วก็โผล่มาในห้องหอรอแต่งงานนางเอกวิ่งพล่านงงไปหมดสาวใช้เสี่ยวหวันเอาชุดแต่งงานมาให้นางก็กรี๊ดลั่นจู่ๆภาพก็ถูกหยุดไว้นางเอกกำลังตึบมีเสียงระบบต้อนรับนางเอกว่าตอนนี้เราอยู่ในโลกคู่ขนานของต้นฉบับเรื่องจับปีศาจนางเอกต้องผ่านด่านถึงจะกลับโลกเดิมได้โดยมีเงื่อนไขคือต้องสำเร็จภารกิจหลักกำจัดปีศาจและไม่ตายยันเรื่องจบภารกิจลับใดๆก็ต้องทำให้ครบด้วยนะสาวนางเอกจะทำอะไรได้ก็ต้องเล่นไปตามเกมอยากกลับโลกเดิมระบบบอกว่าอันดับแรกเป็นภารกิจแนะนำผู้เล่นใหม่ให้แต่งงานเข้าห้องหอกับหลิวฝูอีแล้วก็เริ่มเลยนางเอกกรี๊ดวิ่งออกมาบอกไม่เอาด้วยไม่อยากเข้าหองี้โดนฟ้าผ่าตายภายใน3 วินาทีจบขึ้นเอ็นเครดิตดูถึงตรงนี้คือแบบหัวเราะไม่ไหวฉันดูอะไรอยู่คำเป็นบ้าเสร็จแล้วคือมันเป็นนิยายระบบใช่ไหมนางเอกก็ไม่ตายจริงกลับมาเกิดใหม่ตอนที่เพิ่งร่วงมาที่นี่เสี่ยวหวันสาวใช้ถือชุดเข้ามารอบ2นางเอกค่อยๆย่องออกไปเทสว่ามีฟ้าผ่าอีกปะคราวนี้นางเอกก็รอดจากฟ้าผ่าครั้งแรกได้แต่ครั้งที่2ไม่รอดแกฟีลแบบทันสวรรค์มารัวๆใน2 นาทีของหนังเรื่องนี้ตายไปแล้ว2 รอบนางหนูนางเอกมาเกิดใหม่คิดได้ว่าถ้าไม่แต่งงานก้าวออกไปจากห้องนี้ไม่ได้นี่เองรอบ3นางเอกก็เลยยอมใส่ชุดแต่งงานท่าทีแบบโคตรไม่เต็มใจซินลุคนี้น่ารักไม่ไหวหลิวฝูอีพระเอกของนิยายเรื่องนี้ก็โผล่มานางเอกแอบดีใจว่าล้อหล่อแหมขนาดนี้ยังจะมีอารมณ์บ้าผู้ชายไปอีกหลิวฝูอีบอกว่าต้องดื่มสุรามงคลไม่ให้พวกปีศาจสงสัยเราต้องย้อนไปนิดนึงว่าจำได้ไหมว่าเจ้าเมืองนี่นะเชิญทายาทสกุลมู่มาจับปีศาจที่คอยมาฆ่าเจ้าบ่าวในคืนแต่งงานงี้อันนี้ก็คือ2 คนนี้เตรียมล่อปีศาจซึ่งนางเอกก็คว้าจอกเหล้ามาดื่มเลยแมนโคตรพอดื่มเสร็จนางเอกเห็นในกระจกว่าข้างหลังนางมีการเคลื่อนไหวปีศาจมาแล้วปีศาจเนี่ยนะมาตามนิยายไงหลิวฝูอีเนี่ยเหมือนโดนปีศาจสะกดจิตแต่ที่จริงเปล่าแล้วหลิวฝูอีก็สามารถจับปีศาจคันช่องออกมาได้ปีศาจคันช่องรับบทโดยเฉินตูหลิงสวยปิ๊งเลยแกแต่ว่าหลิวฝูอีจับไม่อยู่ปีศาจหนีไปได้ระบบบอกนางเอกว่าภารกิจแนะนำผู้เล่นผ่านแล้วนางเอกลืมตามาดูด้วยความผวาว่านางปลอดภัยแต่นางก็จำได้ว่าตามบทนางเป็นคนฉีกยันของหลิวฝูอีหน้าห้องมู่เหย่าทิ้งนี่หว่านางก็เลยรีบหันไปบอกหลิวฝูอีว่ามู่เหย่า
หรือนางเอกในนิยายมีอันตรายให้ไปช่วยเดี๋ยวนี้จริงๆนางเอกเนี่ยนะในบทก็คือเป็นตัวประกอบที่อยากจะชิงหลิวฝูอีมาจากมู่เหยานางเอกวิ่งตามหาห้องมู่เหยาวิ่งไปก็เหนื่อยไปเพราะคุณหนูลูกคุณสมัยโบราณแรงไม่ค่อยจะมีมู่เหยานี่ก็ไม่ธรรมดาจ้าเป็นประมุขสกุลมู่ทายาทสกุลมู่นักปราบปีศาจชื่อดังซึ่งคนที่เล่นก็คือจูซุยตันดาราคับข้างมากมู่เหยาลุกมาไฟกับปีศาจคันช่องหลิวฝูอีเข้ามารบอีกคนหนึ่งปีศาจคันช่องก็เลยหนีไปนางเอกเพิ่งวิ่งตามมาทันปีศาจก็เลยวาร์ปมาอยู่หลังนางเอกดึงนางเอกเข้าไปในกระจกจากนั้นก็ดึงมู่เหยากับหลิวฝูอีไปด้วยนางเอกส่งเสียงบอกมู่เหยากับหลิวฝูอีว่าเราโดนขังทุกอย่างข้างหน้าเป็นแค่เงาการจะออกไปต้องหาว่าปีศาจคันช่องที่แท้ทรูคือกระจกบานไหนแล้วทำลายทิ้งหลิวฝูอีกับมู่เหยาแยกย้ายกันสำรวจในห้องนี้มีกระจกเป็นร้อยเป็นพันปีศาจกระจกก็วาร์ปไปวาร์ปมาได้ทุกบานด้วยหลิวฝูอีทำลายจนกระจกทั้งหลายแตกละเอียดแต่กลับเห็นนางเอกโดนปีศาจคันช่องจับเอาไว้ทั้งคู่บอกว่านางเอกไม่ใช่นักจับปีศาจเป็นแค่คนธรรมดาแล้วถามว่าทำไมปีศาจต้องลงมือกับเจ้าบ่าวปีศาจบอกว่าเจ้าบ่าวหลายใจโดนนางล่อลวงได้เองเจ้าสาวทุกคนไม่ต่างกับเจ้านายของนางที่รักคนผิดจนมีจุดจบไม่ดีปีศาจคันช่องให้หลิวฝูอีกับมู่เหยาวางอาวุธเสร็จแล้วนางก็ลงมือทำร้ายสองคนนั้นจังหวะนี้พระเอกของเรื่องไม่ใช่พระเอกนิยายพระเอกของซีรีส์นี้เซียวติงพุ่งทะลุเข้ามาเหมือนลูกเพลิงลูกดึงโอ๊ยหล่อติงอุ๋ยซีรับบทพระรองในนิยายแต่เป็นพระเอกในซีรีส์อย่าเพิ่งงงนะทุกคนซึ่งชื่อว่ามู่เซิงเป็นลูกบุญธรรมของสกุลมู่พระเอกก็คือเก่งจัดทำลายทุกอย่างของปีศาจคันช่องจนทุกคนรอดกลับมานางเอกนะวิ่งไปหลบคนแรกหลิวฝูอีบอกให้พระเอกยั้งมือแทนที่จะฆ่าแต่ขอขังปีศาจคันช่องไว้ในเจดีย์บอกยังไงนางก็ยังมีข้อดีคือพักดีกับนายเก่านะพระเอกหน้านิ่งบอกคนที่ทำร้ายพี่สาวหรือมู่เหยาต้องตายมู่เหยาเกิดไอหนักขึ้นมาพระเอกเลยรีบวิ่งไปดูกระบี่ในมือพระเอกก็เลยกลับไปพันข้อมืออีกครั้งหลิวฝูอีใช้โอกาสเนี่ยเสกเจดีย์กักปีศาจออกมาแล้วก็ขังปีศาจคันช่องไว้ข้างในนางเอกชั้นค่ะตอนนี้ทำอะไรคะกำลังชื่นชมว่านิยายเรื่องนี้ CG อย่างปังไหวปะวะพระเอกดึงมือนางเอกมาดูอย่างแรงนางเอกแอบมองพระเอกว่าตามเนื้อเรื่องจะได้แต่งงานกันแต่เป็นการแต่งงานเพื่อแก้แค้นนางต้องโดนทรมานแบบอยู่ไม่สู้ตายจนนางเอกขนลุกกลัวพระเอกไปหมดคิดในใจว่าอย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้หลิวฝูอีถามว่านางเอกรู้วิธีคลายอาคมได้ยังไงนางเอกแถวว่าไหวพริบดีแต่ที่จริงนิยายจบแล้วค่ะหลิวฝูอีชื่นชมในความกล้าหาญแต่นางเอกหันมาอีกทีก็เห็นพระเอกยืนจ้องอยู่กลับเข้ามาในห้องพระเอกโมโหที่หลิวฝูอีไม่ปกป้องมู่เหยาให้ดีหลิวฝูอีขอโทษแต่มู่เหยาเข้าใจว่าทุกคนทำเพื่อจับปีศาจนางเอกยืนชื่นชมสองหนุ่มหล่อตีกันแต่น้ำตาเกิดไหลขึ้นมาพระเอกเห็นนางเอกน้ำตาร่วงก็รีตาทันทีจ้านางเอกเดินกลับห้องเจอพระเอกนั่งรอถามว่าร้องไห้เพื่อนางเอกก็รีบพูดว่านางซึ้งใจที่มู่เหยากับหลิวฝูอีเหมาะสมกันพระเอกหาว่านางริษยาตั้งหากนางเอกปฏิเสธแล้วจะไปนอนแต่พระเอกก็ลุกมาจ้องหน้าถามว่าทำไมนางเอกรู้ว่ามู่เหยามีอันตรายเชยคางนางเอกจนนางเอกตัวสั่นด้วยความกลัวพระเอกปาดชาติออกให้ยิ้มเหี้ยมว่านางเอกเหมือนเพิ่งกินเด็กมาแล้วก็ไปเลยนางเอกคือกลัวจนลงไปกองกับพื้นแล้วนางเอกตื่นมาตอนเช้าเห็นว่ายังอยู่ในโลกนิยายก็เสียใจว่าเอาจริงดิยังไม่ได้กลับจริงดิแล้วก็นั่งนึกเนื้อเรื่องในนิยายอีกทีว่าหลังสกุลมู่ล่มแล้วมู่อย่างมู่เซิงสองพี่น้องร่วมมือกันจับปีศาจหาเงินใช้ชีวิตถึงได้มาเจอหลิวฝูอีจากนั้นค่อยมาพบกับนางที่เป็นตัวประกอบแล้วก็แก๊งกันเป็น4คนเสี่ยวหวันเข้ามาทำผมให้นางเอกแล้วก็ดึงผมนางเอกขาดไปเส้นหนึ่งนางกลัวพระเอกมากจนนางเอกต้องรีบปลอบนางเอกเพิ่งเห็นตอนนี้ว่าตัวประกอบอย่างนางเนี่ยใช้ชีวิตอลังการหรูหราเครื่องประดับก็ของแพงของกินก็เวอร์วังเพราะว่าพ่อของตัวประกอบในนิยายเนี่ยนะเป็นขุนนางทุจริตเลยทำให้ตัวประกอบอย่างนางนะเกิดมานิสัยไม่ดีนางเอกกับเสี่ยวหวันออกมารับท่านพ่อนางเอกทำเป็นเนียนถามว่าคนไหนไหวปะวะบอกว่าสายตาไม่ค่อยดีแต่นางเอกพอเห็นหน้าพ่อก็อึ้งเลยเพราะว่าหน้าตาเหมือนท่านพ่อของนางในชีวิตจริงที่เกิดอุบัติเหตุรถชนจากไปแล้วพ่อโบกมือทักนางเอกแต่จู่ๆมีรถมาพุ่งมาจะชนพ่อหลบได้แต่นางเอกวิ่งไปกอดท่านพ่อน้ำตาร่วงกลัวท่านพ่อจะจากนางไปอีกครั้งมู่เหยาชวนพระเอกออกเดินทางต่อแต่พระเอกไม่ยอมไปเพราะคิดว่าตะบะของฝูอีไม่ใช่เล่นๆแค่ยังที่แปะไว้ก็ทำให้ปีศาจเข้าใกล้ไม่ได้แล้วพระเอกคิดว่ามีใครบางคนอยากหลอกใช้ปีศาจฆ่าพี่สาวแล้วก็คิดถึงนางเอกขึ้นมาเพราะเห็นเส้นผมของคนที่ฉีกยันขาดหลินลู่ซานเจ้าเมืองไทชางพ่อนางเอกในเรื่องกำลังฟังบ่าวรายงานเรื่องกำจัดปีศาจส่วนนางเอกใส่ตาเศร้ามองหน้าพ่อเพราะคิดถึงพ่อมากๆพ่อถามว่าอยากได้อะไรเป็นรางวัลไหมน้องก็รีบจับมือบอกไม่อยากได้อะไรเลยอยากให้พ่อแข็งแรงอายุยืนเป็น100 ปีบ่นเป็นห่วงพ่อจนพ่อแทบน้ำตาไหลที่ลูกสาวเป็นห่วงนางเอกงงว่าแต่ก่อนร่างนี้มันยังไงเนี่ยแค่ห่วงพ่อแค่นี้พ่อก็น้ำตาซึมแล้ว
พ่อซึ้งสุดจนจัดโต๊ะเลี้ยงข้าวขอบคุณทุกคนมีพระเอกกินไม่สนใจอะไรทั้งนั้นจนมู่เหย่ากับฝูอีต้องส่งสายตาห้ามปรามนางเอกไม่รู้จะทำไงเลยลุกมาดื่มเหล้าแทนพระเอกบอกนางคอแข็งจะตายที่ไหนได้อึกเดียวตาเหลือกร่วงลงไปกองกับเพื่อนพระเอกบอกพี่สาวว่าตัวเองไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นฝูอีเจ้าเมืองส่วนนางเอกยิ่งแล้วใหญ่จนมู่เหย่าหันมาดุว่านางเคยสอนว่ายังไงนักจับปีศาจไม่สนใจเรื่องโลกไม่ชิงดีชิงเด่นกับมนุษย์บ่นว่าพระเอกทำเป็นพูดว่าเข้าใจแต่เอาแต่ใจยังกับเด็กๆไม่สนอะไรเลยทุกทีนางเอกค่อยๆลุกด้วยความเซ็งเพราะร่างกายนี้อ่อนแอเป็นที่สุดข้าวก็กินได้แค่ถ้วยนิดเดียวเพราะแต่ก่อนร่างนี้กลัวอ้วนจัดเลยกินน้อยน้องเซ็งบอกเสี่ยวหวันว่าให้เอาชามยักษ์มาเลยจนเสี่ยวหวันบอกว่านางเอกเปลี่ยนไปเป็นคนละคนทั้งหลับง่ายน่ารักแล้วก็จริงใจหัวเราะขึ้นเยอะจนนางเอกแอบคิดว่านางเปลี่ยนคาแรคเตอร์เยอะไปปะวะแล้วก็แถว่ารอดตายมาก็เลยคิดได้อยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่เสี่ยวหวันอึ้งแต่ก็บอกชอบนางเอกเวอร์ชันนี้แล้วเสนอให้2พี่น้องสกุลมู่เช็คปีศาจให้หน่อยดีไหมนางเอกรีบบอกว่าไม่นางไม่โดนปีศาจสิงไม่ต้องไปยุ่งกับ2คนนั้นโดยเฉพาะพระเอกก่อนจะหันไปกินข้าวบำรุงร่างกายให้แข็งแรงฮึบว่านางต้องอัพเวลให้ได้ซะก่อนแล้วบอกให้เสี่ยวหวันไปเตรียมของให้หน่อยแล้วนางเอกก็มาลากพ่อโดดเชือกออกกำลังโอ๊ยเธอตลกเกินส่วนพระเอกก็ยังพยายามตามหาเจ้าของเส้นผมอยู่พอเจอนางเอกกำลังโดดเชือกกับพ่อก็เข้ามาร่วมวงทันทีพ่อหันมาเห็นก็รีบเพ่นเพราะโดนนางเอกบังคับโดดมาเป็น100 ทีแล้วพระเอกเข้ามาใกล้ๆแล้วแกล้งดึงผมนางเอกจะเช็คแต่ปรากฏว่าเฮลเพราะไม่เหมือนผมที่ตัวเองเจอที่จริงนางเอกเตรียมตัวไว้แล้วค่ะนางเอกเห็นพระเอกเช็คผมคนในบ้านมาก่อนหน้านี้นางก็เลยขนสารพัดสมุนไพรทุกขนาดมาหมักผมจนนุ่มรอดไปได้หวุดหวิดแต่พระเอกก็ยังถามถึงสาวใช้ข้างกายนางเอกอีกคนที่ชื่อฮวาอีนางเอกหน้าเสียนึกได้ว่าร่างนี้สมัยก่อนไม่พอใจฮวาอีแค่เพราะฝูอีทักกำไลที่นางใส่ก็เลยหาเรื่องให้ฮวาอีแต่งไปกับคนขาเป๋จนวันแต่งงานฮวาอีโดดน้ำตายแล้ววันแต่งก็คือวันนี้นางเอกละล้าละลังว่านางจะเอายังไงดีที่จริงทั้งหมดนี้มันก็เรื่องแต่งแค่ปล่อยไปตามนิยายดีปะวะแต่สุดท้ายน้องก็ทนไม่ได้เพราะเห็นใจตัวละครที่อายุ17เป็นแค่เด็กม.ปลายแล้วก็ทำงานหาเลี้ยงแม่ที่ป่วยนางเอกมโนจนหาเหตุผลให้ตัวเองได้ว่าถ้าฮวาอีตายไปพระเอกคงหันมาสงสัยว่านางบงการสาวใช้แล้วฆ่าคนปิดปากเสร็จแล้วก็ยิ้มกว้างวิ่งออกไปช่วยฮวาอีอย่างร่าเริงคือนางเอกนิสัยโคตรดีน่ารักมากนางเอกวิ่งลนลานมาจนสะดุดล้มพุ่งไปใส่พระเอกที่หันมาเห็นพอดีนางเอกแอบอมยิ้มเคลิ้มว่ามีฉากนี้ด้วยหรอทำท่าเหมือนว่าพระเอกจะต้องใช้ท่าเจ้าหญิงอุ้มนางแน่พระเอกอมยิ้มมุมปากแบบกวนมากแล้วก็หลบเฉยนางเอกก็เลยล้มกลิ้งไม่เป็นท่าแต่ว่าด่าได้แค่คำเดียวก็รีบวิ่งไปที่สวนด้านหลังจะไปช่วยฮวาอีพระเอกก็เลยแอบใช้ยันวาร์ปตามไปดูเพราะอยากรู้ว่านางรีบไปทำอะไรนักหนาสรุปว่าพระเอกเป็นคนวิ่งมาช่วยดึงฮวาอีออกมาจากบ่อได้ทันเวลาเลยได้เห็นว่านางเอกรีบวิ่งมาบอกว่าจะไม่ให้ฮวาอีแต่งไปไหนให้กลับไปทำงานรับใช้นางอย่างดีเลี้ยงแม่ก็พอแล้วที่ผ่านมาสมองนางมีปัญหานิดหน่อยจนฮวาอีดีใจมากพระเอกฟังจบก็เดินหรี่ตามมาถามว่านางเอกรู้ได้ไงว่าฮวาอีกำลังจะโดดบ่อน้ำที่นี่แล้วก็จับได้ว่านางเอกมีใจให้ฝูอีละสิถามว่าคืนเกิดเรื่องนางทำอะไรลงไปนางเอกรีบแถว่าไม่รู้เรื่องผมนางก็ไม่เหมือนนะจนเผลอพูดว่านางรู้ว่าพระเอกเช็คผมทุกคนที่บ้านแล้วนางก็รอดแล้ว ก่อนจะทำเป็นเข้มบอกว่าถ้าเป็นห่วงพี่สาวจริงก็ไปดูแลพี่สาวให้ดีไม่ใช่มาระแวงไปเรื่อยพระเอกเดินมาจ้องตาบอกมีเหตุผลก่อนจะเดินกลับไปพอพระเอกไปแล้วนางเอกก็ถอนหายใจท่าทางกลัวมากคิดในใจว่าเรื่องที่ร่างนี้เคยทำไว้ก่อนขอให้จบไปแค่นี้ต่อไปนางจะระวังใช้ชีวิตให้ดีอยู่ต่อจนจบให้ได้ไม่หาทำสร้างเรื่องอะไรให้ตัวเองอีกแล้วแต่ตอนนั้นเองระบบก็ส่งเควสใหม่มาคือต้องเปลี่ยนยารักษาแผลของมู่เหย่าเพื่อถ่วงเวลาฝูอีไว้นางเอกถึงกับร้องไห้หนักมากนางเอกเข้าห้องยามาแล้วก็บ่นปอดแปดว่าเนื้อเรื่องบ้าบออะไรเนี่ยคือตัวประกอบเปลี่ยนยามู่เหย่าเป็นยาถ่ายแค่เพราะอยากอยู่กับผู้ชายอีก2 วันแล้วก็ต้องลงมือเองไปอีกนางเอกจำได้ว่าในนิยายพอพระเอกได้ข่าวว่ามู่เหย่าปวดท้องรุนแรงก็แค้นมากเปิดโปงเรื่องทุจริตจนจวนสกุลหลินถูกประหารทั้งตระกูลนางเอกสยองแล้วพยายามบอกตัวเองว่าให้ดำเนินเรื่องไปตามหนังสือก็พอเดี๋ยวพอทุกอย่างจบนางจะได้กลับบ้านแต่พอเปิดประตูเห็นพ่อยืนหัวเราะอยู่ข้างนอกก็ทำใจไม่ได้อีกสรุปนางเอกฉลาดบอกว่าระบบสั่งเปลี่ยนยาไม่ได้บอกว่ายาอะไรซะหน่อยนางเอายาบำรุงของพ่อไปแทนแก้ปัญหาทุกอย่างได้แล้วจ้านางเอกเข้ามาส่งยาให้มู่เหย่าแต่ดันเจอพระเอกอยู่ในห้องด้วยทั้งที่ตามบทต้องเป็นฝูอีพระเอกเดินหน้าเหี้ยมเข้ามาบอกว่าทำตามที่นางเอกบอกไงก่อนจะรับยาไปชิมแล้วส่งให้มู่เหย่านางเอกเพิ่งแอบดีใจที่นางไม่ได้ใช้ยาถ่ายแต่มู่เหย่ากลับร้องเจ็บแล้วก็ล้มเลยนางเอกช็อกบอกว่าทำไมยังไม่เวิร์กอีกส่วนพระเอกหันมาตาแข็งฟาดนางเอกตาย
บอกใครทำร้ายพี่สาวตัวเองต้องไม่มีวันรอดนางเอกมาเกิดใหม่ที่ห้องครัวแล้วคิดได้ว่าสงสัยนางเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปก่อนหน้านี้พระเอกก็เลยสงสัยนางก่อนเวลาสินะคราวนี้นางเอกไม่เปลี่ยนยาแล้วแต่มู่เหย่าก็ยังปวดท้องนางเอกก็เลยโดนฟาดตายอีกคนโอ๊ยตายกี่รอบแล้วโลกคราวนี้นางเอกฮึบไปหาสูตรยาแก้ปวดท้องมาต้มด้วยตัวเองหม้อใหญ่เลยแต่ส่งยาแล้ววิ่งไปหลบไกลมากเพราะกลัวแต่รอบนี้ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนางเอกทำยามาส่งใหม่แต่โดนฆ่าไปเป็น10 รอบจนนางเอกต้อแต้ว่ามู่เหย่าแพ้อะไรกันแน่หัวฟูว่านางลองหมดทุกอย่างแล้วนะทำไมมู่เหย่ายังกินแล้วแพ้อีกนางเอกโวยวายร้องไห้กับระบบว่าออกมาช่วยนางเอกเดี๋ยวนี้นางอยากกลับบ้านแล้วนางเอกก็หน้าตาซีดเซียวท้อแท้เอาน้ำเปล่าอุ่นๆมาให้บอกน้ำเปล่าดีที่สุดแล้วแต่มู่เหย่าก็ยังแพ้ไปอีกนางเอกปิ๊งคิดออกแล้วว่าปัญหาอยู่ไหนรีบยื่นขอให้พระเอกปาดทิ้งก่อนจะวับกลับมาเกิดใหม่แล้วก็เช็คกับสาวใช้จนได้ว่าหม้อที่ต้มยาเพิ่งแตกเลยต้องเปลี่ยนที่แท้มู่เหย่าแพ้สารเคลือบหม้อปะโถเว้ยคราวนี้นางเอกสั่งเปลี่ยนหม้อแล้วต้มใหม่พอเอามาส่งให้ก็มองด้วยความหวังมู่เหย่าไม่เป็นไรจริงๆจนนางเอกรีบถามว่าไม่มีอาการอื่นแล้วใช่ไหมซึ่งนางก็ไม่มีจริงๆจู่ๆระบบก็ส่งเสียงมาบอกนางเอกว่าเควสผ่านแล้วนางเอกน้ำตาไหลบุกไปกอดมู่เหย่าเลยบอกนางเป็นห่วงมู่เหย่าจริงๆนะพระเอกตาขวางแต่มู่เหย่าตีว่าให้ไปห่างๆก่อนจะลูบหลังนางเอกท่าทางเอ็นดูฝูอีเอาของเล่นมาให้มู่เหย่าเพราะกลัวนางจะเบื่อแต่พระเอกมองบนบอกไม่จำเป็นเพราะข้างในมู่เหย่าเล่นกับนางเอกสนุกเลยค่ะนางเอกนั่งเลือกลิปสติกเล่นกับมู่เหย่าแล้วบ่นคิดถึงแม่ที่อยู่อีกโลกจนมู่เหย่าเข้าใจผิดว่าแม่นางเอกตายไปแล้วอยู่อีกโลกนึงโหที่จริงนางเอกน่ารักมากแล้วก็ชอบคาแรคเตอร์ของมู่เหย่าที่เป็นนางเอกในนิยายสุดๆมู่เหย่าเองก็ชอบนางจนนางเอกแอบคิดในใจว่านางนี่มันตัวร้ายที่จะมาแย่งแฟนมู่เหย่าไปนะแล้วก็จำได้ว่าฉากเนี่ยฝูอีจะเอาตุ๊กตาสารที่ทำด้วยตัวเองมาให้นางเอกเจ้ากี้เจ้าการวิ่งไปลากมือฝูอีมาส่งให้ด้วยตัวเองเพราะในนิยายช่วงเนี้ยนางมาแย่งตั๊กแตนจน2 คนนี้เข้าใจผิดกันนางเอกพอใจแล้วก็ออกมาท่าทางแฮปปี้เจอพระเอกหน้าหงิกเพราะหึงที่มู่เหย่าหัวเราะได้เพราะนางเอกมากกว่าตัวเองปะโถพระเอกก็นิสัยเด็กน้อยนางเอกขยี้ว่าสาวๆเมากันมันก็ต้องสนุกกว่าหนุ่มทื่อๆที่ไม่มีอะไรจะคุยเป่าเตือนว่าอย่าทำอะไรนางนะไม่งั้นล่ะก็ว่าแล้วก็แหกปากร้องฟ้องมู่เหย่าว่าพระเอกรังแกนางอีกแล้วทั้งมู่เหย่ากับฝูอีเลยออกมาโอบนางเข้าข้างนางเอกสั่งให้พระเอกขอโทษเสียงดังนางเอกเอาคืนยกใหญ่แกล้งให้พระเอกปอกเปลือกผลไม้ให้กะเอาคืนให้สาสมที่นางโดนฆ่าไปหลายรอบมีมู่เหย่าให้ท้ายนางเอกเพิ่งรู้ว่าเกาะชายกระโปรงมู่เหย่าง่ายจะตายส่วนพระเอกเอาคืนด้วยการนวดบ่าจัดกระดูกให้นางเอกอย่างแรงวิ่งไล่กันน่ารักจนมู่เหย่าได้แต่อมยิ้มนางเอกเห็นปีศาจฝุ่นก็ตกใจกระโดดเกาะพระเอกน้องปีศาจฝุ่นน่ารักเวอร์นางเอกแอบคิดว่าตอนนั้นนางอ่านค้ำๆเลยไม่รู้เรื่องไปหลายอย่างมู่เหย่าอธิบายว่าทุกอย่างในโลกอาจจะเป็นปีศาจได้อยู่ร่วมกับพวกเราได้พระเอกแอบมองหน้ามู่เหย่าเลยนางเอกถามว่ามีเยอะแล้วจับไหวหรอมู่เหย่าบอกว่ามีแค่ปีศาจที่อำนาจสูงทำร้ายมนุษย์ได้ถึงต้องจับนางเอกถามเยอะจนมู่เหย่าส่งให้พระเอกบรรยายตามที่นางสอนสิพระเอกทำหน้าเซ็งแต่ก็เริ่มปีศาจมีทั้งหมด9ระดับปีศาจฝุ่นนี่คือระดับ1เวลต่ำสุดเผ่าปีศาจหายากบางกลุ่มมีสติปัญญาแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้แต่โดยทั่วไปต้องฝึกถึงระดับ4ถึงจะมีสติปัญญาระดับ5แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ยิ่งระดับสูงยิ่งจำนวนน้อยลงและหายากขึ้นปีศาจใหญ่ระดับ9 พันปีถึงจะเจอสักครั้งซึ่งถ้าเจอก็คือราชาปีศาจทั้งปวงหรือว่าย้วนหนี่ที่เป็นราชาและชั่วร้ายที่สุดนางเอกแอบสยองเพราะนั่นคือ last boss แล้วก็กลัวเพราะคิดว่ากลางคืนจะหลับลงยังไงดีมู่เหย่าหันไปบอกนางเอกว่าไม่ต้องกลัวพวกนางต้องปราบย้วนหนี่ได้แน่ๆแล้วก็ยังมีแค้นกับสกุลมู่ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรนางต้องฆ่าย้วนหนี่ให้ได้พระเอกหันไปมองสายตาอึ้งเช่นกันคืนนั้นพระเอกนั่งคิดถึงอดีตตอนเด็กๆพระเอกเคยเจอย้วนหนี่จริงด้วยส่วนนางเอกก็นอนอมยิ้มคิดว่านางรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกับมู่เหย่าแล้วอย่างจริงใจทั้งที่บทเดิมคือแอปมาเป็นเพื่อนเขาเพราะอิจฉาโถตอนนี้ระบบก็ส่งเควสใหม่มาอีกแล้วจ้าบอกให้เข้าไปห้องนอนมู่เหย่าทำลายสมบัติล้ำค่าที่นางซ่อมอยู่คือภาพขุนเขาทะเล100 ปีศาจที่จริงมันเอาไว้เช็คที่อยู่ปีศาจได้หลายปีก่อนพังไปจนมู่เหย่าพกติดตัวไว้ใช้พลังซ่อมแซมหวังจะตามหาย้วนหนี่แต่พระเอกสงสัยว่าฝูอีมาเข้าใกล้เพื่อของสิ่งนี้จนพี่น้องทะเลาะกันนางเอกเซ็งว่าเนื้อเรื่องหลักบ้าบออะไรดูถูกคนดูจริงแล้วบ่นว่านางต้องผ่านเนื้อเรื่องนี้ไปด้วยตัวเองหรอนางเอกมาแอบฟังตามบทก็ได้ยินมู่เหย่าพูดว่าเชื่อใจนางมากพระเอกหงุดหงิดเพราะกลัวคนอื่นเหมือนจะมาแย่งพี่สาวไปแต่มู่เหย่ายิ้มพูดว่าเข้าใจดีพระเอกเข้ามาสกุลมู่ตอนยัง
เล็กเลยมีแค่นางเป็นเพื่อนแค่หวังว่าพระเอกจะเปิดใจบ้างคนที่น่ารักเปิดเผยจริงใจในโลกนี้มีอีกเยอะพระเอกสายตาเศร้ามากส่วนนางเอกแอบฟังก็ถอนหายใจคิดว่ามู่เหยาดีหมดทุกอย่างแต่เป็นแม่พระเกินนิทาไม่ใช่แสดงบทนางเอกสงสัยตายตั้งแต่3ตอนแรกแล้ว สำหรับมู่เหยานางเอกแทบจะนับเป็นเพื่อนสนิทคนแรกนางเอกฟังถึงตรงนี้ก็ทนไม่ได้คิดว่าไม่เอาแล้วเควสนี้บทนางมันตัวร้ายชัดๆแล้ววิ่งหนีออกมาด่าระบบยกใหญ่ว่าจะไม่เป็นนางร้ายในบทของแกอีกต่อไปไม่ผ่านด่านก็ให้มันรู้ไปเซ่จนมีอุกาบาตยักษ์ตกใส่ตายน้องต้องมาเกิดใหม่อยู่ดีนางเอกได้แต่เสียงเล่นให้ผ่านๆให้มันจบไปก็ได้ว่าโอ๊ยพระเอกทิ้งยันสงบจิตไว้ให้มู่เหยานางเอกย่องเข้ามาหาแผนภาพจนเจอนางกำลังคิดหาวิธีอื่นแต่มือดันไปเผลอโดนเทียนจนเผาหมดเฮียนเหลืออยู่แค่ส่วนเล็กๆจิตเดียวพอออกมาก็เจอพระเอกที่จับนางได้หน้าห้องพร้อมแผนภาพนางเอกเลยโดนฆ่าอีกแล้ววาร์ปมาเกิดใหม่ก็เจอพระเอกดักรอจับได้ตายแล้วตายอีกอยู่นั่นแหละนางเอกไม่รู้ทำไงเพราะพระเอกระแวงตัวเองอยู่นั่นก็เลยแกล้งจับมือพระเอกบอกที่ผ่านมาแอบชอบพระเอกมาตลอดเลยแล้วก็รอดเฉยสรุปนางเอกทำเควสสำหรับผู้เล่นใหม่ผ่านหมดแล้วจ้าดีใจกับน้องด้วยจริงๆพระเอกซ้อมดาบอยู่แบบโคตรเท่ฝูอีมาขอท้าประลองแต่พระเอกไม่แยแสตอนนั้นมู่เหยาวิ่งออกมาท่าทางร้อนใจบอกแผนภาพหายไปแล้วนางเอกเลือกไปเลือกมาก็ไปเอาปิ่นผีเสื้อฝั่งมุกที่แพงที่สุดของดีที่สุดไปให้มู่เหยาทั้งที่เป็นของที่นางอยากได้มากตอนอายุ16ไม่ฟังเสี่ยวหวันห้ามเลยนางเอกไปเจอตอน3คนกำลังคุยกันน่าเครียดว่าแผนที่หายไปแต่ฝูอีเจอแค่เศษเสี้ยวเล็กๆที่ก้นสระในจวนพระเอกหาว่าฝูอีเป็นคนทำนางเอกจะหนีก็ไม่รอดพระเอกสงสัยว่านางเป็นพวกเดียวกับฝูอีใช่ไหมจะใช้ยานเผาใจทดสอบพอฝูอีด่าว่ามากเกินไปแล้วพระเอกก็ใช้กับตัวเองก่อนเลยคนแรกยันนี้ท่าทางเจ็บปวดมากๆแล้วพระเอกก็หันมาถามว่านางเอกกับฝูอีกล้าไหมแต่มู่เหยาเป็นคนเดินลงมาพูดเองว่านางเผลอหลับแล้วเผาทิ้งไปจนเหลือแค่นี้เองสั่งให้ทุกคนกลับไปซะนางเอกกลับมานั่งคิดถึงคำพูดพระเอกที่ว่าตัวเองต้องการแค่ความจริงเท่านั้นส่วนพระเอกก็ถามมู่เหยาว่าไม่เอาเรื่องต่อแล้วจริงอะมู่เหยาสวนทันทีว่าพระเอกเป็นคนเอาไปไม่ใช่หรือไงสองพี่น้องก็เลยทะเลาะกันเพราะมู่เหยาคิดว่านางเอกเป็นคนนอกไม่รู้เรื่องส่วนพระเอกกลับห้ามไม่ให้นางตามหาย้วนหนีมาตลอดเพราะกลัวจะเป็นอันตรายแต่มู่เหยาบอกไม่ว่ายังไงนางก็ต้องตามหาและฆ่าย้วนหนีให้ได้นี่เป็นหน้าที่ของคนจับปีศาจแถมยังมีแค้นที่ฆ่าพ่อแม่นางด้วยพูดว่าพระเอกไม่สนเพราะไม่ใช่พ่อแม่ตัวเองคราวนี้พระเอกน่าเศร้าเลยส่วนมู่เหยาก็เสียงสั่นบอกว่านิสัยดื้อรั้นของพระเอกแบบนี้ต่างอะไรกับปีศาจพระเอกเลยบอกว่าตัวเองเคารพเชื่อฟังมู่เหยามาตลอดถ้าพูดว่าพระเอกเป็นคนทำงั้นตัวเองก็ทำก็ได้นางเอกฮึบว่าจะบุกไปบอกความจริงเพราะถึงตายนางก็แค่มาเกิดใหม่ในเกมแต่พอเปิดประตูไปเสียงระบบก็บอกว่านางผ่านช่วงเวลา10วันป้องกันการตายของมือใหม่มาแล้วหลังจากนี้ถ้าโฮสต์ตายก็กลับไปเล่นใหม่ไม่ได้จ้านางเอกอึ้งถามทั้งคู่ว่าเถียงกันมานานคอแห้งแล้วเนาะเดี๋ยวไปเตรียมน้ำให้แล้วรีบเพนโถเอ้ยส่วนพระเอกก็เดินหนีบอกว่าตัวเองคงขวางทางมู่เหยางั้นไปก็ได้แต่จู่ๆก็เกิดเจ็บปวดในใจจนเหมือนมีอะไรขึ้นมาพอพระเอกเดินออกมานางเอกก็พยายามไปคุยด้วยแต่พระเอกด่าไล่แถมยังบอกไม่อยากคุยกับคนตายช่วงนี้อยากกินอะไรก็รีบกินเข้าล่ะระบบส่งเควสลับมาให้นางเอกอันใหม่บอกต้องทำให้พระเอกมีใจเข้าใจว่าเป็นรักแท้มีมิเตอร์เช็คให้ด้วยว่าความรู้สึกต้องถึง 100% แต่ตอนนี้มันติดลบ200อยู่ทุกคนนางเอกนั่งจ่อยแล้วคิดถึงเนื้อเรื่องหลักว่าบ้านนางต้องถูกฆ่าล้างสกุลเพราะพ่อทุจริตคนทำคือจี้เต๋อเป็นทูตลับเมืองเทพที่มีแค้นส่วนตัวทั้งตัวเนี้ยมีนางคนเดียวที่รอดมาได้นางเอกเห็นสาวใช้มาตามหาก็รีบบอกให้พวกนางหนีไปจนทั้งสองบอกไม่ยอมไปเด็ดขาดช่วงนี้นางเอกดีกับพวกนางมากต่อให้มีภัยก็ไม่ยอมหนีโหน่ารักวันต่อมาพ่อวุ่นวายหาของวิเศษมาให้มากมายซึ่งก็เทียบได้กับไฟเซ็นเซอร์ตู้เย็นพัดลมราคาก็แพงระยับนางเอกแกล้งดีอกดีใจแต่ก็ยังบอกว่าสิ้นเปลืองเกินนางไม่ชอบให้เอาไปคืนบอกว่านางแค่อยากให้พ่ออยู่เคียงข้างอย่างปลอดภัยเท่านั้นกอดแขนพ่อคิดในใจว่าจะไม่ยอมเสียพ่อไปอีกแล้วไม่กี่วันต่อมานางเอกหอบดอกไม้มาจัดใส่แจกันให้ในห้องพระเอกแล้วยังสั่งต้มยาสงบจิตมาให้ด้วยเพราะได้ยินว่าพระเอกนอนไม่หลับแต่พระเอกเอาดอกไม้มาบี้ซะเละนางเอกรีบคุกเข่าขอร้องให้ปล่อยพ่อนางไปเถอะพระเอกโกรธที่ถูกมู่เหยาสงสัยและคิดว่านางเป็นคนทำลายแผนที่เลยหันมาลงที่พ่อนางฆ่าบ้านนางทั้งสกุลใช่ไหมพระเอกบอกอวดฉลาดนางเอกก็สวนว่าที่พระเอกไม่ลงมือเองแต่คิดจะส่งบัญชีไปฟ้องทางการก็เพื่อไม่ให้มู่เหยาเกลียดพระเอกใช่ไหมล่ะพระเอกเดินหนีนางเอกก็วิ่งมาขวางจนโดนดาบพาดคอนางเอกตาเหลือกแต่ก็ยังพูดว่าถ้ามีคนต้องตายเพราะพระเอกเยอะแยะมู่เหยาต้องผิดหวังเสียใจแน่สรุปว่านางเอกรอดแต่ก็พกเอาคอที่เป็นรอยมีดที่ถูกพระเอก
ขู่มาฉอดให้มู่เหยาฟังว่าพระเอกไม่ดีงนงี้ให้ทิ้งพระเอกไปซะมู่เหยากลับบอกว่าพระเอกนิสัยดื้อไม่ฟังใครแบบนี้แต่เล็กแต่เป็นญาติคนเดียวที่เหลือของนางถึงไม่ใช่สายเลือดกันแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่มีวันทอดทิ้งพระเอกที่เป็นน้องชายคนเดียวแน่นอนนางเอกฟังแล้วตบมือแปะๆทำหน้าดีใจวิ่งออกมาหาพระเอกที่แอบฟังอยู่ที่จริงนี่เป็นแผนนางเอกจ้าพระเอกจะได้รู้ว่ามู่เหยาคิดยังไงกันแน่พระเอกฟังแล้วถอดหายใจเดินหนีนางเอกนึกว่านางทำดีแต่ค่าความรู้สึกยังติดลบ200เหมือนเดิมนางเอกกลับไปให้สองสาวรับใช้ช่วยคิดหาวิธีทำให้คนตกหลุมรักไวๆหน่อยสองสาวนี้ก็คิดว่านางเอกหลงรักฟูอีโง่หัวไม่ขึ้นเสนอว่าใกล้ถึงเทศกาลเชิญจันทร์อารมณ์เทศกาลโคมไฟบูชาเหมยนี่เทพความรักถ้าชนะได้อันดับ1ในงานจะได้ปล่อยโคมร่วมใจดวงแรกของปีกับคนที่ชอบซึ่งที่จริงตามนิยายในเทศกาลเนี่ยมู่เหยากับฟูอีจะได้ปล่อยโคมแรกด้วยกันแต่พระเอกแอบใช้อาคมจุดไฟทำให้โคมลอยไปตกหลังคาบ้านคนไฟไหม้หมดจนชาวบ้านเจอว่าโกดังข้าวสารว่างเปล่าส่วนพ่อนางก็ถูกพระเอกฆ่าตายเส้นสังเวยนางเอกตาเหลือกรีบวิ่งมาบอกพ่อในฐานะเจ้าเมืองว่าอย่าจัดเลยดีกว่างานนี้แต่พ่อแอบกระซิบว่าฮวาอี้แอบบอกพ่อหมดแล้วรับรองว่าจะไม่ให้นางเอกผิดหวังเอาไปกันใหญ่กลางดึกฟูอีแอบออกมาส่งสารลับกลับไปให้อาจารย์บอกว่าภาพขุนเขาถูกทำลายไปแล้วตัวเองไร้เหตุผลจะเข้าใกล้2พี่น้องมู่เหยามู่เซิงอีกไม่กี่วันจะกลับหุบเขาเหลี่ยวหลันไปกราบอาจารย์ฟูอีนี่มันยังไงพระเอกไม่ใช่เหรอนางเอกนั่งครุ่นคิดว่าพระเอกแบบฝูอีเนี่ยหลอกแหละไม่เด็ดขาดไม่เลือกระหว่างความรักกับอาจารย์แต่สุดท้ายทำร้ายฝูเหยาคิดว่าเส้นความรักบ้าๆแบบนี้นางจะแก้ไขวายแล้วก็สั่งสาวใช้ให้หาชุดกับเครื่องประดับมาแบบจัดเต็มคิดในใจว่าจะแย่งผู้ชายกับมู่เหยาวันนี้มู่เหยาที่ปกติชอบความสงบเอาผ้ามาให้พระเอกช่วยเลือกพระเอกแอบดีใจว่ามู่เหยายังจำได้ที่สัญญากับตัวเองตอน7 ขวบว่าจะพาไปดูเทศกาลโคมไฟสักครั้งแต่ที่ไหนคะมู่เหยาดีใจเพราะจะได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนสนิทอย่างนางเอกจ้าพระเอกแฮวเพราะนางเอกอีกแล้วพระเอกนี่คือค้อนลมค้อนแรงใส่นางเอกเลยอะถึงวันงานสองสาวสวยมากนางเอกชมมู่เหยาไม่ขาดปากฝูอีกับพระเอกเดินตามทำหน้าเซ็งบอกคุยอะไรกันฟังบ่รู้เรื่องนางเอกวางแผนว่าถ้าคนที่ปล่อยโคมคู่แรกไม่ใช่มู่เหยากับฝูอีพระเอกก็จะไม่หงุดหงิดเบอร์นั้นแล้วบ้านนางก็จะรอดนางเอกหันไปทำท่ายิ้มเขินจะเชิญให้ฝูอีไปแข่งเกมด้วยกันแต่มู่เหยาดันลากนางเอกไปเป็นคู่แทนแล้วไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรพระเอกก็แทรกไม่ได้เลยเพราะมู่เหยาอารมณ์ดีสอนนางเอกด้วยตัวเองตลอดอย่างกับคู่จิ้นคู่ใหม่พวกเฒ่าแก่ร้านรวงก็เป็นใจเพราะพ่อนางเอกมาดีลไว้หมดแล้วให้นางเอกชนะขนาดปาลูกดอกทิ่มตาเฒ่าแก่ยังชนะไปแบบแถๆว่าปาโดนเป้ารับโอ๊ยฉันขำรอล่วงหน้าแล้วนะมู่เหยาซื้อขนมมาให้นางเอกพระเอกแฮวจนทำให้ค่าความรู้สึกติดลบไปอีก50นางเอกงงว่าตัวเองก็แยกคู่พระนางแล้วทำไมพระเอกยังจะหงุดหงิดอยู่อีกคือพระเอกหึงนางเอกมากกว่าฝูอีอีกจ้านางเอกเห็นพระเอกเศร้าเพราะที่จริงมีเรื่องติดค้างในใจสมัยเด็กๆพระเอกกับมู่เหยาเคยแอบออกไปดูโคมด้วยกันแล้วพลัดหลงพอกลับมาพระเอกโดนตียับเพราะมู่เหยาเป็นว่าที่ประมุขสกุลมู่แล้วตอนนั้นนางก็เคยสัญญาว่าจะพาพระเอกไปเดินเล่นกัน2 คนซื้อของกินให้ด้วยนางเอกเดินมาเตือนมู่เหยาที่เพิ่งเล่นเกมชนะได้โคมมาถามว่ามีเรื่องในอดีตกับพระเอกในงานโคมไฟบ้างไหมบอกอย่ามัวแต่เล่นกับนางเลยมู่เหยานึกได้แล้วก็เลยเอาโคมมาให้พระเอกที่นั่งหน้าเศร้าอยู่คนเดียวที่จริงสมัยเด็กพระเอกไม่สนใจนิทานอะไรนอกจากเรื่องหยวนนี่แล้วพูดถึงที่เคยรับปากไว้หลายปีมานี้มีเรื่องมากมายจนนางลืมไปแล้วพระเอกแกล้งบอกว่าลืมแต่ก็ยึดโคมไฟนี้ไว้พอมู่เหยาเอาขนมมาให้ก็เก็บไว้อย่างดีแล้วมู่เหยาก็ชวนพระเอกมาแข่งกันว่าคืนเนี้ยใครจะได้ที่1นางเอกดีอกดีใจที่เห็นพระเอกยิ้มได้สักทีพอเห็นฝูอีซึมบอกว่าดีใจที่เห็นมู่เหยามีความสุขนางเอกก็รีบบอกเลยว่าถ้าในใจมีใครสักคนไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็อย่าทอดทิ้งคนคนนั้นไปนะของที่เราอยากได้จริงๆแปลว่ามันต้องสำคัญมากระหว่างนั้นพ่อก็มองนางเอกกับฝูอีคิดว่า2 คนนี้เป็นคู่สวรรค์สรรสร้างทั้ง4เที่ยวงานกันสนุกสนานแล้วคืนนั้นไทเฟยก็ส่งคางคกทองไร้เงามาหาพ่อฝากคนมาพูดเหมือนกับว่าปีนี้ต้องจ่ายมากกว่าเดิมพวกเฒ่าแก่เห็นนางเอกชนะได้มาน้อยก็เลยโมเมนับรางวัลของทั้ง4รวมกันชาวบ้านจะได้ไม่คอรหานางเอกเห็นพระเอกนั่งหงิกเลยชวนทั้ง4ขึ้นไปลอยโคมด้วยกันซะเลยบอกเจ้าแม่ไม่ได้พูดว่าต้องเป็นความรักชายหญิงรักเพื่อนรักพี่รักน้องก็ได้สิโอ้โหนางเอกเก่งมากพระเอกเดินมาขู่อีกแล้วว่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องตัวเองกับมู่เหยานางเอกได้แต่คิดในใจว่าเอาใจยากจริงพะคุณแล้วถามว่าไม่มีความสุขหรือไงทั้ง4คนลอยโคมดวงแรกพร้อมกับคนทั้งเมืองโอ้โหสวยงามโรแมนติกมากมู่เหยากับฝูอีแอบยิ้มให้กันแล้วมู่เหยาก็ขอพรให้หายย่วนหนีเจอแก้แค้นให้พ่อ
แม่นางเอกขออย่างยาวว่าขอให้สวยขึ้นกินแล้วไม่อ้วนเงินทองไหลมาเทมาจนพระเอกแขวะว่าขอได้แค่ข้อเดียวนางเอกเลยบอกว่างั้นขอให้โลกนี้สงบสุขก่อนจะหันไปมองทุกคนบอกนางแค่หวังให้ตัวเองคนที่นางรักคนที่รักนางได้ใช้ชีวิตสงบอย่างเป็นสุขก็พอแล้วพระเอกยกมือเสกให้โคมมาลอยรวมกันเป็นคำว่าสงบสุขทันทีโอ้ยคนดีเหมือนกันนะเนี่ยในที่สุดระบบก็ประกาศว่าความรู้สึกพระเอกจากติดลบมาอยู่ที่ศูนย์นางเอกดีใจมากที่พ่อนางรอดแล้วแต่ว่าคืนนั้นก็ยังเกิดไฟไหม้ยุ้งฉางอยู่ดีนางเอกรีบวิ่งมาดึงพ่อไว้บอกว่าอย่าไปนางรู้เรื่องหมดแล้วนางไม่ยอมเสียพ่อไปอีกเด็ดขาดแต่พ่อสะบัดมือทิ้งบอกว่าเป็นเจ้าเมืองเดี๋ยวจะมาอธิบายทุกอย่างให้ฟังก่อนจะรีบวิ่งไปสั่งอพยพคนและดับไฟนางเอกวิ่งตามมาที่เกิดเหตุจนได้แล้วตามหาพ่อก็ช่วยทหารดับไฟอยู่ในที่เกิดเหตุนางเอกไม่สนใจอะไรทั้งนั้นพระเอกมาดึงแขนไว้นางเอกก็รีบบอกว่าให้หาทางช่วยพ่อเร็วถึงเพิ่งเห็นว่าในโกดังและเสบียงมีของเพียบนางเอกวิ่งมาเจอพ่อก็บอกว่าเรากินได้อยู่ดีเพราะเงินของปู่ที่ทำกิจการไว้จนมีกำไรพ่อไม่เคยทุจริตแต่ก่อนเนี่ยเสบียงโกดังว่างเปล่าเพราะส่งมอบให้เจ้าไทเฟยสนมเท่าในเมืองหลวงแม่แท้ๆของเต้ในนิยายที่นับว่าเป็นตัวร้ายอีกคนที่แท้พ่อเกือบเป็นแพะรับบาปแทนไทเฟยแล้วที่โกดังเต็มแบบนี้เพราะพ่อเอาทรัพย์สินในบ้านมาเปลี่ยนเป็นเสบียงชดเชยเดิมพ่อไม่ได้อยากเป็นเจ้าเมืองแต่ตอนเล็กๆนางเอกเคยพูดอ้อแอว่าอยากเป็นคนหนูเจ้าเมืองเท่านั้นตอนนี้ที่เติมเสบียงก็เพราะนางเอกบอกว่าอยากให้พ่อสงบสุขเช่นกันโอ้โหน่ารักไม่ไหวนะพ่อลูกฝ่ายพระเอกเดินมาดักคอเจ้าตีว่าโกดังปลอดภัยทำไมมันดูแปลกใจล่ะไม่นานคางคกทองไร้เงาสัตว์ประหลาดก็ดิ้นหลุดจากกล่องโดดเข้าไปในคลังเงินมันกลืนทองจนตัวโตพระเอกจะเข้าไปกำจัดฝูอีก็ห้ามเพราะถ้าฆ่ามันตอนนี้ทองจะหายวับไปด้วยจะขังมันด้วยเจดีย์กักปีศาจก็ไม่ได้เพราะมันไม่รองรับเงินทองพระเอกจะฆ่าแล้วแต่นางเอกวิ่งมากอดแขนเพราะนี่คือเงินทองทั้งชีวิตของพ่อนางคางคกที่ตัวใหญ่กว่าเดิมโดดหนีออกไปในเมืองจนชาวบ้านเพ่นแล้วมันก็ไปนั่งจ้องปิ่นทองบนหัวน้องแต่ไม่กินขนมในมือเด็กนางเอกคิดได้เลยเรียกทุกคนช่วยกันเอาขนมปาใส่สุดท้ายควักเอาขนมที่มู่เหยาให้พระเอกจากในอกเสื้อปาใส่คางคกจนมันคายทองออกมาหมดแล้วฝูอีก็ใช้เจดีย์กักมันไว้ได้พระเอกหน้าเซ็งสุดแต่ชี้ไปที่ทูตลับของไทเฟยพอเลยแฉว่ามันนี่แหละที่มาลอบขนทองกลับไปเมืองหลวงทุกปีทูตลับคิดใช้บัญชีปลอมใส่ร้ายพระเอกก็ชิงมาเผาทิ้งแล้วยังบอกว่าถ้าตัวเองเป็นไทเฟยจะอธิบายเรื่องเงินกับคางคกนี้ให้ฮ่องเต้ฟังยังไงพอเลยรอดพ้นเรื่องนี้มาได้นางเอกกระแสะขอบคุณพระเอกที่ช่วยพูดแทนแต่พระเอกก็ยังหันไปทวงให้ชดใช้ขนมที่มู่เหยาให้ตัวเองคืนมานางเอกส่งทุกคนออกไปหมดรวมทั้งสาวใช้ทั้งคู่ด้วยแล้วก็วิ่งมานั่งปลอบใจพ่อที่นั่งหดหู่แต่พ่อบอกว่าพ่อไม่เป็นไรแต่ลูกสาวนี่สิต่อไปต้องใช้ชีวิตแบบยากจนแล้วนะโถพ่อกลัวลูกจะอยู่แบบคนธรรมดาไม่ได้นางเอกบอกพ่อต่างหากที่ไม่รู้เพราะเกิดมาบนกองเงินกองทองว่าแล้วก็ลากพ่อไปเดินตลาดแล้วต่อราคายับไม่ว่าจะผักเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่อีหนูทั้งต่อทั้งเล่นละครเอาทุกเม็ดเรียกว่าเงิน300อีแปะซื้อของได้เกือบทั้งตลาดนางเอกเก่งมากต่อราคาลื่นไหลแถมยังเลือกของเก่งสอนพ่อไปอีกว่าซื้อของต้องไปซื้อตอนเย็นๆจะได้ลดราคาจนพ่อมองลูกสาวด้วยสายตาปลาบปลื้มคืนนั้นนางเอกกับพ่อเข้าครัวทำกับข้าวกัน2 คนพ่อชิมแล้วยกนิ้วให้ถามว่าทำเรื่องพวกนี้เป็นได้ยังไงบ้านยังไม่เคยกวาดสักครั้งนางเอกแถว่าก็สาวใช้สอนมาพ่อยังบอกว่านางเอกอันนี้ใส่เปลี่ยนไปเหมือนคนละคนพระเอกมายืนแอบฟังเช่นกันนางเอกหน้าเศร้าบอกว่านางฝันเห็นอีกโลกหนึ่งที่แตกต่างจากที่นี่อย่างสิ้นเชิงโลกนั้นพ่อจากนางไปแล้วที่นั่นไม่มีปีศาจพ่อยังบอกว่าถ้าไม่มีปีศาจก็สงบสุขสินะจนพระเอกหน้าเศร้าที่จริงโลกนั้นนางเอกสมัยเด็กเป็นลูกคนธรรมดาแต่ก็มีความสุขทุกวันจนวันหนึ่งนางเอกไปช่วยเพื่อนที่ถูกบูลลี่จนครูโทรเรียกพ่อรีบแวะซื้อชานมมาปลอบใจแต่กลับโดนรถชนตายต่อหน้าต่อตาและวันนั้นก็เป็นวันที่มืดมนที่สุดในชีวิตนางเอกโอ้โหน่าสงสารมากพ่อในโลกนี้ฟังไปก็ร้องห่มร้องไห้ส่วนนางเอกบอกว่านางถามตัวเองมาตลอดเลยว่าถ้าไม่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้านแต่แรกจะมีบทลงเอยที่ต่างไปไหมที่จริงนางก็อยากรู้ว่าวินาทีสุดท้ายที่พ่อมองตัวเองจะคิดยังไงจะด่านางหรือเปล่าแต่พ่อในโลกนี้น้ำตาไหลบอกไม่ใช่หรอกพ่อในโลกนั้นคงกำลังอาลัยอาวรณ์โทษตัวเองที่ไม่อาจอยู่ดูแลลูกสาวสุดที่รักต่อไปได้อีกแล้วต้องทิ้งลูกไว้ในโลกคนเดียวสงสารลูกยังไม่ทันเลยจะมาโทษลูกสาวได้ยังไงนางเอกน้ำตาไหลถามว่าพ่อจะไม่โทษนางจริงๆใช่ไหมแล้วก็ร้องไห้ใหญ่หันมายิ้มให้ถามว่าถ้านางกลับไปเหมือนเดิมเป็นคนเอาแต่ใจนิสัยไม่ดีล่ะหรือว่าจู่ๆเกิดเปลี่ยนเป็นเย็นชาขึ้นมาพ่อบอกทำไงได้ก็เป็นลูกสาวสุดที่รักคนเดิมจนทั้งคู่นั่งกินข้าวกันไปอมยิ้มกันไปพระเอกมาดักรอนางเอกกลางดึกจ้องตาถามว่าโลกที่นางเอกบอกพ่อคืออะไรกันแน่แล้วก็เรียกนางเอกมาเล่นหมากล้อมด้วยกันน้องเล่นไม่เป็นก็เดินมั่วสุดฤทธิ์
พอรู้ว่าพระเอกลองเชิญก็แถอีกว่านางเล่นเป็นและเล่นเก่งด้วยบอกว่านี่คือวิธีเรียงหมาก5ลูกซึ่งเป็นวิธีเดินหมากของเมืองไทชานเอามัวสุดสอนเขาเล่นหมากแบบใหม่แล้วก็แอลพูไปด้วยได้อีกบอกว่าชนะแล้วจะได้ดีดหน้าผากทีนึงแล้วก็ชนะรัวดีดหน้าผากพระเอกเป็นลายตลบจนพระเอกชักจะโมโหแต่ก็แพ้ยับนางเอกเพลินเรียกชื่อพระเอกด้วยชื่อจริงจนระบบโผล่มาบอกว่าความรู้สึกดีลดเหลือ 25% แล้วนางเอกเซ็งว่าให้นางมาจีบผู้ชายใส่ดาร์กมันยากไปก่อนถอนหายใจเชิญพระเอกกลับพระเอกลุกเดินขึ้นมาแต่ถามว่าในโลกความฝันนางชื่ออะไรนางเอกบอกว่าชื่อหลิงเมี่ยวเมี่ยวบอกให้เรียกชื่อนี้นางก็ได้คิดซะว่าเป็นชื่อเล่นพระเอกด่าว่าไม่เพราะสักหน่อยแต่สุดท้ายก็ยอมบอกชื่อรองตัวเองที่ชื่อจื่อชีให้นางเอกฟังแหมแล้วฝนมันก็ตกบรรยากาศสุดดีฝูอีคิดจะเก็บของจากไปไม่ลาเพราะรู้สึกผิดแต่ก็ได้รับสารจากอาจารย์ว่าให้อยู่กับพี่น้องสกุลมู่ไปก่อนฝ่ายมู่เหยาเก็บของต้องออกเดินทางแล้วมู่เหยาไม่กล้าไปลานางเอกเพราะพูดคำลาไม่ออกนางเอกเพิ่งนึกได้ว่าเดิมบ้านนางตายกันหมดเป็นเด็กกำพร้านางเลยได้ตามมู่เหยาไปด้วยแต่ตอนนี้เนื้อเรื่องเปลี่ยนไปแล้วพอนึกได้ก็รีบวิ่งออกตามหาทุกคนทันทีพระเอกเองก็แอบมองซ้ายขวาเหมือนหานางเอกอยู่เหมือนกันแถมยังบอกว่าถ้าอะไรนางเอกจะไปเจอหน้าสักครั้งก็ได้นะนางเอกวิ่งมาเจอทุกคนพอดีรีบพูดว่าจะไปด้วยบอกนางเข้มแข็งทนลำบากได้นางจะไม่เป็นตัวถ่วงถ้าเจออันตรายเดี๋ยวนางหนีเองมูหยางไม่ยอมให้ไปด้วยเพราะต้องรับผิดชอบชีวิตนางเอกเลยทำหน้าเศร้าบอกนางไม่อยากเป็นสตรีในห้องหอรอพ่อแม่หาคู่แล้วแต่งงานใช้ชีวิตจนตายไปแบบนั้นนางอยากเลือกหนทางชีวิตตัวเองพระเอกด่าว่าให้พูดความจริงมาแต่สุดท้ายก็ยอมให้นางเอกไปแฮะฝูอีก็ด้วยมูเหยาเลยยอมให้นางเอกไปบอกว่าเจ้าแม่เหมยหนี่คงอวยพรให้พวกเราแล้วก่อนที่นางเอกจะพาทั้ง4คนจับมือด้วยกันท่าทางดีใจพอเก็บของส่งให้นางเอกด้วยตัวเองแล้วก็บอกว่าถึงตรงไหนอย่าลืมส่งข่าวกลับมาบ้างพ่อเกือบน้ำตาไหลแล้วนะแต่พอนางเอกพูดว่าอยากให้พ่อไปทำอะไรให้หน่อยพ่อก็รับปากนางเอกวิ่งมาคุยกับพระเอกขอบคุณที่ช่วยพูดแต่พระเอกก็ขู่น้องไม่เลิกบอกยิ่งรู้มากยิ่งอันตรายพ่อมาส่งนางเอกออกเดินทางที่ท่าเรือพอเรือออกก็ปาดน้ำตายกใหญ่ลูกน้องวิ่งมารายงานว่าเรารวยแล้วคือว่าก่อนหน้านี้นางเอกให้พ่อไปซื้อวัดร้างบนเขาไว้มีปิ่นที่จิกไว้ด้วยให้พ่อเอาไปจำนำเอาเงินไปซื้อซะเพราะตอนจบในหนังสือบอกว่าที่ใต้ฐานวัดไม่เมืองทองพ่อดีใจร้องไห้บอกนางเอกว่าบ้านเรากลับมารวยแล้วอยากเป็นลูกสาวเพิ่มส่วนนางเอกยิ้มเศร้าคิดในใจว่าอยากสัมผัสความถูกหวยจนพาพ่อแม่รวยได้สักครั้งก่อนจะบอกลาพ่ออยู่ในใจพระเอกเดินมาจิกกัดว่ากลับไปตอนนี้ก็ยังทันนางเอกหันหลังไปนางบอกเส้นทางนี้นางมีแต่ต้องเดินหน้าพระเอกเลยจ้องตาบอกคนอย่างนางเอกนั้นน่ารำคาญมากแต่ก็มีข้อดีอย่างเช่นแผนภาพภูเขานั้นก็เผาได้ดีจริงๆนางเอกเลิกลากรีบปฏิเสธเลยว่านางเปล่าแต่พระเอกบอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเจ้ากันเพราะเป็นพันธมิตรเพราะนั่นคืออาวุธเวทถ้าตัวเองไม่ช่วยแล้วนางเอกจะเผาได้ยังไงนางเอกลุกมาด่าว่าพระเอกกับเจ้าเล่ห์ไม่ต่างพระเอกบอกว่าที่จริงอยากฆ่านางปิดปากอยู่หรอกนะแต่ไม่ว่ายังไงที่ให้นางมาด้วยก็เพราะอยากรู้ว่านางเอกมีเหตุผลอะไรถึงต้องเผาภาพนั้นวันหนึ่งตัวเองต้องรู้ให้ได้แน่ๆมาด้วยกันจะได้จับตามองนางเอกไงล่ะก่อนเดินจากไปด้วยท่าทางสุดโหดนางเอกคือหมดแรงสุดนั่งเลยถูน้องเอ้ยนางเอกนั่งจดเนื้อเรื่องเมืองเซิ่งจริงที่กำลังจะถึงไว้ที่จริงเนื้อเรื่องช่วงนี้นางคุ้นแต่ก็บ่นว่าเสียดายที่รีบอ่านไปหน่อยโดยเฉพาะพาร์ทของมูเซิงที่เป็นพระรองในเรื่องถ้ารู้ว่าต้องมาจีบแบบนี้นางจะตั้งใจอ่านให้มากๆแต่ปรากฏว่ามู่เยาเรียกนางเอกมาบอกว่าเมืองเซิ่งจริงไกลมากเราจะเปลี่ยนเมืองแล้วไปทางบกแทนนางเอกน่าเสียเลยจ้ะที่แท้เพราะว่าเนื้อเรื่องหลักเปลี่ยนไปทำให้เรื่องราวเปลี่ยนตามทั้งหมดมาเข้าพักที่โรงเตี้ยมเดียวในเมืองนางเอกหงอยจนมู่เยาดูออกรีบสั่งเสี่ยวให้หาของกินมาเพิ่มแหมน่ารักใส่ใจนางเอกรีบบอกว่าที่นี่สงบจะตายไม่มีปีศาจจะชวนให้กลับเมืองเซิ่งจริงเสี่ยวได้ยินเลยบอกโอ้ยป่าไผ่ข้างหลังปีศาจอย่างเยอะถลกหนังคนกินด้วยนะพวกมูเหยาบอกว่าปีศาจไม่กินคนก็ยังไม่เชื่อส่วนนางเอกหน้าซีดไปแล้วมูเหยากิบกับข้าวปลอบใจนางเอกส่วนพระเอกหน้าตึงเหมือนเดิมนางเอกยังมาอ้อนมูเหยาให้ไปเมืองเซิ่งจริงมูเหยาคิดว่านางเอกกลัวเลยไม่ยอมไปเพราะไม่ว่าที่ไหนก็ต้องเจอปีศาจเหมือนกันยิ่งเมืองใหญ่จิตใจคนซับซ้อนยิ่งมีโอกาสที่ปีศาจตะบะสูงจะซ่อนตัวอยู่พวกนางที่เป็นนักจับปีศาจก็อาศัยวิชาเวทและยันนอกนั้นเหมือนคนธรรมดาแต่สุดท้ายก็บอกว่าจะสอนอาคมนางง่ายๆก่อนถ้านางเอกพอมีวิชานิดหน่อยแล้วค่อยไปเมืองเซิ่งจริงมูเหยากลับห้องมาเจอฝูอีปูเตียงให้นางในห้องเพราะมูเหยาเอาแต่ดูแลนางเอกกับพระเอกไม่ดูแลตัวเองเลยเช้าวันต่อมาพระเอกรู้เรื่องอาคมเลยเสนอตัวจะสอนเองนางเอกไม่เอาด้วยแต่มูเหยากลับเห็นด้วยพระเอกแล่นพูดไปงั้นไม่คิดจะสอนนางเอกจริงๆซะหน่อยนางเอกก็ยังน่าเป็นบอกลองดูว่า
ถ้ามู่เหย่ารู้จะว่ายังไงสุดท้ายพระเอกสอนอาคมแบบทำให้ดูทีเดียววิชาระเบิดประกายเพลิงวิชาลับสกุลมู่นางเอกแงว่าเพิ่งเริ่มก็เอาท่ายากเลยนะแน่นอนว่านางเอกลองทำท่าตามแต่ไม่มีประกายไฟสักนิดพระเอกแกล้งดื่มชาแล้วบอกอ๋อลืมไปต้องมีอาวุธเวทก่อนถึงจะใช้ไฟได้แล้วหันไปหยิบกระบวยอันเบ้อเร่อมาโยนให้แบบส่งนางเอกด่าในใจเป็นกระบุงแต่ทำอะไรไม่ได้ต้องฝึกต่อไปทั้งอย่างนั้นแล้วนางเอกก็มาแผนใหม่คิดว่าต้องพัฒนาความรู้สึกก่อนพระเอกจะได้ตั้งใจสอนมโนว่าคู่จิ้นศิษย์อาจารย์เนี่ยแหละชิปง่ายว่าแล้วก็ใช้บทลูกศิษย์สาวใสๆซื่อๆมาปูเตียงพับผ้าห่มเป็นตุ๊กตาหงคู่ยั้งกระโรงแรมไว้เต็มเตียงแบบว่าโลกปัจจุบันนี้มันพับโคตรยากเลยนะแกแต่พระเอกเผาทิ้งหมดแถมค่าความรู้สึกก็ติดลบเอาอยู่นั่นแหละวันต่อมาฝนตกนางเอกเลยให้พระเอกสอนเรื่องนักจับปีศาจให้ฟังคือทั้งหมดมี7ระดับจากฟ้าดินนินเหลืองคือระดับดินนินเหลืองแบ่งเป็นขั้นสูงกับต่ำเหลืองต่ำก็คือระดับต่ำสุดในหมู่นักจับปีศาจส่วนระดับฟ้าไม่มีขั้นเป็นนักปีศาจระดับสูงสุดที่ควบคุมอาวุธเวทสูงสุดได้เก็บปีศาจทุกชนิดในโลกได้เพียงลำพังเปิดแดนมายาพลิกผันกันเวลาสร้างโลกจำลองหยุดยั้งหายนะล้างสวรรค์ยังได้เทพไปไหนวะแต่ตอนเนี้ยไม่มีเลยสักคนเมื่อ900ปีก่อนมู่ชิงซือบรรพบุรุษสกุลมู่คือคนแรกที่ทำได้และเป็นระดับฟ้าเพียงคนเดียวในโลกนี้ที่เคยมีว่ากันว่าต้องเอาชนะปีศาจระดับ9แล้วชิงแก่นปีศาจมาเปิดชีพจรเลื่อนขั้นเมื่อ20ปีก่อนมีคำทำนายว่าจะมีนักจับปีศาจระดับฟ้าโผล่มาจนทุกคนคาดหวังว่าจะเป็นตัวเองแต่ไม่นานนางพญาปีศาจย้วนหยีก็ปรากฏตัวทำลายล้างสกุลมู่นักจับปีศาจชื่อดังจนหมดสิ้นทุกคนเลยหวาดกลัวเงียบกริบนางเอกฟังแล้วคิดว่าไม่มู่เหย่าก็ฝูอีกต้องได้เป็นนักจับปีศาจระดับฟ้าคนต่อไปแน่พระเอกหันมาจ้องตาถามว่าไม่คิดจะเป็นพระเอกมั่งเหรอก่อนจะบอกว่าตัวเองอยู่ระดับนินขั้นสูงคือระดับ4จาก7น้องเลยทำหน้าแห้งพระเอกบอกว่าคนส่วนใหญ่กว่าจะทะลุถึงระดับนี้ก็ยากมากระดับดินนี่ก็นับหัวได้แต่ฝูอีอยู่ระดับดินล่างนางเอกเกือบอวยแล้วแต่เปลี่ยนคำพูดทันวันต่อมานางเอกฝึกอยู่คนเดียวแต่เจอปีศาจพระเอกนอนอยู่แป๊บเดียวก็รู้ว่ามีอะไรผิดปกติพอออกมาก็เจอราชาปีศาจวารีระดับ5ในร่างมนุษย์เข้ามาสู้ทั้ง2คนเปิดฉากฟาดฟันกันมันพูดว่ารู้ดีว่าสู้พระเอกไม่ได้แต่ขอแค่พระเอกยอมมอบเลือดให้สัก1กระบอกไม้ไผ่ก็พอพระเอกยิ้มโหดบอกรู้เยอะไม่เบานะแล้วปีศาจวารีก็เอาชีวิตนางเอกมาเป็นของแลกเปลี่ยนพระเอกสบตากับนางแล้วช่วยนางมาได้จนตัวเองมีแผลนิดนึงปีศาจวารีดมกลิ่นเลือดรู้เลยว่าพระเอกเป็นปีศาจส่วนนางเอกช็อกคิดในใจว่าความลับเรื่องพระเอกเป็นลูกครึ่งปีศาจมันต้องเปิดเผยตอนใกล้จบเซ่ทำไมเรื่องราวเปลี่ยนขนาดนี้มู่เหย่าเดินเรียกทุกคนเข้ามาพระเอกเลยใช้อารมณ์ดินแดนเงาสะท้อนเปลี่ยนเอาทุกคนมาอยู่ที่โลกคู่ขนานปีศาจวารีเยาะเย้ยว่ามู่เหย่าไม่รู้ตัวจริงพระเอกละสิท่าพระเอกตาแข็งพูดว่าตัวเองไม่ใช่ปีศาจแล้วก็สู้กันนางเอกวิ่งไปหลบแล้วแต่พระเอกที่อยู่ในโลกเนี่ยจะใช้พลังของนักจับปีศาจได้แค่ส่วนเดียวจนพระเอกโดนฟาดทำลายยับเยินเลือดเต็มตัวไปหมดพระเอกถูกจับไว้ปีศาจวารีก็ขยี้ไม่หยุดจนนางเอกรีบตะโกนห้ามว่าอย่าไปฟังมันในใจพระเอกมีดอกบัวสีดำที่กำลังเบ่งบานอยู่แต่ตอนที่ปีศาจวารีจะลงมือพระเอกก็ฆ่ามันทิ้งแต่ก็เกือบร่วงนางเอกรีบวิ่งมาประคองบอกเราไปจากที่นี่กันเถอะแต่พระเอกที่เลือดท่วมตัวบอกตัวเองหมดแรงแล้วเดิมตัวเองก็ใช้พลังอะไรในดินแดนนี้ไม่ได้ในใจพระเอกดอกบัวสีดำอันนั้นสลายหายไปพระเอกเอามุกที่ดูดเลือดตัวเองออกมาพร้อมยันที่กลับออกไปได้บอกให้นางเอกเอาเลือดทั้งหมดให้มู่เหย่าคนเดียวเท่านั้นคนมากมายอยากได้เลือดพระเอกแต่พระเอกไม่อยากให้ใครนอกจากมู่เหย่าแล้วสั่งเสียฝากนางเอกไปบอกมู่เหย่าว่าไม่ว่ายังไงก็จะนับมู่เหย่าเป็นพี่สาวตลอดไปนางเอกไม่ยอมพระเอกก็ขู่ว่าจะฉีกยันนี้ทิ้งแต่นางเอกฟังไม่ทันจบก็เอายันมาฉีกทิ้งกับมือน้ำตาไหลบอกตอนเนี้ยไม่มีใครส่งเลือดให้แล้วค่ะพระเอกต้องไม่ตายเราต้องรอดไปด้วยกันร้องไห้บอกว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่มู่เหย่ายังมีนางที่อยากให้พระเอกมีชีวิตต่อไปถึงจะเป็นปีศาจก็ไม่เกี่ยวซะหน่อยบอกนางมาเดี๋ยวนี้ว่าจะรอดยังไงพระเอกอึ้งถามว่าตัวเองเป็นปีศาจก็ไม่เป็นไรหรอพระเอกสั่งให้เอาที่ผูกผมตัวเองออกแต่นางเอกแตะแค่นิดเดียวก็โดนแรงระเบิดกระแทกออกไปไกลจนเลือดออกแต่น้องสู้มากค่อยๆคลานกลับมาหาแล้วฝืนจับเชือกมัดผมพระเอกทั้งที่เจอแรงกระแทกในที่สุดนางเอกก็ดึงเชือกออกได้ส่วนพระเอกเหมือนถูกปลดผนึกร่างกายถูกไฟระเบิดเผาผลาญขึ้นมาใหม่ผมก็เปลี่ยนเป็นสีเทาเงินฉากโคตรเท่ทุกคนพระเอกหันไปถามนางเอกว่าไม่กลัวหรอนางเอกใส่ตาดีใจที่พระเอกรอดสายหน้าให้เบาๆแล้วก็สลบไปเลย
นางเอกหลับไปเห็นตัวเองตอนเด็กๆที่ตื่นมาในห้องเรียนแล้วมีแอปเปิลรูปกระต่ายน้อยพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นพระเอกนั่งเฝ้าอยู่มีแอปเปิลวางอยู่เหมือนกันเป๊ะพระเอกบอกว่านางเอกสลบไป2 วันที่ผ่านมามีมู่เหย่าเฝ้าอยู่แต่เพิ่งไปพักบอกว่าอาการบาดเจ็บตัวเองใช้วิชาเวทรักษาให้แล้วพระเอกพูดไม่ทันจบนางเอกก็พุ่งมาแหวกอกเสื้อผู้ชายดูแผลเลยจ้าเป็นห่วงแหละแต่พระเอกเขินแล้วนางเอกหลงดีใจนึกว่าพระเอกจะรู้สึกดีกับนางแล้วที่ไหนได้ค่าความรู้สึกที่ได้ปีศาจฝุ่นตัวจิ๋วบอกว่าคือ 8.5%พระเอกออกไปแป๊บเดียวก็พุ่งมาถามนางเอกว่านางเอกไม่เกี่ยวอะไรถ้าพระเอกจะเป็นหรือตายแต่การเข้ามาช่วยไม่คิดชีวิตมันคือยังไงแน่นางเอกคิดในใจว่าถ้าพระเอกตายไปนางก็ติดอยู่ในโลกนี้ไม่ได้กลับอดีตพระเอกถามว่าที่นางเอกพูดคือความจริงหรอทำไมต้องใส่ใจด้วยนางเอกไม่รู้จะตอบไงเลยบอกว่าก็พระเอกเป็นอาจารย์ของนางพระเอกรู้ว่านางเอกพูดไปเรื่อยแต่ทำได้แค่ปล่อยไปแบบนี้ส่วนนางเอกรู้สึกผิดขึ้นมาเบาๆคืนนั้นมู่เหย่าดุที่พระเอกสอนนางเอกแต่ไม่ดูแลให้ดีปล่อยให้นางเอกตกน้ำจนเป็นหวัดนางเอกรีบออกรับแทนว่านางเดินพลาดแล้วก็ยังได้เรียนวิชาประกายเพลิงด้วยพระเอกมาเจอนางเอกแอบซักผ้าให้ตัวเองเอาสบู่มาซักคราบเลือดด้วยนะนางเอกรู้ว่าพระเอกรักเสื้อตัวนี้เพราะมู่เหย่าเป็นคนเย็บซ่อมให้หลายรอบแล้วน้องก็เป่าฟองสบู่เล่นบรรยากาศคือแบบโรแมนติกพระเอกอึ้งไปแป๊บนางเอกก็ถามว่าถ้าเอาผ้าคาดผมออกแล้วพลังจะเพิ่มขึ้นทำไมพระเอกไม่ทำแบบนี้ทุกครั้งที่เจออันตรายพระเอกบอกว่าทุกครั้งที่เอาออกจะคุมสติไม่ได้ในใจมีแต่ความโกรธแค้นเจ็บปวดและทุกครั้งที่เอาออกแล้วใส่ใหม่ก็รู้สึกเหมือนพลังปีศาจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนอาจควบคุมไม่ได้นางเอกรู้แล้วว่าพระเอกกลัวจะกลายเป็นปีศาจแล้วก็บอกว่าต่อไปอย่าเลือดออกเยอะเลยนะเพราะซักออกยากกว่าคราบดินเยอะพระเอกอดแอบมองนางเอกไม่ได้พอเห็นหยดน้ำร่วมจากผมก็เอามือไปรองนางเอกหันมาเห็นก็เลยเอาคางมาวางบนมือทำหน้าน่ารักพระเอกค่อยๆเข้ามาใกล้ๆที่จริงค่าความรู้สึกเพิ่มไปเป็น 20% แล้วแต่พระเอกดึงนางเอกมาเหมือนกอดไว้เบาๆแปะยันไว้ที่หลังบอกว่านี่คือยันควบคุมตัวพระเอกไม่อยากให้ใครรู้ความลับนี้ก่อนจะเสกให้นางเอกมุ่งหน้ากลับบ้านให้นางกลับไปเป็นลูกขุนนางดีๆชีวิตนี้ไม่ต้องเจอกันอีกจนนางเอกละเมอพูดแค่กลับบ้านเท่านั้นโถสงสารพระเอกยังเช็ดมือให้นางเอกเบาๆด้วยวันต่อมาไม่มีใครหานางเอกเจอเสี่ยวบอกว่านางเอกสะพายสัมภาระจากไปตั้งแต่เช้าแล้วพึมพำแค่กลับบ้านพระเอกเงียบไปแต่ก็พูดว่าคงผิดที่ตัวเองเข้มงวดเกินมู่เหย่าไม่อยากเชื่อว่านางจะไปไม่ลาแต่พระเอกบอกว่าให้นางกลับไปไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเพราะเส้นทางนักจับปีศาจนี้มันก็ลำบากแต่ประเด็นคือเมืองไทซางอยู่ทางตะวันตกแต่นางเอกไปทางตะวันออกทางตรงไปป่าไผ่นั่นเองนางเอกเดินหน้าตรงอย่างเดียวไม่ได้ยินใครห้ามทั้งนั้นเพราะถูกยันบังคับควบคุมไว้ทั้ง3คนรีบขี่ม้าตามมาแต่ก็ไม่ทันใจพระเอกเลยฝูอีใช้ยันสะกดรอยแต่นางเอกเดินจนร่วงลงไปในหลุมอะไรไม่รู้ไปโผล่ที่ป่ามืดๆนางเอกรู้สึกตัวแล้วเพราะยันพระเอกร่วงแต่นางไม่มีหนทางจนต้องเดินลึกเข้าไปเจอกับต้นไผ่ที่ใหญ่มากต้นไผ่พูดได้บอกตัวเองเป็นปีศาจพันปีกำลังอยากหามนุษย์มาทำเสื้อผ้าพอดีก็เลยพยายามจับนางเอกมาทำหุ่นนางเอกกรี๊ดหนีตายแต่เพิ่งเห็นว่าที่จริงมนุษย์ที่เห็นคือหุ่นฟางที่จริงแล้วน้องเป็นปีศาจเด็กตัวเล็กนิดเดียวที่ปลอมตัวปลอมเสียงวางค่ายกลเพราะกลัวมนุษย์จัดอุตส่าห์วางค่ายกลวิญญาณปกป้องทำไว้ในป่าไผ่น้องใจเสาะมากเป็นโรคกลัวสังคมน้องอินโทรเวิร์ตไปคุยกับปีศาจอื่นน้องก็ไม่กล้าน้องชื่อชุยส่วนต้นไผ่ยักษ์นี่คือร่างเดิมของปู่ชุยที่อายุยืนเป็นพันปีชี้ให้ดูหน่อไม้อ่อนอันจิตหนึ่งว่านี่คือร่างเดิมตัวเองพระเอกตามมาแล้วชุยก็รีบหลบเข้าร่างนางเอกรีบขวางปกป้องน้องชุยไว้พอกลับขึ้นมาได้นางเอกก็งอนพระเอกแต่สุดท้ายก็หันไปบอกมู่เหย่าว่าที่นางโผล่มาที่นี่ก็แค่อยากหาที่เงียบๆฝึกวิชาเพราะยังเสกคาถาที่พระเอกสอนไม่ได้สักทีมู่เหย่าใจอ่อนพูดว่าต่อไปถ้าจะไปไหนต้องบอกนางก่อนทุกครั้งส่วนพระเอกก็ลุ้นมากว่านางเอกจะแฉไหมกลับมาโรงเตรียมทุกคนเอาใจนางเอกกันใหญ่ทำจานไก่มาให้นางเอกก็ได้กินคนเดียว2 น่องพระเอกบ่นแต่ก็เอาส้มมาปอกเปลือกให้นางเอกกินนางเอกไม่สนตั้งใจว่าวันนี้จะไม่แคร์ไม่งอพระเอกแล้วต่อให้ความรู้สึกติดลบก็ช่างเนี่ยนางต้องเอาใจพระเอกตามระบบมาเยอะแล้วแต่พอนางเอกเมินพระเอกดันมีค่าความรู้สึกขึ้นมาเป็น21ซะงั้นวันต่อมานางเอกแกล้งหมื่นไม่สนความรู้สึกก็ขึ้นมาเป็น 22% นางเอกอมยิ้มดีใจก็เดินมาเจอฝูอีที่เอาถุงหอมใส่ยันป้องกันอันตรายมาให้นางเอกกะจะสอนฝูอีสักหน่อยว่าอย่าดีกับผู้หญิงมากไปเดี๋ยวมู่เหย่าเข้าใจผิดก็พอดีเห็นพระเอกมายืนแอบมองแล้วค่าความรู้สึกพุ่งพรวดนางเอกเลยเล่นตัวใส่จริตอ้อนผู้จนพระเอกแค่เสียง ค่าความรู้สึกลดเหลือ 25% ทันทีฝูอียังบอกนางเอกว่าพระเอกห่วงนางมากเลยนะนอกจากมู่เหย่าแล้วไม่เคยเห็นห่วงใครร้อนใจมากเท่านี้มาก่อน
ก่อนคืนนั้นนางเอกเลยยกส้มมาง้อให้พระเอกปอกให้พระเอกถามว่าที่ปิดบังเรื่องที่โดนตัวเองแปะยันไว้ไม่บอกมู่เหย่าเพื่ออะไรมีจุดประสงค์อะไรกันแน่พระเอกตาขวางด่าว่านางเอกโง่นางเอกเบ้ปากบอกแค่ว่าต่อไปอย่าไล่นางไปได้ปะพระเอกใจอ่อนแล้วนะแต่ก็แกล้งทำตาแข็งบอกก็ได้แต่ถ้าคิดเปิดโปงความลับตัวเองนางเอกต้องตายแน่แล้วก็ยื่นแหวนอาวุธเวทให้แบบส่งทั้งที่เมื่อกี้ตั้งใจนั่งทำอย่างดีแท้ๆนี่พระเอกทุ่มเทแรงใจทำให้เลยนะนางเอกจะได้รวมพลังมาใช้อาคมง่ายๆหน่อยแล้วพระเอกก็ลากนางเอกที่งอแงมาฝึกกลางดึกหยิบแหวนมาสวมให้แหมเหมือนสวมแหวนแต่งงานเลยอะทุกคนนางเอกตกใจรีบดึงมือหลบถามว่าพระเอกรู้ไหมว่าการสวมแหวนให้ผู้หญิงหมายความว่าไงพอพระเอกไม่รู้ก็เซ็งเดินหนีแต่น้องก็ยังใช้อาคมไม่ได้สักทีเลยไปขอดาบอาวุธเวทของพระเอกที่ข้อมือแทนเพราะปีศาจวารีก็บอกว่านี่เป็นอาวุธชั้นต่ำแต่พระเอกห่วงมากเพราะนี่คือของที่มู่เหย่าให้นางเอกถามว่าพระเอกให้ความสำคัญแต่มู่เหย่าจนไม่คิดถึงตัวเองเลยนะคนทุกคนก็มีความสำคัญทั้งนั้นพระเอกหันมาตอบว่าตัวเองไม่สำคัญที่มีชีวิตอยู่ก็เพื่อดูแลปกป้องและทำให้มู่เหย่าบรรลุสิ่งที่นางต้องการปีศาจอย่างตัวเองจะมีชีวิตไปทำไมโอ้โหบทพระรองที่แท้ทรูนางเอกบ่นว่าพระเอกควรต้องไปหาหมอรับยาช่อง2แล้วลากพระเอกมานั่งดูดาวนางเอกพูดถึงอีกโลกให้พระเอกฟังบอกว่าที่นั่นนางเป็นแค่คนธรรมดาหน้าตาธรรมดาใช้ชีวิตธรรมดาแต่นางก็ยังอยากกลับไปเพราะที่นั่นคือที่ของนางอย่างแท้จริงแต่ที่เนี่ยเป็นโลกที่จับต้องไม่ได้แรกๆนางอยากกลับไปทุกวันทุกวินาทีแต่ตอนนี้นางเพิ่งเริ่มรู้ตัวว่าไม่อยากกลับแล้วถ้าตื่นจากฝันคงไม่ได้เจอมู่เหย่าหรือพระเอกอีกเพราะได้พบกับทุกคนนางก็เลยเริ่มผูกพันเริ่มเชื่อมั่นเริ่มหลอมรวมกับที่นี่เริ่มเชื่อว่าปีศาจคาถาอาคมที่นี่มีจริงพระเอกถามว่าก่อนหน้านี้นางเอกไม่เชื่อเลยหรอนางเอกบอกว่าใช่ดังนั้นให้นางฝึกอะไรในใจนางก็ไม่เคยเชื่อนางเอกเล่าไปซึ้งไปจะร้องไห้พระเอกดันถามว่าที่สอนไปไม่เคยจำเลยใช่ไหมเนี่ยจะลากนางเอกกลับไปฝึกต่อนางเอกอมยิ้มบอกก็ได้แต่ต้องรับปากเรียกนางด้วยชื่อเล่นจริงๆก่อนพอพระเอกยอมเรียกว่าเมียวเมียวนางเอกก็กระโดดดีใจเรียกพระเอกว่าจื่อชีบ้างพอนางเอกฝึกคาถาได้นิดเดียวพระเอกก็ใช้คาถาประกายเพลิงจุดพลุบนฟ้าซะสวยแอบมองหน้านางเอกด้วยถึงจะยังเก๊กๆก็เหอะตอนเนี้ยดัชนีความรู้สึกขึ้นไปถึง 35% แล้วค่ะวันต่อมานางเอกก็ให้มู่เหย่าเรียกนางว่าเมียวเมียวเหมือนกันตอนนี้นางเอกฝึกใช้คาถาระเบิดประกายเพลิงได้นิดหน่อยแล้วนี่ก็เชิดเลยว่าเป็นนักจับปีศาจแล้วนะพระเอกสอนว่าต้องรวบรวมแก่นภายในให้ได้ซะก่อนถึงจะเป็นแหล่งพลังงานที่แท้ทรูโน่นคนปกติเขา 3-5 ปีแต่นางเอกน่าจะต้อง18 ปีหรือ20 ปีนั่นแหละนางเอกโวยว่าทำไมไม่สอนเรื่องแบบนี้ก่อนช่วยปีศาจไม่ไผ่น้อยโผล่มาขอติดตามไปด้วยเพราะไม่กลัวนางเอกแล้วก็เพราะนางเอกโผล่มาตัวเองก็เลยกลับบ้านไม่ได้แล้วเพราะในถ้ำมีแต่กลิ่นอายคนสกุลมู่และจนพวกปีศาจกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่แล้วพระเอกน่าเครียดเลยทีนี้ฝูอีเพิ่งรู้ความลับว่าพระเอกมีเลือดหยินบริสุทธิ์ที่ข่าวแพร่ไปแสดงว่ามีคนปล่อยข่าวมู่เหย่าคิดว่าอาจจะเป็นย่วนหนี่เพราะนางถึงจะมีอำนาจเคลื่อนไหวปีศาจมากมายพร้อมกันได้แต่ถ้านางแค่ยิ้มดับฆ่าคนก็อาจเป็นการดีแสดงว่านางยังพลังไม่ฟื้นฟูจากการต่อสู้ถ้ามู่เหย่าเจอก็มีโอกาสจับนางได้นางเอกส่งช่วยกลับไปบอกไปด้วยกันไม่ได้หรอกช่วยหง่อยมากแต่ก็ยอมเดินจากไปคืนนั้นมู่เหย่าเหมือนเห็นอะไรแวบๆแต่ก็ไม่มีฝูอีเดินมาหาทั้งคู่เลยนั่งคุยกันมู่เหย่าเล่าว่าเดิมนางเคยคิดว่าพ่อหรือนางอาจเป็นนักจับปีศาจระดับฟ้าที่ถูกทำนายแต่พอเจอฝูอีถึงรู้ว่าพรสวรรค์นางยังเทียบไม่ได้แล้วนางก็หวังว่าฝูอีจะเป็นคนนั้นฝูอีถ่อมตัวแล้วบอกไม่ว่ายังไงก็เป็นหน้าที่ที่ตัวเองต้องจับปีศาจบอกเรา2 คนคือผู้ร่วมทางถ้าเจอย่วนหนีก็ต้องจับเช้าวันต่อมานางเอกเจอกระบวยแปลกหน้าแต่ที่จริงเป็นน้องช่วยน้องแปลงร่างเป็นกระบุงมั่งไม้คานมั่งอะไรก็ได้ขอร้องให้นางเอกพาไปด้วยเพราะจะไปตามหาปู่ที่จริงปู่น้องเป็นปีศาจใจดีมีเมตตาแต่วันหนึ่งถูกพวกนักจับปีศาจจับตัวไปทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยช่วยบอกว่าคนที่มากับนางเอกถึงจะดุแต่ยังพอมีเหตุผลช่วยก็ไม่รู้ว่าต้องไปตามหาปู่ที่ไหนบ้านก็ไม่มีแล้วเลยอยากตามไปด้วยกันนางเอกเดิมคิดว่าช่วยไม่อยู่ในเนื้อเรื่องนี่นางก็พาเนื้อเรื่องออกทะเลไปไกลลิบแล้วเลยบอกน้องไปว่านางก็มีเรื่องต้องทำยังต้องกลับไปหาแม่แต่เอาตัวยังไม่รอดขอโทษช่วยว่าหาทางอื่นดีไหมจนช่วยน้ำตาไหลตอนออกเดินทางพระเอกเอาสัมภาระมู่เหย่าไปเก็บแล้วยังเอาของนางเอกไปเผื่อด้วยนางเอกบ่นให้มู่เหย่าฟังว่าสงสารช่วยที่ยังเล็กแต่มู่เหย่าหันมาสอนว่าอย่าไว้ใจปีศาจง่ายๆจนพระเอกที่ได้ยินชะงักไปเบาๆทั้ง4 คนแวะพักกลางทางพระเอกยื่นมือให้นางเอกจับลงจากรถมาแต่น้องไม่สนแฮวอีกแล้วนางเอกวิ่งดุกดิกไปเก็บฟืน
พอรู้สึกว่ามีคนตามก็วิ่งหนีแต่หันมาเจอพระเอกเข้าน้องเอาถุงกันภัยมาป้องกันตัวพอพระเอกสั่งให้ส่งมาก็ไม่ยอมจ้าจนพระเอกใช้ยันให้นางเอกขยับตัวไม่ได้แล้วแย่งเอายันมาเผาทิ้งหน้าตาเฉยบอกกลิ่นเหม็นเกินไปนางเอกบ่นว่าถ้านางเจออันตรายเข้าจะทำไงเนี่ยขู่จะไปฟ้องมู่เหยาแต่พระเอกดึงแขนไว้แล้วหยิบถุงอันใหม่ออกมาให้แต่หน้าตาคือแบบกระสอบไซส์จิ๋วปะเนี่ยพระเอกอุตส่าห์ทำให้แต่ถุงหอมเนี่ยใส่สั้นมากจนพระเอกต้องผูกให้นางเอกด้วยตัวเองบ่นว่าลูกศิษย์ตัวเองก็ต้องใช้ของตัวเองปกป้องเสร็จยังไม่วายห้ามนางเอกไปบอกคนอื่นว่าตัวเองให้ด้วยนะแหมเพราะคนซึนพอกลับมามู่เหยากับฝูอีทักทันทีค่ะว่านางเอกไปเอาถุงทรายมาจากไหนโอ้ยขำมู่เหยาพูดกับนางเอกว่าดีใจมากที่นางเอกร่วมเดินทางด้วยทำให้พระเอกมีความสุขขึ้นเยอะนางเอกหันไปเจอพระเอกกำลังหน้านิ้วคิ้วขมวดจุดกองไฟอยู่ยังถามว่าแน่ใจหรอมู่เหยาบอกว่าตั้งแต่เล็กพระเอกไม่เคยมีเพื่อนเลยจริงๆในที่สุดทั้งหมดก็มาถึงอำเภอจืดจิ้งนางเอกหันไปมองรอบๆพูดว่าที่นี่มันแดนสวรรค์ชาวบ้านใจดีมีน้ำใจให้กันจริงๆพระเอกแค่หัวเราะแล้วก็จับโต้หยาขโมยเด็กน้อยที่มาจิกถุงเงินนางเอกได้ทันทีค่ะพอได้ยินว่าพ่อโต้หยาตายแม่ก็ป่วยนางเอกก็หยิบเงินส่งให้บอกให้เอาไปรักษาแม่นางเอกเลยมองพระเอกคิดในใจว่ารู้เหมือนกันหรอว่าคาแรคเตอร์แบบนี้มันน่าเหมือนไส้ทั้ง4คนไปพักโรงเตียมเล็กๆมีลุงเท่าแก่อยู่คนเดียวบอกว่ารอเมียกลับมาแล้วจะรีบทำอาหารจานเด็ดให้มู่เหยารีบบอกว่าไม่เป็นไรพวกนางนอนคืนเดียวแล้วเดินทางผ่านหุบเขาไปทางตะวันออกลุงได้ยินก็รีบห้ามบอกที่นั่นมีหุบเขาวงกฏไร้ที่สิ้นสุดคนเข้าไปแล้วไม่ได้กลับมาชาวบ้านท้องถิ่นไม่มีใครกล้าไปพอโตหยาเองก็ไปหาของป่าจนหายตัวเมียก็ป่วยหนักทั้งหมดเนี่ยขุนนางสวรรค์กลัวเป็นคนบอกชาวบ้านไว้ขุนนางอะไรนี่ก็อารมณ์เหมาะดูข้างทางสุดๆทุกคนฟังแล้วก็รู้ว่ามีปัญหาชัวร์หลอกขายยันกันยุงแต่ชาวบ้านกลับเชื่อสนิทใจเพราะมันมีป้ายหอดูดาวหลวงจากสำนักหมอหลวงพระเอกบอกว่าถ้าทางจะเป็นนักจับปีศาจที่ทางการส่งมาชาวบ้านก็ต้องเชื่ออยู่แล้วนางเอกเคี้ยวฟันเลยว่าพวกหอดูดาวหลวงเจ้าไทเฟยที่บังคับพ่อนางให้ส่งสินบนนี่เองพอทั้ง4คนเข้าไปหากัวซิวก็ทำท่าจะแจกยันแต่พระเอกใช้อาคมเป่าทิ้งกัวซิวรีบลุกมาพูดว่าพวกเดียวกันแล้วก็ถามชื่อแซ่นางเอกก็บอกสกุลของมู่เหยากับฝูอีทันทีค่ะกัวซิวฟังแค่นี้ก็เลยรู้ว่าเป็นใครมู่เหยาถามว่าเรื่องหุบเขาวงกฏมันเป็นคนปล่อยข่าวใช่ไหมกัวซิวยังเตือนว่านี่มันเป็นเรื่องจริงอย่าไปที่นั่นเด็ดขาดทั้ง4คนเดินออกมาแต่คิดว่าในหุบเขามีเรื่องปิดบังมากกว่ามู่เหยาบอกว่านอนพักคืนนึงแล้วเราเข้าไปดูกันระหว่างเดินอยู่ในตลาดพอผ่านร้านปิ่นจู่ๆก็มีปิ่นไม้แอบลอยมาเสียบผมนางเอกน้องชุยใช่ไหมลูกคืนนั้นลุงเจ้าของโรงเตรียมพูดถึงเมียเหมือนเดิมอีกแล้วบอกว่าไปเยี่ยมแม่ที่บ้านเกิดพรุ่งนี้ก็กลับแต่ไป5 ปีแล้วนะตอนนี้ทุกคนชักจะว่าหมู่บ้านนี้มันแปลกๆทุกบ้านต้องมีคนออกไปข้างนอกแล้วจะกลับมาพรุ่งนี้กันหมดแต่จู่ๆก็มีเสียงคนแม่โตหยากำลังขอร้องกัวซิวให้ช่วยลูกสาวนางทีโตหยาเอาเงินไปซื้อยันแล้วขึ้นเขาวงกฏไปนางเอกอึ้งรู้สึกผิดเลยที่ให้เงินน้องไปจนพระเอกต้องบอกว่านางเอกไม่เกี่ยวซะหน่อยตอนนั้นเองกัวซิวก็ใช้อาคมลืมกังวลทำให้ทุกคนที่นี่ลืมคนที่สำคัญที่สุดไปเข้าใจว่าทุกคนแค่ออกไปเที่ยวออกไปทำงานเดี่ยวก็กลับแล้วนางเอกเกือบถูกสะกดไปด้วยพระเอกปลุกนางเอกด้วยอาคมแล้วเข้าไปหาเรื่องกัวซิวแต่มันบอกว่ามันช่วยอยู่หรอกนะเพราะเข้าไปในนั้นยังไงก็ต้องตายไม่มีใครช่วยได้ให้ลืมไปซะดีกว่าจะได้ไม่หาเรื่องตายเข้าไปช่วยคนเพิ่มพวกนางเอกเลยบอกว่าถึงกัวซิวจะจัดการไม่ได้แต่พวกนางจะทำเองแล้วทั้ง4ก็เข้าไปที่หุบเขาวงกฏด้วยกันแค่เห็นทางเข้าก็หมอกหนาจนผิดปกติแล้วยิ่งเดินหมอกก็ยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆมู่เหยาเตือนให้นางเอกตามพระเอกดีๆนางกับฝูอีจะไปดูข้างหน้าให้แป๊บเดียวนางเอกก็หลงกับพระเอกแล้วค่ะแล้วนางเอกก็ถูกสะกดเห็นภาพว่าเกมโอเวอร์และนางติดอยู่ในเกมนี้แต่ที่จริงนางเอกกำลังละเมอเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆชุยที่เป็นปิ่นพยายามเรียกสติแต่นางเอกก็ไม่ตื่นเดินลึกเข้าไปจนจมลูกบอลน้ำยักษ์ไม่รู้ตัวชุยแปลงร่างออกมาดึงไว้ก็ไม่หลุดนางเอกหมดสติหลับไปจนเกือบจมน้ำแต่จู่ๆถุงหอมที่พระเอกให้ไว้ก็เปล่งแสงระเบิดจนนางเอกร่วงตกลงมาได้สตินางเอกเพิ่งรู้ว่าพระเอกช่วยไว้เลยรอดมาได้แต่พอลุกมาจะไปช่วยคนอื่นถึงเพิ่งเห็นว่ามีลูกบอลน้ำที่มีคนอยู่เต็มพอหันไปก็เจอพระเอกที่กำลังเดินละเมออยู่ในภาพมายาพระเอกเห็นตัวเองเป็นเด็กกำพร้าเข้ามาในสกุลมู่แล้วมู่เหยาออกปากรับตัวเองไว้เห็นตัวเองถูกคนอื่นแกล้งด่าว่าเป็นปีศาจแกล้งดึงผ้าผูกผมหลุดจนพระเอกปล่อยพลัง
แล้วมู่เหยามาเห็นก็เลยรังเกียจนางเอกพยายามเข้ามาห้ามจนทั้งคู่หลุดเข้าไปในลูกบอลน้ำยักษ์ด้วยกันนางเอกให้ตายก็ไม่ยอมปล่อยพระเอกพยายามบอกว่าอย่ากลัวไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ไม่ใช่เรื่องจริงในที่สุดพระเอกก็เห็นนางเอกมาเรียกตัวเองในภาพมายาแล้วเลยใช้คาถาจนร่วงลงมาจนได้นางเอกเกือบสำลักน้ำตายแล้วออกมาได้พระเอกเผลอพูดว่าดีนะที่มีนางเอกอยู่แต่เปลี่ยนคำพูดทันแหมช่วยเห็นทั้งสองคนรอดมาแล้วก็รีบแปลงร่างกลับเป็นปิ่นไม้ไผ่เหมือนเดิมต่อพระเอกดูแล้วบอกว่านี่เป็นวิชาของปีศาจวารีในนี้สงสัยมีปีศาจที่พลังสูงมากแล้วก็หามู่เหยากับฝูอีไม่เจอช่วยรีบโผล่มาบอกว่าตัวเองลองดูได้นะหลอกด่าพระเอกแต่แล้วก็บอกว่าถ้าช่วยตามหาต้องให้ตัวเองติดตามไปด้วยแล้วก็นั่งลงใช้มือติดต่อกับต้นไม้ใบหญ้าลุงป้าน้าอาผ่านพื้นฝูอีเห็นภาพมันในใจเป็นตัวเองอีกคนออกมาด่าบอกมันนั่นแหละเป็นคนหลอกลวงโกหกคนอื่นเห็นภาพมู่เหยาแทงตัวเองจากข้างหลังส่วนมู่เหยาเห็นภาพที่พ่อนางตายสกุลมู่โดนฆ่าล้างบางแล้วพระเอกมาช่วยไว้พูดว่าเป็นยั่วหนีที่หนีออกมาจากค่ายกลแล้วฆ่าทุกคนทิ้งแต่มู่เหยาหลุดออกมาอย่างง่ายดายเพราะว่าภาพฝันนี้นางเห็นมาเป็น100 ครั้งช่วยถูกพลังสะท้อนกลับก่อนจะลุกมาบอกว่าค่ายกลที่นี่ใหญ่มากเดิมที่นี่ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่อยู่มาวันหนึ่งมีค่ายกลข้างนอกที่ปิดกั้นค่ายกลวารีจนออกไปไม่ได้พลังก็เลยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆปีศาจตัวนี้มันก็เลยเก่งขึ้นแต่ค่ายกลปีศาจไม่ได้ทำเป็นนักจับปีศาจจากเมืองหลวงต่างหากนางเอกพระเอกเลยรู้ทันทีว่าเป็นกัวซิลนางเอกให้ช่วยโผล่เสาอากาศไปสูงเหมือนเสา Wi-Fi จนใช้ยันติดต่อคุยกับมู่เหยาได้เว้ยพระเอกงงเพราะนางเอกพูดอะไรไม่เก็ตอีกแล้วทั้ง4คนก็นัดเจอกันนอกป่าช่วยใช้พลังจนหมดแล้วก็สลบไปเลยนางเอกเลยให้น้องกลับไปเป็นปิ่นไม้แล้วพกติดผมไปด้วยพูดกับน้องเบาๆว่าจะหาทางพาช่วยไปด้วยแน่นอนนางเอกเดินตามพระเอกออกจากป่าแต่พอพระเอกหายไปแป๊บเดียวก็นอยพอพระเอกโผล่มาก็พุ่งไปกอดเลยบอกให้พระเอกสาบานว่าถ้าทำนางหายไปอย่างน้อยต้องกลับมาตามหาไม่ว่าต้องใช้แรงแค่ไหนนางเอกยอมปล่อยพระเอกแต่ยังดึงชายแขนเสื้อไว้นางเอกกลัวมากจับมือพระเอกแน่นพระเอกปากเสียตลอดบอกว่าจับแล้วปล่อยมันเสียเวลานะนางเอกรีบพยักหน้าปลกตอนนี้ดัชนีความรู้สึกขึ้นไปถึง 50% แล้วว่าโอ้ยสนุกขนาดนี้ VIP ก็ต้องเข้าแล้วปะทุกคนใครยังไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวนี้เขาซื้อกันง่ายๆได้ที่นี่เลย description ของแอดหรือกดที่รูปนี้เลยนะทุกคนที่ Shopee มีขายแบบว่า VTV VIP 1 วัน3 วัน 7 วัน 30 วันเลือกซื้อกันได้ตามใจชอบเลยจ้าพระเอกนางเอกเจอกับโต้หยาที่น้องไม่โดนดูดเข้าไปในลูกบอลน้ำเพราะยังเด็กไร้เดียงสาเลยไม่มีความยึดติดในใจพระเอกคว้าคอน้องมาพูดว่าพ่อน้องตายไปแล้วไม่ต้องไปหาหรอกโต้หยาด่ากลับว่าพระเอกไม่มีพ่อหรือไงไม่เข้าใจเหรอก่อนจะพูดว่าตัวเองผิดที่ไม่ห้ามพ่อเข้าไปหาโสมในภูเขาเพื่อช่วยแม่พระเอกฟังแล้วจับมือน้องเดินเข้าป่าไปเฉยเลยบอกจะช่วยตามหาพ่อเองไม่งั้นเดี๋ยวจะหาว่าเป็นพวกไม่ได้เรื่องเหมือนกัวซิลนางเอกอมยิ้มแกว่งแขนพระเอกพูดว่าความเย็นชาที่เห็นก็แค่เสแสร้งสินะที่ใจดีต่างหากคือของจริงนางเอกเหมือนเพิ่งรู้จักพระเอกอย่างแท้จริงตอนนี้แล้วพระเอกก็กลับมาทำลายบอลน้ำทิ้งแต่ทุกคนที่ร่วงลงมาล้วนตายไปแล้วพ่อโต้หยาไม่มีชีพจรแต่ตัวยังอุ่นอยู่นางเอกไม่ยอมแพ้ช่วยปั๊มหัวใจแถมยังอยากได้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าพอคิดได้ก็หยิบแหวนอาวุธเวทมาเสกไฟเข้าไปตอนแรกพระเอกคิดว่าช่วยไม่ได้แต่พ่อโต้หยารู้สึกตัวขึ้นมาพระเอกก็เลยใช้วิชาช่วยรักษาจนพ่อโต้หยาฟื้นจริงๆโชคดีที่พ่อโต้หยายังพอมีลมหายใจอยู่บ้างแต่ถ้ามาช้ากว่านี้2 วันพ่อโต้หยาคงตายไปแล้วนางเอกเห็นพระเอกดูเพลียๆก็เลยเพิ่งนึกได้ว่าการใช้วิชารักษาทั้งเปลืองพลังวิญญาณทั้งมีผลเสียต่อร่างกายยิ่งบาดแผลสาหัสเท่าไหร่ก็ยิ่งทำร้ายตัวเองพระเอกบ่นว่าไม่เป็นไรซะหน่อยแต่ที่จริงพวกปีศาจมันอยากได้เลือดพระเอกไปจะแย่ระหว่างทางกลับทุกคนก็เจอกับนางพญาปีศาจวารีเข้าโอ้โหเป็นปีศาจที่สวยมากนางเอกปลุกช่วยขึ้นมาพระเอกก็เลยไล่ให้นางเอกกลับออกไปพร้อมทุกคนช่วยพอเห็นนางพญาปีศาจก็ลากแขนทุกคนเพ่นพระเอกเข้าไปสู้กับนางปีศาจฟาดกันไปมาแบบสูสีมากแต่ว่าปีศาจมีร่างเป็นน้ำนางฉวยจังหวะพุ่งเข้าชนทะลวงร่างพระเอกแล้วดูดเลือดออกไปพระเอกกำลังอ่อนแอเพราะเพิ่งช่วยพ่อโต้หยานางปีศาจวารีก็เลยค่อยๆดูดเลือดพระเอกไปช้าๆฝ่ายช่วยบอกนางเอกว่านั่นมันปีศาจระดับ7เลยนะนอกจากปู่ตัวเองก็ไม่เคยเจอมาก่อนเลยที่ผ่านมานางดูดความยึดติดของมนุษย์ก็เลยมีพลังกล้าแข็ง
มู่เหยากับฝูอีกลับมาถึงหมู่บ้านก็ตามหากัวซิลทันทีพวกชาวบ้านทำท่าเหมือนจะช่วยแต่กลับโปะปากใช้ยาสลบกับทั้งคู่แล้วเอามาทิ้งไว้ชายป่ามู่เหยาฟื้นมาโดนจับมัดอยู่กัวซิลบอกว่าไม่อยากให้พวกนางเข้าป่าเลยต้องทำแบบนี้ตัวเองเป็นคนช่วยที่นี่ไว้ตั้งหากก่อนจะเล่าว่า20 ปีก่อนตัวเองเริ่มฝึกอาคมแต่อาจารย์เห็นว่าฟุ้งซ่านเกินไปเตือนว่าห้ามลงจากเขาไม่งั้นจะนำภัยมากัวซิลเป็นหนุ่มเลือดร้อนติดเล่นเลยลงเขามาสมัครเข้าหอดูดาวหลวงแล้วก็ติดสินบนเข้าไปได้ง่ายๆอาศัยโชคทำงานจนได้รับความไว้วางใจจากเจ้าไทเฟยเดิมเจ้าไทเฟยเป็นสนมในอดีตฮ่องเต้ภายนอกเหมือนไม่ยุ่งกับใครแต่ที่จริงแอบสะสมพรรคพวกไว้โดยเฉพาะคนจากสำนักดูดาวหลวงรวมทั้งกัวซิลด้วยวันหนึ่งกัวซิลได้รับคำสั่งลับให้ไปปราบปีศาจที่หลุดมาจากเขาให้ราบคาบแถมได้ยันสะบั้นขุนเขาอานุภาพร้ายแรงมาด้วยกัวซิลที่ไร้ความสามารถก็เนียนไปช่วยคนอื่นจับปีศาจจนกระทั่งไล่ตามปีศาจวารีคู่หนึ่งมาที่เขานี้กัวซิลรู้ดีว่าไร้ความสามารถก็เลยไปเชิญอาจารย์กับศิษย์พี่มาช่วยแต่ปรากฏว่าทุกคนเข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมาอีกมีแค่อาจารย์คนเดียวที่หลุดรอดจากดินแดนมายาออกมาได้แล้วก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายกางเขตอาคมไว้ไม่ให้ปีศาจวารีคู่นี้ออกมากัวซิลจะใช้ยันสะบั้นขุนเขาทำลายที่นี่ทิ้งแต่ก็เจอว่ามีทะเลสาบลอยฟ้าอยู่ข้างในแต่ว่าชาวบ้านไม่เชื่อไม่ยอมอพยพในเมื่อทำลายก็ไม่ได้ย้ายคนก็ไม่ได้กัวซิลก็เลยปักหลักรออยู่ที่หมู่บ้านนี้หาเรื่องทำนายไม่ให้คนเข้าไปที่หุบเขาเพราะเขตอาคมการปีศาจได้แต่กันคนเข้าไปไม่ได้โอ้โหเรื่องราวพี่แกอย่างยาวมู่เหยาพยายามบอกให้ปล่อยพวกนางไปแล้วไปช่วยกันปราบปีศาจคู่นี้ด้วยกันเพราะถ้ามันหลุดออกจากเขาได้ต้องแย่แน่กัวซิลหัวเราะบอกแต่ก่อนตัวเองก็คิดงี้แหละแต่ไม่ต้องห่วงกัวซิลใช้ยันสะบั้นขุนเขาแล้ว10 ปีก่อนไม่มีใครฟังแต่ตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านเชื่อมันทุกคำพูดอีกไม่นานภูเขานี้จะถูกถล่มพังราบทุกอย่างก็จะแก้ไขได้มู่เหยาไม่ยอมบอกน้องๆนางยังอยู่ในนั้นนางจะกลับไปช่วยคนกัวซิลก็หันมาใช้ยันลบความทรงจำกับมู่เหยาทันทีพระเอกถูกปีศาจวารีกลืนเลือดไปเรื่อยๆคนที่กลับมาช่วยก็คือนางเอกจ้านางมาแอบอยู่หลังต้นไม้ใช้พลังกระแทกปีศาจวารีได้จิตหนึ่งจนนางปีศาจใช้พลังพุ่งไปทำร้ายพระเอกตาวาวถามว่าใครอนุญาตให้ทำร้ายนางแล้วกระชากที่ผูกผมออกด้วยตัวเองจนพลังปีศาจระเบิดออกมาอีกแล้วพระเอกร่างปีศาจโคตรเท่บนหน้าผากมีตราดอกบัวเพลิงสีดำลอยอยู่ด้วยฝูอีเข้ามาซัดกัวซิลกระเด็นช่วยมู่เหยาไปได้แต่ตอนนั้นภูเขาเริ่มถล่มแล้วพระเอกใช้พลังเข้าสู้กับนางพญาปีศาจวารีแล้วก็ซัดนางสมอบพระเอกเก่งสุดๆส่วนนางพญาปีศาจก็พูดว่าอย่างพระเอกสามารถเป็นราชาปีศาจซักดินแดนได้เลยด้วยซ้ำจะมาเป็นนักจับปีศาจมนุษย์โง่ๆทำไมนางพญาปีศาจวารีชิ่งหนีไปพระเอกเกือบตามไปแล้วแต่นางเอกวิ่งมากอดไว้จากข้างหลังบอกอย่าตามไปไม่งั้นจะโดนพบตัวได้ก่อนจะเรียกชื่อพระเอกเบาๆบอกว่านางช่วยผูกผมให้นะพระเอกใส่ตาอ่อนลงไม่พูดอะไรแต่นั่งคุกเข่าให้นางเอกช่วยผูกผมให้เงียบๆแล้วพระเอกก็ค่อยๆเปลี่ยนกลับร่างเดิมนางเอกนั่งลงกอดพระเอกไว้เบาๆปลอบว่าไม่เป็นไรทุกอย่างผ่านไปแล้วพระเอกพูดเสียงสั่นว่าเกลียดสภาพเมื่อกี้มากน่าเกลียดเหมือนสัตว์ประหลาดเลยใช่ไหมแต่นางเอกบอกไม่เลยพระเอกสุดยอดมากตัวคนเดียวปราบปีศาจระดับ7ได้แต่ตอนที่นางแตะผ้าผูกผมครั้งนี้ไม่เห็นจะเป็นไรเลยพระเอกบอกว่านอกจากตัวเองแล้วเวลาคนอื่นแตะมันถึงจะมีปฏิกิริยานางเอกเลยพูดว่าเหมือนผ้าเนี้ยปกป้องพระเอกไว้แต่พระเอกก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าใครให้มาตั้งแต่จำความได้ก็ผูกผ้านี้ไว้แล้วตอนนั้นเองพื้นก็สั่นสะเทือนจนทั้งคู่ต้องรีบหนีพวกชาวบ้านโผล่มาหากัวซิลว่าไม่มีใครอพยพเลยเพราะราชาปีศาจวารีที่ยังไม่ตายขังทุกคนเอาไว้แล้วที่แท้เมื่อก่อนราชาปีศาจรอดอยู่ข้างนอกแต่คู่อยู่ข้างในราชาปีศาจเลยซ่อนตัวหลอกล่อให้คนเข้าหุบเขาไปให้คู่ตัวเองดูดกลืนความยึดติดจนพลังเพิ่มเป็นระดับ7เพื่อวันหนึ่งจะรอดออกมาได้มู่เหยาด่าว่าพวกปีศาจทำแต่ชั่วแต่ราชาปีศาจบอกว่าตัวเองเกิดจากพลังฟ้าดินไม่เคยทำร้ายใครจู่ๆก็ถูกพวกนักจับปีศาจบุกทำลายเขากิเลนบ้านเกิดแล้วก็ถูกกัวซิลนี่แหละไล่ล่ามาจนมุมที่นี่ทั้งหมดนี้แค่เพราะเกิดเป็นปีศาจงั้นหรอฝูอีกับมู่เหยาอึ้งเลยกัวซิลล็อกแรกบอกตัวเองทำตามคำสั่งเบื้องบนเท่านั้นพื้นเริ่มสั่นสะเทือนจนฝูอีเอาเจดีออกมากางค่ายกลตรึงภูเขาไว้ให้มู่เหยารีบเข้าไปช่วยพระเอกนางเอกให้กัวซิลพาชาวบ้านอพยพราชาปีศาจไม่ยอมให้มู่เหยาเข้าไปบอกถ้าตายก็ตายด้วยกันนี่แหละตอนนั้นเองที่ชุยกับโต้หย่าพยุงพ่อออกมาแต่ชุยกลับติดกำแพงค่ายกลออกมาไม่ได้เพราะว่าน้องเป็นปีศาจไงก็เลยออกมาไม่ได้น้องไม่สนใจสักนิดวิ่งกลับเข้าภูเขาไปเลยเพราะจะไปเตือนให้พระเอกนางเอกรีบออกมา
นางพญาปีศาจวารีโซเซออกมาท่าทางบาดเจ็บบอกว่านางไม่รอดแล้วให้พญาปีศาจจากนางไปซะบอกว่าที่ผ่านมาถ้าไม่เพื่อนางพญาปีศาจไม่เคยทำร้ายใครแล้วก็มีตบะหยุดอยู่แค่ระดับ5มาตลอดนางพญาปีศาจวารีเอาแก่นพลังทั้งชีวิตออกมาบอกว่าจะช่วยทุกคนยับยั้งการถล่มภูเขานี้มีข้อแลกเปลี่ยนเดียวคือต้องปล่อยคนรักตัวเองไปแต่พญาปีศาจวารีร้องไห้ไม่ยินยอมวิ่งฝ่าไข้กลเข้าไปหานางบอกว่าตัวเองก็ควรเข้ามาอยู่ในนี้กับนางตั้งนานแล้วถึงจะไม่มีวันออกไปได้แต่ทุกนาทีที่ถูกขังอย่างน้อยก็ยังได้อยู่ด้วยกันความผิดเดียวคือปล่อยให้นางเหงามานานต่อไปนี้ไม่มีใครแยกเราได้แล้วนางพญาปีศาจวารีอมยิ้มเบาๆแล้วก็จากไปชาวบ้านทุกคนมองภาพนั้นอึ้งกันไปหมดมู่เหยาเห็นฝูอีเกือบยันไม่ไหวก็จะวิ่งไปเอาตะบะปีศาจวารีมาแต่ฝูอีห้ามไว้บอกเดี๋ยวนี้เราไม่สมควรได้รับให้มู่เหยาเข้าไปช่วยพระเอกนางเอกตัวเองจะใช้ตะบะทั้งชีวิตคำเจดีนี้ไว้มู่เหยาใช้ชีวิตมาอย่างซื่อตรงตลอดมาอยากให้ตัวเองกลายเป็นคนไร้คุณธรรมมู่เหยาบอกว่าจะเป็นคนชั่วจนกัวซิวพุ่งเข้าไปบอกว่าตัวเองช่วยนางพญาปีศาจได้การค้นนี้ต้องสำเร็จวิ่งไปพูดกับปีศาจว่าในตำรากล่าวไว้ว่าปีศาจวารีเกิดจากน้ำเอื่อยตายแล้วไม่ดับกลับไปแหล่งกำเนิดก็จะรอดให้พานางกลับไปแช่น้ำที่นั่นแล้วนางจะฟื้นพญาปีศาจไม่เชื่อค่ะว่าหลอกตัวเองอีกแล้วถึงยังไงตัวเองก็ออกไปไม่ได้กัวซิวยกมือมาขออภัยอาจารย์และศิษย์พี่ทุกคนที่ใช้ชีวิตสร้างค่ายกลนี้แต่วันนี้ตัวเองรักษาค่ายกลไว้ไม่ได้แล้วก่อนจะกัดนิ้วมือใช้เลือดทำลายเขตอาคมดังเดิมโอ้โหมีวิชาเหมือนกันหรอแกกัวซิวล้มเลยหลังทำลายค่ายกลได้แต่ก็หันไปบอกพญาปีศาจวารีว่าถึงตาพี่ออกโรงพญาปีศาจเลยใช้แก่นปีศาจของคนรักช่วยค้ำยันทางภูเขาไว้จนฝูอีไม่ต้องใช้พลังเจดีอีกแล้วชุยวิ่งมาเจอพระเอกนางเอกที่กำลังกอดกันหลวมๆเพราะพระเอกเพิ่งเอาตัวช่วยบังนางเอกที่หินถล่มไว้ชุยรีบปิดตาหนีส่วน2คนนี้ก็สะดุ้งแล้วจุงมือกันหนีออกมาพญาปีศาจเอาร่างคนรักที่เปลี่ยนเป็นหยดน้ำจากไปบอกถ้ามีใครกล้าหลอกตัวเองจะกลับมาแก้แค้นแน่พระเอกถามมู่เหยาว่าปล่อยไปได้จริงๆใช่ไหมฝูอีกลับมาบอกว่าน้ำเอื่อยในตำนานอยู่ไกลถึงยอดเขาคุนหลุนแล้วยังต้องยอมใช้ร่างกายชำระบาปเป็น10เป็น100ปีกว่าจะเข้าไปได้และถ้าทำร้ายมนุษย์อีกเจดีกักวิญญาณก็จดจำกลิ่นไอปีศาจไว้แล้วถ้าทำชั่วอีกมันจะส่งสัญญาณเตือนแน่พระเอกจิจะว่าทิ้งไพ่ตายไว้นี่เองแต่ฝูอีบอกว่าเจดีกักปีศาจสามารถกักขังมวลหมู่ปีศาจไว้แต่ไม่สังหารเพราะไม่ว่าปีศาจจะทำผิดมากแค่ไหนก็สมควรได้โอกาสกลับตัวกลับใจมู่เหยาหันมาถามว่าพระเอกทำยังไงให้นางพญาปีศาจบาดเจ็บได้ทั้งที่ตอนแรกเรา4คนร่วมมือกันยังเอาแทบไม่อยู่พระเอกเครียดไม่รู้จะตอบยังไงนางเอกก็โผล่มาช่วยออกรับว่านางก็มาช่วยระเบิดพลังตุ้มๆตามๆจนรอดฝูอีก็ช่วยออกปากด้วยอีกคนอุ๊ยใส่ตาเหมือนรู้เห็นอะไรนะเนี่ยส่วนพระเอกก็กระซิบด่านางเอกกัน2คนมุ้งมิ้งฝูอีนั่งอยู่ริมน้ำคนเดียวแล้วก็เห็นภาพที่พระเอกแปลงร่างเป็นปีศาจแล้วจริงๆในที่สุดกัวซิวก็เดินมาลา4สหายนางเอกรีบถามว่าลากันแล้วไม่มีของที่มีประโยชน์ให้นางนอกจากยันกันยุงหรอกัวซิวรื้อๆค้นๆจนเจอถุงหอมกงซูที่สามารถสร้างบ้านเรือนได้นี่มันเป็นอาวุธสำคัญเลยนะยันใบเดียวก็สร้างบ้านบนพื้นราบได้แล้วแถมถุงนึงมีตั้ง10 ใบนางเอกตาวาวว่านี่สร้างบ้านเป็นร้อยหลังมูลค่าเป็น10,000 ตำลึงทองเลยแต่นี่ถึงจะไม่ใช่นักจับปีศาจที่เก่งกาจแต่ก็เป็นพ่อค้าได้อยู่ที่จริงกัวซิวก็กะเตรียมไว้ให้พวกชาวบ้านนั่นแหละนางเอกบอกว่าไม่รับหรอกถ้าอยากชดเชยให้ชาวบ้านก็เอาไปให้เองดิพระเอกย้ำว่าถ้าจะโดนชาวบ้านทุบตีก็ต้องไปโดนเอาเองที่จริงกัวซิวเป็นห่วงชาวบ้านแหละแต่ก็หลอกลวงเขาไว้เยอะหันมาอีกทีชาวบ้านมากมายเอาทั้งข้าวทั้งไข่มาให้บอกถึงจะหลอกยังไงก็รู้ว่าทำเพื่อพวกเราจนกัวซิวคำนับสุดตัวให้ชาวบ้านโถซึ้งที่โรงเตี้ยมพระเอกช่วยเฒ่าแก่นึกถึงร้านเดิมจนสร้างขึ้นมาใหม่หมดแถมในนั้นยังมีภาพภรรยาเฒ่าแก่เอาปลามาเสิร์ฟด้วยนางเอกมองแล้วยิ่งคิดว่ายิ่งอยู่โลกนี้นานนางก็ยิ่งผูกพันเพราะทุกตัวประกอบตัวละครล้วนอบอุ่นใจดีมีชีวิตจิตใจเหมือนกับนิยายของฝูโจวที่นางรักมากนี่สิมันถึงจะเป็นเรื่องที่ฝูโจวสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วนางเอกก็จำทีเดียวแล้วสลบไปเลยพระเอกรับตัวนางเอกไว้ถึงได้รู้ว่านางเอกเป็นหวัดตัวร้อนแบบไม่รู้ตัวพระเอกมาหาซื้อยาในตลาดแต่ไม่มีของชุยที่แปลงเป็นปิ่นไม้พยายามจะโผล่หัวออกมาเพราะได้กลิ่นพวกเดียวกันก็เจอปีศาจสมุนไพรที่ออกมาขโมยของกินพอดีพระเอกเลยขู่ให้พาไปหาของหน่อยชุยทนไม่ไหวไปปลุกนางเอกออกมาดูคือว่าพระเอกต้มน้ำรอแล้วก็จับปีศาจสมุนไพรมาครบจะเอามาตัดหนวดเคราคนละนิดละหน่อยมาต้มยาให้นางเอกสรุปว่านางเอกเป็นคนสั่งให้ปล่อยทุกคนไปให้หมดแล้วก็พาพระเอกมาต้มน้ำตาลเคี่ยวพระเอกต้มไปก็บ่นไปว่าแค่จับปีศาจมาทำยาก็จบแล้ว
แล้วนางเอกกลับบอกว่าปีศาจก็คนเหมือนกันพระเอกนี่แอบมองนางเอกอมยิ้มเลยนะนางเอกต้มน้ำตาลเคี่ยวเพื่อขอแลกกับสมุนไพรจากตัวปีศาจทุกคนคนละนิดละหน่อยทุกคนชิมแล้วก็ชอบใจรีบยื่นของแลกกันใหญ่นางเอกน่ารักมากเย็นนั้นนางเอกแกล้งเอาขนมยัดใส่ปากพระเอกเพราะตอนแรกพระเอกไม่ยอมกินแล้วพูดว่านี่เราช่วยกันทำนะลองชิมหน่อยพระเอกอึ้งไปเลยพอนางเอกถามว่าหวานไหมก็ไม่ยอมตอบตอนนี้ดัชนีความรักพุ่งไปถึง 55% แล้วค่ะมู่เหยาถามฝูอีว่ามาในใจคืออะไรกันแน่ถึงติดอยู่ในแดนมายานานมากทั้งที่ตะบะสูงที่สุดนางไม่เคยรู้เลยว่า5 ปีมานี้ฝูอีผ่านอะไรมาฝูอีเงียบไม่ยอมบอกจนมู่เหยาพูดว่านางพร้อมจะเคียงข้างไม่ว่าเรื่องที่ผ่านมาจะเป็นอะไรก็ตามฝูอีก็แค่ยิ้มให้เศร้าๆเท่านั้นนางเอกเลือดกำเดาไหลไม่หยุดเพราะพวกปีศาจที่พระเอกไปตามหามาล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรล้ำค่าที่ตะบะสูงมากใช้นิดเดียวก็ได้ผลมหาศาลพระเอกไปตามหาทั้งคืนก็ยังเจอไม่กี่ต้นชุยทักว่า2 คนเนี่ยต้องเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแน่เลยใช่ไหมนางเอกถึงเพิ่งนึกได้ว่านางเลิกคิดเรื่องพิชิตใจพระเอกตามเควสไปตั้งนานแล้วมู่เหยามาหานางเอกเลยให้ชุยซ่อนตัวไว้แต่ชุยแปลงร่างเป็นไม้คันหลังโถเกือบถูกจับได้แล้วลูกที่จริงมู่เหยารู้นานแล้วแถมยังให้ชุยเดินทางไปด้วยกันได้มู่เหยาบอกฝูอีว่าน้องก็แค่ปีศาจพลังน้อยแถมนางเอกยังเห็นเป็นเพื่อนให้ตามไปด้วยก็ไม่เป็นไรทั้ง4เดินทางต่อไปยังเขตนอกภูเขาหรือชายแดนของแผนภาพนั่นเองเส้นทางเดินยากมากจนนางเอกบ่นกระปอยกระแปะตลอดทางจู่ๆทั้งหมดก็เห็นหุ่นแพนด้ากลางป่านางเอกยังวันนี้ยังกระทะลุมิติมาเลยแป๊บเดียวทั้งหมดก็วนกลับมาที่เดิมใช้คำพูดแบบเดิมๆคุยกันมีนางเอกคนเดียวที่รู้สึกว่ามันผิดปกติแต่ทุกคนที่เหลือไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นพอนางเอกพยายามจะเตือนทุกคนก็หายไปหมดแล้วนางเอกก็เหมือนถูกดูดให้หลุดกลับเข้าไปในเกมทุกอย่างในเกมดำเนินไปตามแผนฝูอีบอกมู่เหยาว่าหลอกลวงนางมาตั้งแต่แรกและไม่ได้รักส่วนนางเอกก็ตายไปเพราะเป็นแค่นางรองและมาหลอกใกล้ชิดตอนจบพระเอกกลายร่างเป็นปีศาจส่วนมู่เหยาก็เสียใจที่ถูกทุกคนหลอกลวงจนร่างกายมีไอดำออกมาก่อนจะพุ่งไปสู้กับพระเอกจู่ๆน้องหมีแพนด้าก็บอกนางเอกว่าพอดีระบบผิดพลาดนิดหน่อยนางเอกเลยถูกดูดไปที่ตอนจบโดยไม่ได้ตั้งใจตอนนี้ให้กลับไปดำเนินเรื่องต่อได้แล้วปะท้อนางเอกเพิ่งรู้ว่าแพนด้าเป็นหนึ่งในตัวกลางของระบบแต่ก็รีบถามว่าตะกี้คือตอนจบจริงดิระบบบอกว่าใช่ยกเว้นว่านางเอกจะออกนอกเส้นเรื่องเดินทางไปขอบโลกถ้าสัมผัสกับเขตแดนระบบจะปรับให้ NPC ทุกตัวลืมเรื่องราวขอบโลกไปอัตโนมัติมีนางเอกคนเดียวที่จำได้แต่พอถามว่าทำยังไงถึงจะกลับเส้นเรื่องหลักได้ระบบก็ไม่ตอบแล้วนางเอกก็วาร์ปกลับมานางเอกกลับมาเห็นมู่เหยาก็รีบวิ่งไปกอดและล่ำละลักพูดว่าพระเอกไม่เคยหลอกนางส่วนนางเอกก็เป็นพี่น้องที่ดีของมู่เหยาฝูอีก็ชอบมู่เหยาทำเอาทุกคนลึกลักนางเอกพูดรัวๆว่าทุกคนจริงใจต่อกันต่อให้มีอะไรก็ห้ามระแวงกันเด็ดขาดจนมู่เหยาต้องรีบปลอบจู่ๆก็มีนกทองคำสื่อสารจากหอดูดวงหลวงโผล่มาพร้อมกับป้ายหยกสกุลมู่เหยารับมาแล้วบอกว่าต้องไปเมืองเซิ่งจิงหรือเมืองหลวงแล้วนางเอกคิดในใจว่าเนื้อเรื่องกำลังกลับเข้าเรื่องหลักแต่แบบนี้ก็แปลว่าทุกคนต้องเดินไปสู่จุดจบที่นางเห็นงั้นหรอคืนนั้นทุกคนนั่งคุยกันว่าจะไปทางไหนนางเอกฟังแล้วรีบบอกว่าให้นั่งรถมาแล้วไปทางบกดีกว่าทางที่เดินทางทางเนี้ยมันช้ากว่ามู่เหยาก็ตามใจแต่ที่จริงนางเอกอยากมีเวลาอยู่กับทุกคนอย่างมีความสุขให้นานอีกนิดแล้วคืนนั้นนางเอกก็โผล่มาชวนพระเอกที่นอนริมน้ำคุยกันนางเอกถามถึงพ่อแม่พระเอกเจ้าตัวก็จำได้ว่าเคยมีแม่ที่ผูกผ้าผูกผมนี้ให้แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงไหมเพราะจำหน้าตาอะไรไม่ได้แล้วส่วนพ่อยิ่งไม่มีความทรงจำเลยนางเอกพูดว่าถ้าเป็นตัวเองคงสงสัยว่าพ่อแม่เป็นใครหน้าตาแบบไหนตามหาตัวเองหรือเปล่าพระเอกตาเศร้าพูดว่าไม่เพราะตัวเองก็โตมาได้นี่ไม่ต้องการพ่อแม่สักนิดโถนางเอกยังพูดว่าน่าแปลกที่พระเอกไม่มีความทรงจำก่อน7 ขวบเลยพระเอกก็ไม่สนบอกให้รีบนอนซะนางเอกแอบคิดว่าถ้าหาประวัติของพระเอกที่ฝูโจแต่งไว้นอกหนังสือเจอก็ดีจะได้ช่วยพระเอกได้รู้ว่าทำไมถึงเป็นครึ่งปีศาจเช้าวันต่อมาฝูอีเดินมาบอกว่านางเอกท่าทางเศร้าๆมู่เหยาเลยหันมาหาเรื่องพระเอกทันทีว่าแกล้งนางเอกใช่ไหมล่ะไปหาทางง้อเอาเองนะฝ่ายนางเอกนั่งเศร้าจนชุยถามว่าเป็นอะไรนางเอกบอกว่าในใจเหมือนมีหินหนักๆอยู่อ่ะพระเอกก็เดินมาบอกว่าให้ไปด้วยกันเดี๋ยวนี้แล้วลากนางออกไปเลยพระเอกพานางเอกมาที่สวนดอกไม้ริมน้ำเอาคอปเตอร์ใบไผ่มาให้บอกว่าเอามาปลอบเพราะมู่เหยาบอกชุยรีบแซวว่าพระเอกแหละไม่ใช่คนอื่นหรอกจนเกือบจะโดนพระเอกเก็บ นาง
เอกปล่อยแล้วร่วงแหมะแต่พระเอกเอามาปั่นแล้วใบไผ่บินไปไกลเลยชุยเห็นแล้วแปลงร่างเป็นใบไผ่มากมายออกมาล่องลอยไปตามลมสวยมากพระเอกแอบเผลอมองหน้านางเอกส่วนนางเอกก็ยิ้มน่ารักสุดๆนางเอกจับได้แล้วว่าพระเอกแอบใช้ยันให้ใบไผ่ลอยไปตามใจสั่งเลยพูดว่าคนเราบางทีก็มีเรื่องมากมายที่ควบคุมไม่ได้บางทีก็ทำได้แค่ไขว่คว้าเต็มที่แล้วแต่โชคชะตาจะพาไปแล้วอธิษฐานขอกับสายลมให้สวรรค์มอบเรื่องราวประหลาดใจให้เราบ้างพระเอกอึ้งแป๊บหนึ่งแล้วชวนกลับนางเอกก็ยังไม่คืนใบไผ่ให้บอกจะเอาไปแก้ไขก่อนแล้วค่อยเอามาคืนบนรถม้าฝูอีถามว่าใครเป็นคนเรียกตัวมู่เหยานางก็บอกเจ้าไทเฟยที่จริงแล้วป้ายหยกแต่ละสกุลมีความหมายมากเรียกได้ว่าแทบจะมอบชีวิตยิ่งกับพวกนักจับปีศาจยิ่งสำคัญฝูอีเดาว่าไม่แน่บรรพบุรุษสกุลมู่อาจมีคนเคยติดต่อกับเจ้าไทเฟยมาก่อนถึงยอมมอบสิ่งนี้ให้แต่มู่เหยาก็ไม่รู้เหมือนกันทำได้แค่ทำตามป้ายหยกเท่านั้นฝูอีบอกว่าจะช่วยเองถ้าเป็นคำขอที่ไม่ถูกต้องก็จะปกป้องนางพระเอกรีบบอกว่าไม่หรอกมีตัวเองก็พอแล้วนางเอกนั่งหลับสับประงกอยู่ก็ลืมตามมาจับมือมู่เหยาบอกนางเองก็จะช่วยน่ารักจนพระเอกแอบอมยิ้มระหว่างแวะพักนางเอกก็นั่งคิดหัวแทบแตกจำได้ว่าตอนไปเมืองหลวงก็มีมือที่3พอฝูอีแยกไปพระเอกเลยไปหาเรื่องฝูอีเพื่อมู่เหยาปะทะกันจนพลังปีศาจเสียการควบคุมพระเอกเข้าฝ่ายมืดไปอย่างสมบูรณ์แล้วทุกคนก็เดินทางไปสู่จุดจบอันน่าเศร้าเรียกว่าทุกอย่างเริ่มจากเมืองหลวงนี่แหละแต่ไม่รู้ทำไมนางถึงจำได้แบบลางเรือนมากก่อนออกเดินทางนางเอกแอบเรียกฝูอีไว้บอกว่าเข้าเมืองหลวงต้องระวังเคราะห์จากผู้หญิงจนฝูอีถามว่าเปลี่ยนจากนักจับปีศาจมาเป็นหมอดูแล้วงี้นางเอกคือตั้งใจมากว่าจะปกป้องทุกคนให้ได้โดยเฉพาะพระเอกจะไม่ยอมให้เข้าฝ่ายมืดไปเป็นอันขาดนางเอกตั้งใจจะเปลี่ยนตอนจบให้กลายเป็นดีให้ได้จริงๆแล้วทั้ง4คนก็ร่วมกันออกเดินทางผ่านป่าเขาน้ำตกเล่นกันไปตลอดทางหัวเราะกันไปตลอดทางจนในที่สุดก็เข้าเขตเมืองเซิ่งจิงระหว่างแวะพักที่โรงน้ำชาก่อนเข้าประตูเมืองนางเอกทำท่าจริงจังบอกมีเรื่องจะพูดลากเอาชุยออกมาด้วยบอกว่าหลังจากเข้าเมืองพวกเราต้องสามัคคีเชื่อใจกันให้มากกว่าเดิมนะจนทุกคนพยักหน้ารับนางเอกยังตั้งชื่อกลุ่มด้วยจ้าแบบว่าต้องมีชื่อทีมเพื่อความฮึกเหิมตั้งชื่อล่วงหน้าว่า4จอมยุทธป่าไผ่ชุยบอกว่าตัวเองเป็นแค่หน่อไม้นางเอกก็บอกต้องมีปณิธานโตไปก็เป็นป่าไผ่เองแหละจนทุกคนขำนางเอกก็ควักธงกับเข็มกลัดออกมาอีกต่างหากลูกเสือเหรอคะลูกทุกคนดูแล้วแบบไม่ติดได้ปะเข็มกลัดเนี่ยนางเอกก็แกล้งเอาไปแปะหัวเล่นน่ารักพระเอกทำเป็นปากแข็งแต่ที่จริงแอบอมยิ้มแหมตอนนั้นเองก็มีคุณชายท่าทางรวยคนหนึ่งหรือท่านโหรั่วซื้อที่ฟังข่าวว่าทั้ง4เข้าเมืองมาแล้วก็สั่งลูกน้องให้ไปประกบก่อนเจ้าไทเฟยให้ได้ตอนนี้เองอาวุธโบราณที่ชื่อจันเซี่ยวข้างขึ้นที่สงบนิ่งมาเป็น100 ปีจู่ๆก็เกิดสั่นสะเทือนจนทุกคนฮือฮานึกว่าเป็นลางร้ายนี่คืออาวุธโบราณของมู่ชิงซือที่ฝังอยู่ในหินมาเกือบ1,000 ปีที่มันรอนักจับปีศาจระดับฟ้าคนใหม่มาเป็นเจ้าของหรือเปล่าตำนานดาบก็มาแกนางเอกเดินในเมืองท่าทางตื่นเต้นมู่เหย่าจะตามฝูอีไปดูที่พักให้พระเอกเดินเล่นในเมืองเป็นเพื่อนนางเอกไปก่อนนางเอกไปถูกใจสร้อยเปลือกหอยที่เหมือนดรีมแคชเชอร์แต่ราคาแพงมากจนนางเอกไม่ยอมซื้อต่อเอากะจะเอาให้ได้แต่เท่าแก่ไม่สนเพราะมีคนซื้อไปพระเอกแกล้งทำเป็นด่าแต่วิ่งกลับไปทางเดิมเว้ยมู่เหย่ากับฝูอีมายืนดูวิหารชิงซ่านอันใหญ่โตที่นี่เจ้าไทเฟยก็เป็นคนสั่งให้สร้างขึ้นใช้เงินใช้ทองของประชาชนแต่ทุกคนก็บอกว่าไทเฟยประหยัดอดออมเก็บเงินมาสร้างศาลาสร้างวัดมากมายองค์หญิงตัวอย่างลูกสาวไทเฟยก็จะจัดงานแต่งที่วิหารนี้วันที่8 เดือนหน้ามู่เหย่ายังเชื่อว่าต้องมีเบื้องหลังอะไรอีกแน่พระเอกวิ่งตามลูกค้าที่เพิ่งซื้อของไปแล้วให้เงิน2 เท่าแต่หันกลับมานางเอกหายไปแล้วนางเอกเดินอยู่ก็เข้าไปดูร้านว่านเจินซึ่งก็คือเคาน์เตอร์แบรนด์ดีๆนี่เองในนี้มีเหล้าปีศาจวานทะเลบูรพาก็คือว่าของที่นี่ผสมเลือดปีศาจทั้งหมดทุกอย่างน่ากลัวมากจนชุยที่เป็นปิ่นยังสยองแต่ละอย่างฟังแล้วน่าขนลุกในร้านเหมือนจะมีปีศาจเด็กน้อยที่โดนจับมาอีกต่างหากพระเอกเดินตามมาก็ถามพวกร้านว่าเห็นเด็กผู้หญิงท่าทางผงผางแต่จริงใจน่ารักไหมนั่นไงตกหลุมรักเขาไปแบบเต็มๆแล้วใช่ปะนางเอกเห็นปีศาจน้อยกำลังจะถูกซื้อไปเป็นของเล่นก็รีบพุ่งไปขอซื้อทั้งที่เงินแทบไม่มีแต่เจ้าของร้านรีบมาบอกว่าขอแลกกับปิ่นไม้ไผ่หรือปีศาจที่เอามาทำเป็นตัวยาได้หลากหลายนางเอกตกใจมากไม่ยอมขายแต่โดนล้อมไว้สุดท้ายพระเอกเป็นคนมาช่วยทั้งที่ยังไม่ทันทำอะไรแต่เฒ่าแก่ก็แกล้งล้มลงร้องโวยวายว่าถูกทำให้เสียหายมากมายจะเรียกคนมาจับพระเอกยังมองตาปริบ
มู่เหยากับฝูอีเข้ามาก็เตรียมจะจ่ายให้ทั้งที่ทุกคนไม่ได้ทำแต่โดนเรียกเงิน800ตำลึงทองนางเอกที่ยังสงบอยู่ตะกี้แทบรีดไปหาเรื่องจนพระเอกต้องรีบห้ามพอดีมีชายหนุ่มคนนึงเข้ามาบอกเดี๋ยวชดใช้ให้พอออกมาก็บอกว่าแค่มาทักทายแทนเจ้านายแล้วไปเลยมู่เหยากอดอกบอกสงสัยตั้งแต่เข้าเมืองพวกเราก็โดนจับตาแล้วให้กลับโรงเตรียมกันก่อนพรุ่งนี้ค่อยเข้าวังคืนนั้นพระเอกเอาสร้อยเปลือกหอยออกมาดูแล้วถอนหายใจเก็บไว้ในอกเสื้อนางเอกตามออกมาถามว่านอนไม่หลับหรอนางก็เหมือนกันเพราะคิดเรื่องวันนี้อยู่ตลอดนางคิดว่าโลกใบนี้ไม่เป็นมิตรกับปีศาจเลยนางไม่คิดว่ามันจะถึงขั้นนี้มิน่าพระเอกถึงไม่ยอมรับว่าเป็นปีศาจพระเอกมองตาบอกตัวเองไม่ใช่แค่เป็นมนุษย์ที่โดนวิชานี้ทำร้ายแล้วก็เถียงกันฝูอีเดินมาบ่นว่าให้ใส่ใจนางเอกที่เป็นผู้หญิงบ้างพระเอกก็ขึ้นเกือบไปตีกันแล้วจนนางเอกต้องห้ามไว้พอคิดได้ว่าตอนจบที่นางเห็นทั้งคู่สู้กันเลยพยายามสลายความบาดหมางพยายามพูดถึงข้อดีของฝูอีแต่พระเอกยิ่งขึ้นเข้าใจว่านางเอกด่าว่าตัวเองเป็นคนพูดไม่รู้ฟังเดินหนีไปเลยวันต่อมาทั้ง4เข้าเมืองหลวงทางประตูหัวมุมนางเอกยังไม่ไวเตือนฝูอีเรื่องเคราะห์เกี่ยวกับผู้หญิงอีกจนพระเอกบ่นว่าจะไปยุ่งอะไรกับเขาในที่สุดทุกคนก็ได้เจอเจ้าไทเฟยมู่เหยาแนะนำว่านางคือหัวหน้าสกุลไทเฟยให้คนเชิญแค่มู่เหยากับพระเอกไปส่วนนางเอกกับฝูอีไปพักก่อนถ้าทางเจ้าไทเฟยดูสนอกสนใจมากมีถามรูอี้หมัวว่าเหมือนมากด้วยใช่ไหมที่ตำหนักเฟิงหยางองค์หญิงต้วนหยางหลี่ซ่งหมิ่นบีบคอตัวเองแต่ละมือว่ามีคนจะฆ่าพอพระเอกกับมู่เหยาเข้ามาก็ใช้อาคมเช็คองค์หญิงเกิดอาละวาดส่วนมู่เหยาใช้ยันทำให้องค์หญิงสงบลงนางเอกกับฝูอีนั่งรอที่ศาลาในวังพอมีสาวใช้เอาขนมมาส่งแล้วถามประวัติชวนคุยนางเอกก็รีบมาขวางไว้ข้างหน้าแล้วหาเรื่องให้ช่วยพาชุยไปดูอุทยานหลวงดูฮวงจุ้ยหน่อยทั้งที่ชุยก็ไม่อยากไปนี่จะคุมผู้ชายแทนพี่สาวมู่เหยากลับมารายงานไทเฟยว่าตำหนักองค์หญิงไม่มีปีศาจเลยใช้ทุกวิธีเช็คแล้วก็ไม่เจออะไรสักนิดที่แท้พวกจากหอดูดาวหลวงก็บอกว่าไม่มีเหมือนกันว่ะไทเฟยเลยต้องเชิญทั้งคู่มาเช็คด้วยตัวเองเพราะเป็นสกุลที่ไทเฟยไว้ใจที่สุดไทเฟยเชื่อว่าที่องค์หญิงเป็นแบบนั้นเป็นเพราะปีศาจเพราะหมอหลวงตรวจแล้วก็บอกชีพจรนางปกติทุกอย่างไทเฟยถึงกับพูดว่าถ้าพ่อนางอยู่ก็ดีสินะพระเอกหงุดหงิดจะเดินหนีแล้วแต่มู่เหยาห้ามไว้บอกไทเฟยว่านางจะทำตามป้ายยกของสกุลแน่และจะตรวจสอบให้ดีก่อนวันงานแต่งจะมาถึงท่านโหรั่วซื้อที่กำลังจะแต่งกับองค์หญิงเดือนหน้าพอได้ข่าวว่าสกุลมู่มาก็รีบเข้าวังมาเลยแต่ระหว่างทางท่านโหเห็นนางเอกไกลๆก็ตาเป็นประกายวิ่งวับถามคนสนิทว่านี่ใครนั่นคนที่มีดวงความรักน่าจะเป็นนางเอกซะแล้วท่านโหรัวซื้อแวะมาหาไทเฟยพอรู้ว่าพวกพระเอกนางเอกหาอะไรไม่เจอก็แอบยิ้มแล้วบอกว่าให้ตัวเองหาวิธีดีกว่าไทเฟยพูดว่ารัวซื้อรู้จักโตแล้วให้ลูกสาวนางแต่งด้วยก็วางใจแต่รัวซื้อหน้าแย่มากลูกน้องรัวซื้อมาเชิญเดอะแก๊ง4คนไปกินข้าวบอกจะเลี้ยงเองทุกคนก็เลยยอมไปซึ่งหอที่จัดเลี้ยงก็คืออลังการงานสร้างตกแต่งสวยงามมีนางรำกับแขกเพียบห้องที่แพงที่สุดก็เป็นรัวซื้อที่จองไว้ทั้งปีนางเอกชมเปาะว่าเป็นคนรวยที่ใจกว้างมากแต่พอเดินเข้าห้องมาก็อึ้งแบบว่ารวยจนขนเอาของทุกอย่างมาไว้ในนี้ความเรียบง่ายไม่มีสักนิดเรียกได้ว่าไร้รสนิยมจนพระเอกจิกเอาเสี่ยวยังบอกว่าที่เนี่ยยังสู้บ้านของท่านผู้นั้นไม่ติดเลยรัวซื้อมาสายมีลูกน้องปากเปียกปากแฉะให้รักษามาดไว้มั่งมาถึงตอนที่ทุกคนกำลังจะกลับเพราะรอนานแล้วแต่พอนางเอกเปิดประตูมารัวซื้อก็ล้มแปะลงไปจนจุกพอหันไปเห็นว่าเป็นนางเอกก็ส่งสายตาวิ่งวับจีบสาวทันทีทั้งที่ยังอยู่ในท่าล้มแหมพระเอกรีตาเลยแกฝูอีเห็นแค่หน้าก็รู้แล้วว่ารัวซือเป็นใครพี่ฉลาดมากที่แท้รัวซือคือท่านโหเจ้ารัวซือที่รับหน้าที่หัวหน้าโหรหลวงของหอดูดาวหลวงประเด็นก็คือบนพัดรัวซือเขียนชื่อไว้ตัวเบ้อเริ่มแหมประกาศขนาดนั้นส่วนนางเอกก็ฟังแล้วคิดตามว่านี่มันคือ NPC อีกตัวที่นิสัยเจ้าสำราญเป็นคนเจ้าชู้เหมือนพ่อแห่งเมืองหลวงพอนั่งกินข้าวกันรัวซือก็เอ่ยปากจีบนางเอกบอกว่าอยากได้พัดใช่ไหมให้นางเอกเอาไปเล่นนางเอกปฏิเสธแทบแย่ส่วนพระเอกประชดใหญ่รัวซื้อไม่เลิกเตาะสาวบอกคุณหน้านางเอกเหมือนจะเคยเจอกันนางเอกก็ยิ้มใหญ่คิดในใจว่าบทจะเชยอะไรขนาดนี้พระเอกหันมาเห็นก็ยิ่งปรี๊ดคิดว่านางเอกยิ้มเพราะดีใจสินะมู่เหยาเข้าเรื่องพูดถึงองค์หญิงรัวซื้อก็ตอบรับทันทีว่าใช่ปะล่ะนางถูกปีศาจแหละไม่ใช่ว่าจะถูกคนวางยาองครักษ์ตั้งเพียบจะวางยาข้างหมอนได้ยังไงแถมองค์หญิงระวังตัวจะตายพูดซะจนคนสนิทกระแอมจนคอเกือบแตกแล้วโอ๊ย
เผยพิรุธไปหมดทุกอย่างรับประกันว่าจะไปบอกไทเฟยให้เองว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วอย่างแน่นอนเกือบจะพูดมากจนคนสนิททนไม่ไหวลากรัวซือให้กลับพอออกมาก็บ่นว่าพูดมากไปแล้วรุ่นพี่รัวซืออย่างกอดอกบอกนายว่าเก็บหลักฐานเรียบร้อยแล้วไงรัวซือนี่มันบ้าหรือมันโง่ลูกน้องอ่อนใจมากแต่ทำอะไรไม่ได้ที่จริงสองนายบ่าวนี่แค่ไม่อยากแต่งก็เลยใช้กำยันฝันที่ฤทธิ์อ่อนโยนสุดแต่ไม่รู้ทำไมองค์หญิงถึงเป็นเบอร์นี้รัวซือยื่นปากบอกถ้ามีอะไรขึ้นมาตัวเองจะบอกว่าแค่ลูกน้องเป็นคนทำลูกน้องเซ็งบอกกำจัดหลักฐานไปหมดแล้วลูกพี่แต่พวกพระเอกสงสัยแน่ส่วนข้างในทุกคนก็สุมหัวกันว่ารัวซือมีเหตุจูงใจอะไรถึงได้ลงมือองค์หญิงคนนี้เป็นน้องสาวคนเดียวของเต้เลยนะนางเอกยื่นหน้ามากระซิบว่านี่ไม่รู้อะไรซะแล้วยิ่งเป็นคนรู้จักยิ่งมีแรงจูงใจนางเอกคือเอาความคิดจากโลกปัจจุบันมาจ้ะถ้ามีเหยื่อต้องสืบจากคนรอบตัวแฟนเก่าพวกนี้ก่อนหน้าตาเจ้าเล่ห์ซะจนพระเอกเล่มู่เหยาเห็นด้วยบอกว่ารัวซือนี่แหละเป็นคนวางยาในกำยันข้างหมอนแน่แต่เช็คแล้วไม่เจออะไรไร้ร่องรอยสุดท้ายเลยบอกว่านางกับฝูอีจะไปเช็คที่หอดูดาวหลวงเพื่อจะมีหลักฐานหลงเหลืออยู่ส่วนนางเอกไปด้วยมันจะอันตรายเกินมู่เหยาให้พระเอกอยู่กับนางเอกด้วยความไม่วางใจให้นางอยู่คนเดียวพระเอกแอบอมยิ้มจ่าแหมแต่ก่อนต้องตามแค่พี่สาวตอนนี้เริ่มมีนางเอกแล้วระหว่างทางในเมืองพระเอกกับนางเอกได้ยินว่าที่หอวันเจินก็มีจวนโหสั่งของจากที่นี่ไปเยอะแยะคืนนั้นทั้งคู่เลยแอบมาดูลาดเราที่นี่นางเอกให้ช่วยดูต้นทางให้ส่วนฟูอีกับมู่เหยาก็ไปสำนักดูดาวหลวงแล้วทะลุอาคมป้องกันเข้าไปได้อย่างง่ายดายแล้วทั้งคู่ก็เจอกับอาวุธจันเซี่ยวข้างขึ้นที่กำลังสั่นสะเทือนมู่เหยารีบให้ฟูอีลองดึงออกมาเผื่อฟูอีจะเป็นคนในตำนานก็ได้แต่ฟูอีลองแล้วก็ยังดึงไม่ออกนางเอกพระเอกย่องเข้าไปในร้านนางเอกเกาะชายเสื้อพระเอกท่าทางน่ารักพอรู้ตัวนางเอกจะหนีแต่พระเอกหยิบไว้ว่าอย่าไปไกลทั้งสองคนเข้าไปคุยบัญชีดูก็เห็นว่าที่นี่สั่งซื้อส่วนผสมกำยานมากมายแต่มีส่วนผสมประหลาดพร้อมกับเลือดปีศาจตรงไห่นางเอกรีบหยิบส่วนผสมเพียบกะเอาไปให้ฝูอีดูเชื่อว่าฝูอีมีความสามารถต้องรู้แน่ว่าในนี้มันมีอะไรที่ผิดพระเอกหันมาดึงแขนเสื้อนางเอกแล้วจ้องตาพูดว่าขอโทษที่เคยด่านางเอกมากมายที่จริงแค่ปากไม่ตรงกับใจคิดว่านางเป็นผู้หญิงที่งดงามจริงใจที่สุดในใต้ล่าจนนางเอกเขินแล้วพระเอกก็ดึงนางเอกมาใกล้บอกที่จริงแอบรักนางมานานแล้วก้มลงมาเหมือนจะจูบแต่ที่จริงนี่มันเป็นแค่ภาพฝันเพราะว่านางเอกดันดมส่วนผสมประหลาดอะไรเข้าไปแล้วแกพระเอกปลดคาถาแล้วจะลากนางเอกกลับนางเอกก็หันมาพูดคำเดียวกันเป๊ะว่าขอโทษที่ชอบพูดไม่ดีด้วยที่จริงนางชอบพระเอกมานานแล้วก่อนจะดึงแขนพระเอกมาใกล้แล้วเข้าไปจูบเลยพระเอกตกใจแต่ก็จูบตอบนางเบาๆอ้าวนี่ก็เห็นภาพฝันอยู่เช่นกันแกชุยเข้ามาตามเห็นทั้งคู่ยืนเคลิ้มคนละมุมทำปากเหมือนจูบอะไรบางอย่างก็งงถามเป็นไรกันเนี่ยโอ๊ยตลกโดนกำยานปีศาจเลือดปลาวาฬกันทั้งคู่แกคือมันทำให้คนเห็นสิ่งที่ปรารถนาที่สุดในใจชุยถามว่าเห็นอะไรกันหรอพระเอกนางเอกอึ้งสบตากันแป๊บเดียวหลอกแหลกไม่กล้ามองหน้าชุยเห็นปีศาจน้อยที่ถูกจับมาเพียบพระเอกกับนางเอกก็เลยช่วยปล่อยปีศาจไปจนหมดแล้วจูงมือกันวิ่งหนีออกมาพร้อมกับคลังร้านนี้ที่ระเบิดเป็นสีรุ้งตุ้มตามอยู่ข้างหลังแหมสนได้น่ารักเชียวนะคืนนั้นนางเอกไม่ยอมนอนพลิกไปพลิกมาทั้งคืนจนชุยที่ปลอมเป็นปิ่นบนหัวแงว่าเห็นอะไรบอกตัวเองมาเหอะน้องนอนไม่หลับแล้วนะจนนางเอกเอาปิ่นน้องมาเคลื่องทิ้งส่วนพระเอกก็นอนไม่หลับเหมือนกันจู่ๆนางเอกก็มากระแสะข้างๆถามว่าเห็นอะไรอะแล้วเบียดมานอนใกล้จนพระเอกถูกดันไปติดเตียงท่าทางเขินที่ไหนได้พอลืมตามาเดินเป็นชุยที่มากระแสนี่ก็ยังฝันอยู่ชุยบ่นว่ามาขอนอนด้วยเพราะนางเอกไม่หลับสักทีเอาแต่ดิ้นแล้วก็เตะเตียงไปมาพอหลับก็ละเมอเรียกชื่อพระเอกในฝันจนพระเอกหันมาถามว่าจริงปะชุยบ่นว่าเรียกชื่อพระเอกตั้งหลายทีตัวเองเป็นเด็กต้องนอนเยอะๆนะถึงจะโตไปเป็นจอมยุทธได้พระเอกฟังแล้วเอาผ้าห่มมาคลุมโปงหัวเราะคิกคักอยู่คนเดียวจนชุยลุกขึ้นมาแงว่าทำไมไม่มีที่ไหนนอนหลับดีๆได้เลยเนี่ยตอนเช้าสองคนนี้ท่าทางง่วงมากมาเจอกันแล้วก็แย่งกันด่าว่าขอบตาดำจะแย่แล้วฟูอีกับมู่เหยากลับมาพร้อมกับกำยานเลือดปีศาจปลาวาฬชั้นเลิศที่โคตรแพงคุณภาพระดับดีสุดแค่หยดนิดเดียวก็ใช้อาคมควบคุมภาพหลอนได้พวกชนชั้นในเมืองชอบเอามาใช้กันแต่ปกติแค่เครื่องช่วยยามสรรพคุณภาพหลอนมันจะหายไปหมดพระเอกเผลอพูดว่าเครื่องช่วยยามอะไรเมื่อคืนทั้งคืนเลยนะก่อนที่นางเอกจะหันขวับกลับมาถามว่าเมื่อคืนทำไมพระเอกกลับลำ180องศาบอกเปล่าเมื่อคืนหลับสบายจนฟ้าสางแต่แล้วทั้งกลุ่มก็พูดกันว่าถ้าเช็คแล้วทุกอย่างไม่มีปัญหาก็เหลือเพียงความเป็นไปได้เดียวแล้วก็พยักหน้าให้กันตอนนั้นสำนักดูดาวหลวงก็ส่งคนมาเชิญไปพบ
ผู้ดูแลคนนี้เป็นผู้นำนักจับปีศาจหลวงเป็นหัวหน้าเรือนเสวียนเทียนอันดับ1จากทั้ง12เรือนในสำนักดูดาวแหม่ยิ่งใหญ่แต่พอเข้ามาทุกคนก็เซ็งๆเพราะมันก็คือกวนซิลเองจ้าปะโทนึกว่าบทจะหมดแล้วพี่แกยังกลับมาอีกกวนซิลไม่รู้จะปิดเรื่องปีศาจวารียังไงก็เลยแต่งเรื่องรับสมอ้างว่าเป็นคนปราบปีศาจเองจนได้โปรโมทเลื่อนขั้นปรื้ดเดียวนางเอกเปิดเลยว่าทำไมไทเฟยเรียกตัวพวกนางมาตั้งไกลกวนซิลทำท่าสำคัญมากบอกเนี่ยที่จริงองค์หญิงแค่แกล้งทำแต่ทุกคนไม่เซอร์ไพรส์เพราะรู้อยู่แล้วกวนซิลเลยบอกว่าโอ๊ยทั้งสำนักดูดาวหลวงเขารู้กันมาตั้งนานแล้วทั้งนั้นแหละก็คือที่จริงองค์หญิงให้เพ่ยหวินสาวชายรู้เห็นเป็นใจแอบส่งข้าวให้องค์หญิงลับๆทุกวันเพราะองค์หญิงก็ท่าทางไม่อยากแต่งงานแล้วก็เหมือนตามหาใครบางคนอยู่กัวซิลเล่าว่าที่จริงองค์หญิงตามหาคนที่ตัวเองชอบมา3ปีแล้วส่วนรัวซือก็ไม่อยากแต่งงานเพราะ2คนนี้เป็นเพื่อนเล่นกันแต่เล็กรัวซือเป็นลูกไล่องค์หญิงจนไม่อยากจะแต่งเช่นกันก็เลยหาเรื่องเล่นตุกติกนิดหน่อยพวกหอดูดาวหลวงก็รู้ดีแต่ตามน้ำไปเพราะไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องวุ่นวายในวังกัวซิลเตือนให้เลิกพูดความจริงเหอะแต่เดอะแก๊งไม่มีใครฟังคราวนี้กัวซิลเลยลุกมาบอกว่าที่ตัวเองกลับมาก็เพื่อสืบเรื่องเขากิเลนที่ถูกไทเฟยสั่งให้ทำลายล้างให้ราบคาบพระเอกหน้าเปลี่ยนเห็นภาพตัวเองตอนเด็กพูดกับผู้หญิงที่น่าจะเป็นแม่ว่าจะได้กลับเขากิเลนเมื่อไหร่ก็ลุกออกมาเลยนางเอกรีบตามมาถามพระเอกก็บอกว่าเขากิเลนเหมือนเป็นบ้านตัวเองนางเอกรีบถามถึงแม่แต่พระเอกก็ไม่รู้ด้วยว่าที่ลืมไปแล้วทำไมจู่ๆก็จำได้แล้วก็บอกไม่อยากจำไม่อยากรู้เรื่องราวของพ่อแม่กับอดีตฝ่ายกัวซิลก็บอกมู่เหย่ากับฝูอีว่าที่ไทเฟยลงมือกับเขากิเลนผิดปกติมากที่นั่นเป็นจุดกำเนิดทุกสิ่งกัวซิลอยากรู้ความจริงเพราะจะไปบอกกับอาจารย์และศิษย์พี่รวมทั้งชาวบ้านหลังตัวเองไปโลกหน้าได้ว่าทุกคนต้องตายเพราะอะไรมู่เหย่ารับปากช่วยแต่ถามความจริงเรื่องวิหารชิงซานที่ไฟไหม้10 ปีก่อนทำเอากัวซิลถอนหายใจองค์หญิงแวบออกจากวังมาดูปรากฏว่าคนที่นางชอบคือฝูอีเอาวุ่นแล้วทีนี้ระหว่างที่ทุกคนจะออกจากวังเพ่ยหวินก็พุ่งออกมาหาเรื่องเชิญทุกคนไปดูบอกว่าดอกไหถังที่เต้โปรดที่สุดจู่ๆก็อ่อนแอจงใจเชิญฝูอีไปจนนางเอกรู้ทันว่านี่เป็นคราวเคราะห์เรื่องสาวๆแน่แต่พอจะตามไปพระเอกก็ดึงแขนไว้ว่าไม่ต้องมูเหย่าพระเอกนางเอกมารอพบไทเฟยนางเอกบ่นว่าที่เพ่ยหวินลากไปต้องเป็นเรื่องแน่แต่มู่เหย่ายังวางใจอยู่ฝูอีมาเช็คดอกไหถังแต่เจอองค์หญิงจริงๆบอกว่านางนี่แหละชื่อเล่นชื่อไหถังพวกนางเอกต้องรออยู่เพราะรั่วซื้อตัดหน้าเข้าเฝ้าไทเฟยพระเอกเอายันแอบฟังออกมานางเอกทำเป็นพูดว่าอะไรทำงี้ได้ไงมันไม่ดีแต่หูนี้แทบจะติดแล้วจ้ะรั่วซื้อมาสารภาพกับไทเฟยว่าตัวเองวางยาองค์หญิงเองเพราะถูกบังคับให้แต่งกับนางไทเฟยโมโหความดันขึ้นด่าว่าถ้าไม่ใช่รั่วซื้อเป็นผู้สืบทอดสกุลเจ้านางจะอยากให้ลูกสาวที่ดีพร้อมแต่งงานด้วยเหรอรั่วซื้อเถียงว่าตัวเองไม่เก่งสู้พ่อไม่ได้แต่พ่อไม่มีความสุขเลยสักวันตัวเองไม่อยากตามรอยนั้นแล้วหยิบสร้อยที่ไทเฟยปาทิ้งออกมาเดินเข้าหาไทเฟยบอกตัวเองไม่เคยขัดไทเฟยเลยสักครั้งแต่ภาพความโดดเดี่ยวสมัยเด็กที่พ่อแม่พร้อมหน้าแต่กลับเหินห่างตัวเองไม่อยากเจออีกแล้วถ้าอยู่กับคนรักไม่ได้ขออยู่คนเดียวดีกว่ามู่เหย่ากับนางเอกฟังแล้วก็บอกรั่วซื้อแมนอยู่นะพระเอกชิชะบอกธรรมดาจะตายไปตัวเองก็ไม่แต่งกับสาวที่ไม่ชอบเหมือนกันแหละมีการแอบมองหน้านางเอกด้วยจ้ะไทเฟยหายโกรธแล้วปลอบรั่วซื้อว่ายังไงก็แล้วแต่มีแค่การแต่งงานนี้ที่รั่วซื้อจำต้องทำตามเพราะถ้าเกิดยกเลิกขึ้นมาเต้ต้องถามแน่ที่จริงไทเฟยก็เห็นรั่วซื้อเป็นหลานคิดเพื่อทั้งคู่อยู่แล้วจนรั่วซื้อถึงกับคุกเข่าบอกว่าไม่ว่าจะโดนลงโทษยังไงก็จะยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองก่อขอแค่ได้อิสระก็พอจนไทเฟยปรี๊ดสั่งขนลากรั่วซื้อไปขังคุกถึงจุดนี้ทั้ง3คนก็ทนไม่ได้แล้วบุกเข้ามาขอพบมู่เหย่าบอกว่ากำยาน่ะมันไม่มีโทษร้ายแรงอะไรพอดีองค์หญิงโผล่มาพร้อมฝูอีบอกตัวเองหายแล้วเฉยนางเอกเหล่มองทั้งคู่ส่วนรั่วซื้อก็จ้องนางเอกต่อมีพระเอกมองตาขวางเป็นคนต่อไปอ่ะจ้าองค์หญิงอวยฝูอีใหญ่ว่าเป็นคนช่วยให้นางหายจากวิชาปีศาจบอกขอให้ระงับการมั่นให้นางไปตอบแทนบุญคุณฝูอีที่ช่วยนางไว้ก่อนไทเฟยหัวจะปวดกับเด็กๆบอกรอให้เต้มาจัดการเองก็แล้วกันองค์หญิงยังหันมายิ้มให้รั่วซื้อขอบอกขอบใจที่ช่วยกันคัดค้านงานแต่งนี้ด้วยกันนะพอออกมาองค์หญิงก็ตามมาเชิญฝูอีไปดื่มด้วยกันอีกมู่เหย่างอนจนเดินหนีฝูอีก็ตามไปง้อองค์หญิงก็ตามก้นเขาต้อยๆไม่ทันไรรั่วซื้อก็มาตามตอแยนางเอกอีกคนจนพระเอกโมโหหึงควันออกหูลากนางเอกกลับไปไม่สนใจฟังรั่วซื้อพูดเลยวุ่นวายดีแท้ฝ
ฝูอีไม่รับไมตรีองค์หญิงที่พยายามชดเชยบุญคุณช่วยชีวิตเมื่อ3 ปีก่อนสักนิดนางก็ดูออกเหมือนกันว่าฝูอีใส่ใจมู่เหยามากแต่ก็ยังฮึบว่าจะทำให้ฝูอีมองนางคนเดียวให้ได้ฝูอีตามมาอธิบายให้มู่เหยาฟังว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นมู่เหยาหันมาบอกว่าเชื่อใจแล้วก็รู้ว่าฝูอีไม่เคยโกหกแต่คำนี้ทำเอาฝูอีเครียดกว่าเดิมนางเอกแอบดูอยู่ก็คิดว่านี่มันจุดเริ่มต้นรอยร้าวนางต้องแก้ไขให้ได้พอดีค่ะได้เทียบเชิญจากรั่วซื้อไปชมดอกไม้พระเอกก็งอนเดินหนีไปอีกคืนนั้นนางเอกทำหน้าเซ็งไม่เก็ตว่าพระเอกเป็นอะไรไปเนี่ยชุยนั่งยิ้มเพลข้างๆบอกว่าพระเอกชอบนางเอกเข้าแล้วเล่าประสบการณ์ความรักของปู่ตัวเองที่เคยรักสาวแต่แกล้งด่าเขาแล้วก็อกหักจนเศร้าเพราะรักมา900 ปีบอกว่าพระเอกเอาแต่จับผิดนางเอกแบบนี้ชอบนางแน่นอนนางเอกไม่แน่ใจเลยพยายามเรียกปีศาจฝุ่นมาเช็คมิเตอร์แต่ชุยบอกว่าในเมืองหลวงมีอาวุธเวทจันทร์เสี้ยวข้างขึ้นปกป้องอยู่มีมันอยู่พวกปีศาจใช้พลังได้แค่3 ส่วนเท่านั้นแหละชุยยังง่วงบ่อยๆจนต้องนอนเอาแรงแม่น้องรู้เยอะอยู่นะแถมยังบอกว่าถ้านางเอกอยากรู้ว่าพระเอกคิดไงก็ไปถามดิถ้าไม่กล้าเดี๋ยวไปถามให้ก็ได้จนนางเอกหนีบปากน้องบอกอย่าพอเลยแล้วก็คิดในใจว่าเรื่องด่วนที่สำคัญกว่าคือต้องปกป้องความสัมพันธ์ของมู่เหยากับฝูอีไว้ให้ได้เซ็งที่สมองนางจำเนื้อเรื่องหลักไม่แม่นเอาซะเลยคืนนั้นฝนตกชุยทำใจดีสู้เสือโผล่ไปหาพระเอกที่นั่งขัดอาวุธเวทอยู่บอกว่านี่ไม่ได้จะปากมากนะแต่ว่าพระเอกชอบนางเอกใช่ไหมล่ะพระเอกทำอาวุธหลุดมือทันทีโป๊ะมากแต่ก็ด่าน้องตะกุกตะกักว่าพูดเหลวไหลว่าคนอย่างตัวเองจะไปชอบนางเอกได้ยังไงชุยบอกว่ารู้ทันหมดแล้วนิสัยปากร้ายขี้โมโหอย่างพระเอกเนี่ยระวังนางเอกจะหนีไปกับคนอื่นซะละพระเอกก็ขู่กลับจนชุยต้องเพ่นโอ๊ยน่ารักวันต่อมาบนโต๊ะกินข้าวพระเอกคิดหนักเรื่องที่ชุยพูดว่าชอบนางเอกแล้วก็ทำท่าเย็นชาใส่เขาวันนั้นทั้ง3 คนไปเดินตลาดพระเอกก็ไม่ยอมไปส่วนนางเอกก็มุ่งมั่นว่าจะให้ฝูอีกับมู่เหยาเปิดใจกันให้ได้ชง2 คนนี้ทุกเม็ดแต่แล้วองค์หญิงก็นั่งรถม้าออกมาแกล้งทำเป็นเจอกลางตลาดจะเชิญฝูอีขึ้นไปนั่งรถม้าเล่นด้วยกันฝูอีปฏิเสธทันทีแต่ว่าองค์หญิงก็ไม่ยอมแพ้ลงจากรถม้ามาเองทั้งมีนางกำนันและทหารตามมาอีกเป็นขบวนอ้อยองค์หญิงยกขบวนมาอย่างยิ่งใหญ่มาตื้อขอเดินเล่นกับทุกคนนางเอกเห็นมู่เหยาไม่สู้ก็รับหน้าที่เป็นองครักษ์ความรักขัดทุกคำพูดจนองค์หญิงชักจะโมโหส่วนมู่เหยางอนเดินหนีจนฝูอีตามไปองค์หญิงหันมาหาเรื่องนางเอกว่ากล้ามาสอดคำนางได้ยังไงนางเอกก็แกล้งลงไปคุกเข่าคำนับกับพื้นปากเก่งขอโทษทุกคำองค์หญิงกลับเรียกให้นางเอกลุกขึ้นมาพูดว่าเรื่องความรักใครมาก่อนหลังไม่สำคัญแถมนางยังมาก่อนด้วยที่แท้3 ปีก่อนนางเกือบถูกปีศาจทำร้ายก็ได้ฝูอีที่ผ่านทางมาช่วยไว้นางเลยแอบรักฝูอีมาตลอดตอนนี้นางตามหาคนในฝันเจอแล้วจะไม่ปล่อยให้พลาดถึงฝูอีจะมีมู่เหยานางก็จะทำให้ฝูอีรู้ว่านางชอบเขาแล้วก็เป็นสตรีที่สมควรชอบได้เช่นกันโอ้โหแน่วแน่มากรัวซือยืนคิดถึงนางเอกอยู่พอดีก็เห็นองค์หญิงกำลังสั่งสอนนางเอกอยู่ข้างล่างตอนแรกตัวเองจะหลบพอเห็นว่านางเอกโดนหาเรื่องก็ลงมาปกป้องทันทีจ้ะ2 คนนี้ทะเลาะตีฝีปากกันเป็นเด็กๆต่างคนต่างไม่มีใครยอมองค์หญิงเอาไม้มาไล่ตีรัวซือกลางถนนส่วนสาวใช้ทั้งหลายก็ไปสั่งให้ชาวบ้านหันหลังไปให้หมดที่จริง2 คนนี้เหมาะกันดีนะพอตีกันจนพอใจองค์หญิงก็จากไปรัวซือหันมาเอาหน้าแต่นางเอกพูดว่าองค์หญิงเป็นคนดีที่จิตใจเข้มแข็งคนนึงบอกรั่วซื้อว่าอย่าไปยุนางก็พอแต่ในใจพูดว่ายังไงก็ได้อย่ามายุ่งกับฝูอีแล้วเพ่นหนีไปอีกคนทิ้งรั่วซื้อยืนยิ้มเหมือนคนบ้าคิดว่านางเอกช่างจิตใจดีเหลือเกินที่เห็นองค์หญิงเป็นคนดีแบบนี้มีลูกน้องยืนกุมหัวว่าเจ้านายกูไม่กลับซะแล้วพระเอกนั่งมองสร้อยแล้วก็คิดถึงนางเอกคิดถึงภาพตัวเองตอนเด็กๆที่บอกแม่ว่าไม่อยากมีความรักจะได้ไม่ต้องเศร้าเหมือนแม่ที่คิดถึงพ่อแล้วก็น่าเศร้าโยนสร้อยทิ้งไว้มุมห้องปิดประตูขังตัวเองไว้ส่วนนางเอกนั่งกุมหัวตัวเองคิดว่าสารภาพรักทำไมมันยากอย่างนี้ก่อนจะคิดได้ว่าฉากสารภาพรักในเนื้อเรื่องเดิมก็คือตอนวันลอยโคมถูกนางทำพังไปแล้วนี่นางต้องสร้างสถานการณ์โรแมนติกขึ้นมาใหม่แล้วนางเอกก็ลากชุยออกมาปรึกษาแต่ชุยบอกว่าช่วงนี้สำนักดูดาวหลวงเพิ่งประกาศห้ามออกจากบ้านเพราะจะมีไฟร่วงจากฟ้านางเอกคิดได้ว่านี่มันฝนดาวตกนี่หว่าเลยไปทุบประตูเรียกพระเอกที่กำลังนั่งฝึกสมาธิสงบใจอยู่ในห้องแต่กลับโดนพระเอกดุมาชุยจ่อยรีบบอกอย่าเพิ่งไปยุ่งกับพระเอกเลยช่วงเนี้ยหงุดหงิดโคตรแต่นางเอกใช้ท่าไม้ตายพา
ค่ะชุยร้องไห้เรียกร้องความสนใจโถน่ารักก่อนจะแกล้งล้มจนพระเอกเป็นห่วงลุกมาดูจริงๆนางเอกลากแขนพระเอกมารอดูฝนดาวตกบอกว่าไว้ใช้อธิษฐานขอพรนางเอกยังหันมาให้ชุยช่วยเสกดอกไม้เพิ่มบรรยากาศแต่น้องเสกไม่ได้นางเอกก็เลยทำมือบอกขอชิงช้าแต่ทำยังไงน้องก็เสกไม่ได้สักทีจนพระเอกมาช่วยโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าทำไมตัวเองถึงรู้ว่านางเอกอยากได้อะไรนางเอกดีใจวิ่งไปนั่งเล่นพระเอกก็มานั่งข้างกันส่วนชุยแปลงร่างกลับไปเป็นปิ่นไม้บนร่างนางเอกแล้วบรรยากาศดีสุดจนพระเอกมีแอบอมยิ้มกำลังจะพูดอะไรบางอย่างพอดีมู่เหยากับฝูอีมาพระเอกกับนางเอกก็เลยไปหลบแล้วแอบดูอยู่หลังก้อนหินคือนางเอกส่งจดหมายเรียกทางมู่เหยากับฝูอีออกมาเจอกันค่ะทำเป็นบอกว่านางมีเรื่องจะพูดด้วยสองคนนี้ก็เลยต้องนั่งรอนางเอกด้วยกันนางเอกดีใจโคตรบอกรอฝนดาวตกก็พอนี่แหละแค่สารภาพรักก็ใช้ได้แล้วถ้าทางตื่นเต้นจนพระเอกมองหน้าถามว่าชอบกันก็ต้องอยู่ด้วยกันหรอต้องพูดความในใจด้วยหรอโลกนี้จะมีสักกี่คนที่มอบความจริงใจแล้วได้รักกลับมาถ้าพูดแล้วเศร้าจะพูดออกไปทำไมนางเอกก็บอกว่าคนบนโลกนี้มีมากมายยากจะตายที่จะตามหาคนที่ตัวเองชอบจนเจอกันได้ถ้าใจสอบไม่พูดออกไปก็เท่ากับยืนอยู่หน้าประตูแต่ไม่กล้าข้ามไปเท่านั้นในใจนางเอกคิดแต่เรื่องของมู่เหยากับฝูอีไม่ได้คิดถึงตัวเองสักนิดแล้วฝนดาวตกก็มานางเอกรีบบอกให้พระเอกอธิษฐานเร็วก่อนหลับตาแน่นส่วนมู่เหยากับฝูอีก็ดูวิวนี้อมยิ้มเงียบพระเอกเกือบจะจับมือนางเอกแล้วแต่นางเอกหันมาถามว่าอธิษฐานยังด้านฝูอีก็สารภาพรักกับมู่เหยาได้แล้วจริงๆก่อนจะจูบกันโอ้ยเขินหนักมากนางเอกตื่นเต้นดีใจน่ารักไปหมดพระเอกก็ได้แต่แอบมองยิ้มแต่แป๊บเดียวในหูมู่เหยาก็หลอนเหมือนได้ยินเสียงคนร้องเพลงจนตกใจลุกออกมาทั้งที่ไม่มีใครได้ยินเลยรัวสื่อเตรียมฉากสารภาพรักอย่างยิ่งใหญ่ไว้รอนางเอกเช่นกัน แล้วยังคิดจะเอาของต่างหน้าที่พ่อทิ้งไว้ให้ออกมากะจะให้นางเอกเป็นของขวัญโอ้โหพอรัวสื่อคือสวีไฮเฉียวเลยนะพอรัวสื่อหรือเจ้าชิงฮวนคือท่านโหคนก่อนและนี่ก็คือคนเดียวกับที่เคยยืนอยู่ในหุบเขากิเลนกับสตรีคนงามคนหนึ่งด้วยเจ้าชิงฮวนจำอะไรไม่ได้เหมือนว่าฝันครั้งใหญ่แต่ก็ลืมไปแล้วจำได้แค่มีกำไลไม้วงนี้อยู่ในมือแล้วน่าจะเป็นของคนรักทั้งที่ตัวเองก็ไม่เคยรักใครมาก่อนอ้าวโดนลบความทรงจำเหมือนพระเอกมาแง่เพ่ยหวินถูกคนที่เรียกว่านายท่านเรียกมาพบเร่งให้หาทางเอากำไลไม้ของรั่วซื้อใส่บนข้อมือองค์หญิงให้ได้กำไลนี้เป็นของเม่ยหนีหรือเทพที่ชาวบ้านบูชาไม่ว่าใครสวมกำไลนี้ก็จะโดนเสน่ห์หลงนางอย่างโง่หัวไม่ขึ้นไม่ว่ายันอะไรก็ทำลายไม่ได้เพ่ยหวินตกลงทำตามเพราะต้องการแก้แค้นให้น้องสาวที่ตายแทนองค์หญิงไปหลายปีก่อนในใจนางต้องการแก้แค้นไทเฟยเท่านั้นวันต่อมามู่เหยาหลบหน้าฝูอีแต่กัวซิลส่งสารมาบอกว่าจัดการเรื่องที่ให้สืบมาแล้วพอมู่เหยามาเจอก็บอกเรื่องเพลิงไหม้วิหารชิงซานว่าเกี่ยวข้องกับไทเฟยแน่แต่บอกเรื่องนี้กับนางคนเดียวเพราะมันเกี่ยวพันกับมู่ห่วยเจียงพ่อของนางตอนนั้นพระเอกนอนคิดหนักเรื่องนางเอกช่วยหาเรื่องลากนางเอกออกไปข้างนอกเพราะว่าพระเอกตั้งใจจัดฉากสารภาพรักอย่างยิ่งใหญ่เช่นกันขนดอกไม้มาเต็มไปหมดแล้วก็ยังไปเก็บเอาปีศาจฝุ่นมาเพียบโถรัวซื้อมาหานางเอกถึงที่แล้วก็ขนเข้าของพร้อมคนเข้ามามากมายกะว่าวันนี้นางเอกต้องซึ้งแน่ลูกน้องยังแอบเหน็บว่าที่นางเอกจะลืมไม่ลงคงใช่แต่ซึ้งหรือเปล่านี่ไม่ค่อยแน่ใจนะนางเอกหอบของมามากมายแต่ชุยพยายามถ่วงเวลาจนเผลอพูดว่าพระเอกเตรียมเรื่องเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้นางเอกก็เลยบอกจะแกล้งตกใจให้สุดๆไปเลยแน่นอนพอเข้ามาก็เจอฉากอลังการทั้งคนโปรยกลีบดอกไม้ทั้งเสียงคนบรรเลงดนตรีจนชาวบ้านยังมุงนางเอกอ้าปากค้างเพราะอึ้งจริงๆคิดว่าพระเอกจะสารภาพรักแต่คนที่กางร่วมโรยตัวลงมาดันเป็นรั่วซื้อซะงั้นโอ้ยผิดคนแถมยังแลนดิ้งได้พลาดสุดโอ้ยไม่ไหวใครก็ได้เอารั่วซื้อไปเก็บที่ชุยช็อกว่าผิดแล้วก็รีบวิ่งไปตามพระเอกเลยส่วนนางเอกหง่อยเลยว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือรั่วซื้อหรอกหรอตะโกนว่าให้หยุดแล้วเรียกรั่วซื้อมาคุยกันเดี๋ยวนี้ชุยวิ่งมาหาพระเอกที่เปิดประตูก็เจอดอกกุหลาบอุตส่าห์เตรียมไว้ให้นางเอกจังหวะนรกชุยรีบบอกว่ามีเรื่องใหญ่แล้วไปดูเร็วนางเอกขอโทษรั่วซื้อที่นางทำท่าไม่ดีไปหน่อยนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนสารภาพรักนางก็เลยอึ้งแต่ก็บอกว่าไม่ต้องทำแล้วเพราะที่จริงนางมีคนที่ชอบอยู่แล้วรัวสื่อเอากำไลใส่มือนางเอกทันทีอวยพรขอให้ได้อยู่กับคนรักพระเอกมาถึงตอนนี้พอดีได้ยินนางเอกดึงแขนรัวสื่อไว้เพราะถูกอำนาจกำไลบงการชวนรัวสื่อมาแต่งงานกันเถอะจนทุกคนอ้าปากค้างอึ้งไปหมดแล้วพระเอกก็มาฟังนางเอกพูดว่านางจะแต่งกับรัวสื่อวันที่8แทนองค์หญิงบอกให้ทุกคนอยู่ร่วมงานแต่งกันก่อนพระเอกหน้าตาแบบจะร้องไห้แล้วพูดว่านางเอกเป็นบ้าไปแล้วมู่เหยาถามว่าชอบรัวสื่อจริงหรอ
พอนางเอกบอกว่าใช่ก็พูดว่าดีเหมือนกันนางเอกยังพูดว่าความรักเป็นเรื่องไม่รู้ตัวบางทีก็ไม่ทันรู้ความรู้สึกก็เกิดขึ้นมาแล้วพอรั่วซื้อส่งคนมารับนางเอกก็แล่นออกไปทันทีพระเอกถามมู่เหย่าว่าไม่ห้ามจริงดิมู่เหย่าก็ยิ้มพูดว่านางเอกเป็นแบบนี้ดีกว่าไปเจออันตรายกับพวกเรานะพระเอกตามมาลากนางเอกที่ยืนอยู่กับรั่วซื้อถามว่าโดนปีศาจอาคมอะไรเข้าไปหรือคิดจะยั่วโมโหแต่นางเอกตาใสบอกนางแค่จะแต่งกับรั่วซื้อเท่านั้นพระเอกพยายามใช้อาคมเช็คแต่ไม่เจออะไรเลยกำไลเนียนพระเอกได้ยินนางเอกเรียกชื่อรั่วซื้ออย่างสนิทสนมก็ยิ่งหงุดหงิดแต่พระเอกก็เห็นกำไลไม้บนมือนางเอกเข้าแล้วเพียงแต่ว่าทำยังไงก็ทำลายกำไลนี้ไม่ได้นางเอกสะบัดหลุดแล้ววิ่งหนีไปทิ้งพระเอกให้ยืนตาเศร้าน้ำตาคลอคิดว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่โอ๊ยสงสารเจ็บแทนรั่วซื้อพานางเอกขึ้นรถม้ามาทำท่าดีใจมากที่นางเอกจะแต่งด้วยแต่พระเอกตามมานั่งขวางตรงกลางหน้าบึ้งบอกพี่สาวให้ตามมาปกป้องนางเอกบอกใช่พระเอกก็เหมือนคนในครอบครัวพูดจนพระเอกนั่งอีกกว่าเดิมแล้วรั่วซื้อก็พานางเอกมาดูชุดแต่งงานทันทีนางเอกเหมือนโดนมนต์สะกดจริงๆไม่ว่าอะไรก็อวยกับรั่วซื้อไปทุกอย่างขนาดชุดที่ประหลาดแบบต้องรอพันปีถึงจะมีคนเข้าใจนางเอกก็เอาด้วยโอ้ยคำพูดเรียกรั่วซื้อว่าคนในดวงใจทำเอาพระเอกตาเศร้าอีกแล้วนางเอกพูดว่าตั้งแต่เข้าเมืองหลวงมานางก็อารมณ์ไม่ค่อยดีบางทีก็ดีใจสุดๆบางทีก็ดิ่งเหมือนจมโคลนไม่รู้ทำไมจนมาเจอรั่วซื้อเข้าแล้วก็รู้ว่าที่ผ่านมาพระเอกถึงจะชอบดุด่าว่านางแต่ก็เป็นห่วงพระเอกกัดฟันบอกที่ผ่านมาคิดไปเองทั้งนั้นพระเอกเกลียดนางเอกมาตลอดตอนนี้ก็ยิ่งเกลียดสำหรับพระเอกมีแต่พี่สาวเท่านั้นแหละจนนางเอกอึ้งทำท่าเสียใจแต่พอนางเอกจากไปพระเอกก็ใส่ตาเศร้ากว่าโถไอ้หมาน้อยน่าสงสารในใจพระเอกดอกบัวสีดำเริ่มมีไอดำอีกแล้วเนี่ยรัวซือจะเรียกชื่อนางเอกว่าเมียวเมียวเหมือนพวกพระเอกแต่นางเอกกลับบอกให้เรียกชื่อนางในเกมดีกว่าส่วนมู่เหย่าก็คิดเรื่องที่กัวซิวเล่าว่าไฟไหม้วิหารเป็นฝีมือจอมปีศาจที่พลังแก่กล้ามากแต่ไร้ร่างกายต้องอาศัยร่างคนอื่นไม่รู้ว่าไปอาศัยปีศาจชื่อเถาอิงมาจากไหนแล้วก็ไปหลอกล่อเข้าใกล้ไทเฟยจนได้วิหารนี้เถาอิงเป็นคนให้ไทเฟยสร้างขึ้นมาแลกกับการช่วยให้นางได้เป็นที่โปรดปรานจนมีอำนาจในวังซึ่งแบบแผนการสร้างนี้คือค่ายกลชีวีที่ใช้รวมพลังสร้างร่างอมตะให้จอมปีศาจเถาอิงใช้เด็กสาวมาบูชายันและเกือบสำเร็จแล้วแต่มู่ห่วยเจียงพ่อมู่เหย่ามาเจอเขาก่อนเลยกำจัดมันไปได้ทันก่อนที่ค่ายกลเนี้ยจะสำเร็จกลางดึกรั่วซือกับนางเอกมานั่งกินข้าวกันริมน้ำแต่รั่วซือดีใจอมยิ้มตลอดจนเอาแต่ดื่มจนเมานางเอกจะไปต้มน้ำแกงสั่งเมามาให้พระเอกก็โผล่มายังกวิญญาณพยาบาทแล้วจับตัวรั่วซือมาคุยกันเอง2คนพระเอกเสียงเปลี่ยนแล้วนะสายตาก็น่ากลัวโคตรถามว่าทำอะไรให้นางเอกหลงรักสั่งให้ไปอยู่ห่างๆนางเอกถ้าไม่อยากตายรั่วซือเห็นผ้าคัดผมพระเอกแล้วเกิดคุ้นขึ้นมาเพราะเคยเห็นพระเอกกับผ้าผูกผมนี้ตอนเด็กๆก็เลยเอื้อมมือไปดึงผ้าผูกผมออกก่อนจะสลบไปนางเอกวิ่งเข้ามาพอดีพอเห็นพระเอกก็ทำท่ากลัวส่วนพระเอกที่กลายร่างเป็นปีศาจอีกแล้วน้ำตาไหลพูดว่าแต่ก่อนนางเอกเป็นคนเดียวที่ไม่กลัวตัวเองนี่นาแต่ตอนนี้กลับกลัวแล้วนางเอกก็เหมือนพยายามฝืนพลังของกำไลแต่ก็ยังไม่ได้สติสักทีส่วนพระเอกก็ค่อยๆล้มลงไปตามหาผ้าคัดผมมาผูกด้วยตัวเองน้ำตาคลอโอ๊ยสงสารไอ้กำไลบ้าเนี่ยพระเอกคืนกลับร่างเดิมแล้วแต่พอเหลือบไปเห็นนางเอกกับรั่วซือก็น้ำตาไหลยินมองท้องฟ้าท่าทางเดียวดายน่าสงสารก่อนจะวาบหายไปเพยหวินฝันถึงน้องสาวที่ตายไปตอนไฟไหม้วิหารแล้วก็ฮึบจะแก้แค้นขึ้นมาอีกเมื่อก่อนนางได้เจอกับหุ่นไม้พูดได้ที่คงจะเป็นร่างแปลงของปีศาจนั่นเองกลางดึกมู่เหย่าเข้ามาตามหาค่ายกลแล้วเจอกับพลังวิญญาณของพ่อที่ยังหลงเหลืออยู่มู่เหย่าไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงผนึกปีศาจไว้แทนที่จะฆ่ามันหรือว่าพ่อไปเจอกับปีศาจระดับ9ที่ยากจะจัดการได้กันแน่มู่เหยากลับมาหากัวซิลหลังเสร็จค่ายกลบอกว่าปีศาจทั่วไปไม่มีทางทำค่ายกลนั้นออกมาได้แน่ที่สำคัญที่สุดคือคนในค่ายกลต้องมาด้วยความจริงใจบอกด้วยว่าปีศาจตัวนั้นไม่ได้ตายแต่ถูกผนึกไว้ที่เดิมจนสลัดพันธนาการแล้วตามมาฆ่าล้างตระกูลมู่ปีศาจตัวนั้นก็คือยวนหนีนั่นเองโอ้ยฉันว่าไม่ใช่ละปะยวนหนีน่าจะไปอยู่ที่นั่นเพราะสาเหตุอื่นมากกว่ามั่งกัวซิลฟังแล้วรีบบอกว่าจะไปติดต่อแจ้งพวกสำนักดูดาวหลวงด่วนมู่เหย่ากลับมาฝึกซ้อมเอาเป็นเอาตายฝูอีเข้ามาซ้อมคู่ด้วยจนเห็นว่านางบาดเจ็บที่มือแล้วฝูอีก็รีบบอกว่าได้รับคำสั่งจากอาจารย์ให้มาเข้าใกล้นางแต่ตัวเองไม่มีความคิดแอบแฝงไม่ดีเลยสักนิดถึงอาจารย์จะให้มาขโมยแผนภาพภูเขาแต่ความรักที่ให้นางก็คือเรื่องจริงมู่เหย่าถามว่าที่อยู่ต่อเพราะเพื่อจับตาดูนางใช่ไหมฝูอียอมรับว่าใช่แต่ก็บอกยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งเห็นมู่เหย่าเป็นแสงสว่างเดียวในชีวิตมู่เหย่าปฏิเสธว่านางไม่มีใจให้สักหน่อยวันนั้นที่จูบ
ฝูอีก็แค่เพราะหน้าตาดีแล้วเกิดสนใจขึ้นมานิดหน่อยแค่นั้นโอ้ยไม่เอาอย่าทำแบบนี้ที่จริงแล้วมู่เหย่าต้องการปกป้องทุกคนนางไม่อยากให้คนอื่นต้องมาข้องเกี่ยวเรื่องปีศาจย้วนหนี่ฝูอีมาโรงเหล้าแต่เจอพระเอกนั่งอารมณ์บูดสั่งเหล้ามากินคนเดียวหมดสองคนนี้แย่งเหล้ากันจนจะลุกมาไฟแล้วนางเอกใส่ชุดกล้ามมวยผมเหมือนจะแต่งงานแล้วก็นั่งเฝ้ารัวซือที่ฟื้นมาแล้วก็มึนว่าเกิดอะไรขึ้นรัวซือบอกว่าไม่เอาเรื่องพระเอกแน่แต่เหมือนตัวเองเห็นปีศาจนะนางเอกรีบบอกว่าฝันไปหรือเปล่าแหมขนาดถูกควบคุมก็ยังพยายามปกป้องพระเอกตัดกลับมาอีกทีพระเอกกับฝูอีไม่ตีกันแล้วแต่กระดกเหล้าเมากัน2คนแบบอกหักเหมียนหมาโถนางเอกกลับมาที่บ้านมาหาพระเอกกับมู่เหย่าก็พอดีคนจากที่เหล่าตามมาบอกว่าฝูอีกับพระเอกเมาเละเทะไปแล้วจ้าฝนใกล้ตกแล้วรัวซือร้อนใจจะตามไปรับนางเอกกลับฝ่ายนางเอกกับมู่เหย่าก็มาเจอ2คนที่เมาเละถามว่าทำไมดื่มขนาดนี้มู่เหย่ารีบบอกว่าจะไปตามคนมาช่วยพระเอกลืมตามาจับข้อมือนางเอกมองหน้าแบบเจ็บปวดมากรัวซือตามมารับแล้วค่ะนางเอกท่าทางเป็นห่วงแต่แล้วพระเอกก็ลุกขึ้นมาพูดเองว่าให้นางเอกกลับไปเถอะนางเอกเป็นเจ้าสาวต้องไปเตรียมตัวมากมายแต่พอนางเอกไปจริงก็ยิ่งเศร้าโถสีหน้าคือเจ็บปวดจะตายอยู่แล้วนางเอกนั่งรถม้าออกมาแต่ก็หน้าหงอยมากระหว่างทางนางเห็นเด็กเล่นใบไผ่สารก็สั่งคนหยุดรถแล้วรีบกลับมาเลยฝ่ายมู่เหย่าก็ไปเรียกคนขององค์หญิงมาพาฝูอีไปโอ้ยสงสาร2พี่น้องนางเอกวิ่งกลับมาแต่ก็ไม่เจอใครเพราะทุกคนกลับไปหมดแล้วนางเอกวิ่งกลับมาเพราะนางอยากขึ้นใบไผ่สารให้พระเอกพอรัวซือวิ่งตามมาก็ถามว่ามีเรื่องอยากคุยกับพระเอกหรือเปล่านางเอกก็บอกไม่รู้เหมือนกันนางจำได้แค่ว่าต้องแก้ไขใบไผ่นี้ให้บินได้แล้วคืนให้พระเอกจนรัวซือถามว่านางเอกชอบพระเอกใช่ไหมนางเอกที่ถูกอำนาจกำไลบังคับก็พูดว่านางชอบรัวซือต่างหากชอบมาตลอดโอ๊ยอีกำไลเวรนี่ฝ่ายมู่เหย่ากับพระเอกเดินกลางร่มกลับกัน2คนคุยกันว่าวันรุ่งขึ้นจะออกเดินทางแล้วพอถึงโรงเตรียมพระเอกก็ถามมู่เหย่าว่าทำไมปล่อยฝูอีไปมู่เหย่าบอกว่าชอบไปแล้วจะทำอะไรได้เหมือนที่พระเอกชอบนางเอกแต่พระเอกก็บอกไม่เหมือนกันฝูอีชอบมู่เหย่าแล้วมู่เหย่าก็รู้สึกเหมือนกันนี่นาในที่สุดมู่เหย่าก็เลยเล่าว่าความแค้นและหน้าที่นางต้องแบกรับไว้เองไม่อยากให้คนอื่นมาเดือดร้อนไปด้วยพระเอกเลยบอกว่ามีตัวเองอยู่อีกคนถึงจะคนละสายเลือดแต่พระเอกก็นับมู่เหย่าเป็นพี่สาวเสมอคนอื่นเข้ามาแล้วก็จากไปมู่เหย่าเลยสั่งให้พระเอกไปเมืองลู่ที่ห่างไป700 ลี้มีท่านน้าสกุลมู่คนหนึ่งที่แต่งออกไปพร้อมตำราวิชาชิงสือของสกุลมู่เรียกได้ว่าเป็นเล่มเดียวที่เหลือรอดมู่เหย่าอยากอ่านอีกทั้งที่ต้องเดินทางไปกลับหลายวันแล้วก็ยังสั่งว่าถ้าเอามาแล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่ให้ไปเจอกันที่สถานีค้างแรมข้างหน้าก่อนพระเอกไปมู่เหย่าส่งร่มในมือแล้วสั่งเสียเหมือนเป็นห่วงมากโถพี่สาวก็อยากให้น้องชายจากไปอีกคนใช่ไหมชุยรอทุกคนอยู่แต่มู่เหย่าเดินกลับมาคนเดียวบอกว่าทุกคนจะไม่กลับมาอีกแล้วชุยก็ไปตามหาปู่ไปทำสิ่งที่อยากทำเถอะจนชุยวาวแววว่าเราเป็น4จอมยุทธป่าไผ่นะทำท่าเศร้าถามว่าได้เวลาต้องแยกย้ายกันแล้วหรอในที่สุดก็ถึงคืนก่อนแต่งงานรัวซือเข้ามาหานางเอกที่ท่าทางหนักอกหนักใจแปลกๆนางเอกบอกว่าเหมือนนางทำอะไรหายไปแต่ก็บอกไม่ถูกรัวซือก็พูดเหมือนที่พ่อตัวเองเคยพูดเลยแต่ก็ยังดูไม่ออกอีกคิดว่านางเอกคงเสียใจที่พ่ออยู่ไกลไม่รู้เรื่องงานแต่งใช่ไหมพอรัวซือออกไปชุยก็วาร์ปมาหาถามว่าจะแต่งงานอยู่กับรัวซือจริงหรอแล้วที่รับปากว่าจะช่วยตามหาปู่ล่ะนางเอกบอกนางไม่ลืมนะแต่จะให้รัวซือช่วยตามหาให้ไงก่อนจะฝากทั้งจดหมายทั้งของเล่นไปคืนพระเอกแทนทีชุยแง่ว่านางเอกเป็นคนโกหกแล้ววิ่งหนีไปเลยส่วนฝูอีสั่งเมามาเจอหน้าองค์หญิงก็รีบขอตัวจะไปองค์หญิงรีบพูดว่าไม่ต้องกลับแล้วมู่เหย่าฝากฝังฝูอีไว้กับนางแล้วแต่ฝูอีบอกว่าจะกลับไปหาอาจารย์องค์หญิงบอกนางแกล้งบ้าเพื่อตามหาฝูอีมาหลายปีแล้วไม่ต้องรีบปฏิเสธนางได้ไหมขอให้นางได้ใส่ชุดแต่งงานรอฝูอีอยู่ที่วิหารชิงซานอีกวันก็พอถ้าฝูอีไม่มานางจะยอมตัดใจฝูอีบอกว่าตัวเองไม่มาหรอกโอ้ยนี่มันวิหารที่มีเรื่องไทเฟยฝันร้ายอีกแล้วว่าเทพธิดาเทพที่ตายไปมาหลอกหลอนเอาชีวิตไทเฟยเองก็คงรู้สึกผิดที่ถูกปีศาจหลอกไปตอนนั้นแต่ในใจนางยังระแวงไม่สบายใจเลยยิ่งงานแต่งลูกสาวเป็นแบบนี้ก็ยิ่งเครียดแล้วก็เพิ่งรู้ว่ารัวซือยังจะจัดงานแต่งเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนเจ้าสาวส่วนรัวซือก็เปลี่ยนชุดแต่งงานเป็นแบบธรรมดาเหมือนที่นางเอกน่าจะชอบมากกว่ารัวซือบอกว่าจะไม่ยอมให้นางเอกต้องฝืนใจอะไรเด็ดขาดนางเอกเกือบถอดกำไลเพื่อลองชุดแต่งงานอยู่แล้วก็มีนางกำนันในวังหรือหรูอี้หมัวคนเก่าแก่ที่โจรนี้มาพบว้ายไม่สบโอกาสสักทีเนี่ยรัวซือพยายามอ้อนหมัวเรื่องงานแต่งก็พอดีนางเอกวิ่งออกมาหานางด้วยตัวเองจริงๆมายกน้ำชาให้ท่านป้าเพราะหรูอี้หมัวก็เหมือนญาติผู้ใหญ่ในบ้าน
ตอนนี้เองที่ป้าแกเห็นแล้วว่าที่ข้อมือนางเอกใส่กำไลนั้นอยู่โอ้ยสักทีมีคนเห็นสักทีองค์หญิงเตรียมแต่งตัวใหญ่แต่ฝูอีมาขอพบบอกว่าตัวเองจะไม่ไปวิหารชิงซานแน่ไม่ว่านางจะรอแค่ไหนดังนั้นก็หวังว่านางจะไม่ลดฐานะไปที่นั่นขอให้ลืมตัวเองซะนับจากนี้จะไม่มาให้องค์หญิงเห็นหน้าอีกแล้วจนองค์หญิงถามว่ามู่เหย่ามีดีตรงไหนกันฝูอีโดนนางเทแล้วทำไมยังไม่ลืมมู่เหย่าอีกฝูอีน้ำตาคลอพูดว่า5 ปีก่อนตัวเองถูกปีศาจทำร้ายบาดเจ็บมู่เหย่าช่วยตัวเองไม่พูดไม่จาตอนนั้นสกุลมู่เพิ่งถูกล้างตระกูลแต่มู่เหย่ากลับไม่กลัวอะไรพาพระเอกปราบปีศาจไปทั่วลาเพื่อบอกให้คนรู้ว่าสกุลมู่ที่ยังมีนางอยู่สักวันต้องกลับมารุ่งโรจน์โหสาวน้อยเท่มากแต่มู่เหย่าที่เข้มแข็งแบบนั้นฝูอีกลับเคยได้เห็นนางอ่อนแอตอนที่ฝูอีบาดเจ็บมู่เหย่าเลยพูดความในใจระบายกับฝูอีที่เข้าใจว่าหมดสติอยู่ที่จริงฝูอีได้สติแล้วแต่ขยับตัวไม่ได้ดังนั้นทุกคืนฝูอีก็เลยได้เห็นว่ามู่เหย่าก็เป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่ร้องไห้เสียใจคิดถึงพ่อแม่ทั้งที่นอกประตูนางคือหัวหน้าสกุลมู่ที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแบกรับหน้าที่ทุกอย่างและพยายามดูแลทุกคนที่เกี่ยวข้องบอกว่ามู่เหย่าก็คือรักแท้ของตัวเองฝูอีเองก็เคยหวังว่าจะเป็นนักจับปีศาจในตำนานเพื่อช่วยมู่เหย่าแก้แค้นถึงไม่ใช่ก็อยากเคียงข้างปกป้องมู่เหย่าตลอดไปถึงแม้มู่เหย่าจะไม่รู้หรือไม่รักฝูอีเลยโอ้โหเป็นซึ้งองค์หญิงยังถามว่าถ้าวันนั้นนางยอมลงจากรถม้าไปเจอเรื่องของเราจะเปลี่ยนไปไหมแต่ฝูอีบอกว่าโลกนี้ไม่มีคำว่าถ้าบอกให้องค์หญิงตัดใจซะเพราะนางเป็นสตรีที่ดีคู่ควรกับความรักดีๆขอให้หาคนคนนั้นพบแล้วก็ลากลับไปเลยหูพูดดีมากหมัวมัวแอบบอกรั่วซือว่าที่นางเอกอยากแต่งงานด้วยก็เพราะกำไลวงนั้นตอนนั้นพ่อรั่วซือก็ถูกปีศาจสาวใช้กำไลวงนี้ล่อลวงและอดีตเรื่องนี้คือสิ่งที่ไทเฟยอยากออกห่างที่สุดป้าเตือนให้รีบทำลายกำไลวงนั้นทิ้งไปซะจนรั่วซือน่าเครียดลูกน้องยังพูดว่ามิน่าล่ะนางเอกดูฉลาดจะตายก็ว่าอยู่จะมารักเจ้านายได้ยังไงแหมแกก็ขยี้เนาะรั่วซือย้อนคิดทุกอย่างก็รู้แล้วว่านางเอกรักพระเอกตั้งหากนางเอกใส่ชุดแต่งงานสีแดงสวยน่ารักมากสาวใช้พูดถึงพ่อรั่วซือว่าเป็นคนฉลาดเก่งแต่เด็กนิสัยก็ดีอบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็ยังหน้าตาดีอีกด้วยนางเอกยิ้มบอกน่าเสียดายที่จากไปก่อนวัยอันควรที่จริงไทเฟยเคยจะจับแต่งแล้วแต่พ่อรั่วซื้อขอออกไปท่องเที่ยวปีเดียวกลับมาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนทั้งวันเมาไม้ทุกระทมแถมยังถูกลอบฆ่าไม่นานก็ป่วยติดเตียงจนตายมือสังหารได้ข่าวว่าเป็นเด็ก 6-7 ขวบผูกผมม้าประหลาดเหมือนสัตว์ป่าเหมือนจะเป็นปีศาจจากเขากิเลนนางเอกฟังแล้วตาโตคิดถึงพระเอกขึ้นมาคิดได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่เขากิเลนปีนั้นต้องเกี่ยวข้องกับชาติกำเนิดของพระเอกแน่นางเอกจะลุกไปหาพระเอกเลยแต่แล้วก็ถูกกำไลบังคับให้จัดงานแต่งไปก่อนอีกแหละโรซือเพิ่งนึกได้ว่าวันนี้นางเอกต้องเปลี่ยนเป็นกำไลมงคลก็รีบวิ่งหน้าตั้งกลับมาเลยส่วนนางเอกก็กำลังให้สาวใช้ถอดกำไลให้โอ๊ยถอดไวๆได้ปะอย่าลีลาฉลลุ่นพอโรซือวิ่งกลับมาก็หน้าตาแบบกลัวสุดๆแต่นางเอกยื่นมือให้แบบยังใส่กำไลอยู่เพราะนางคิดว่านี่เป็นของมั่นที่โรซือให้เลยอยากใส่ไว้โอ๊ยโรซือหน้าตาดีใจแต่สุดท้ายก็เป็นคนถอดกำไลนี้ออกจากมือนางเอกเองกับมือโอ้โหคนดีฉลลุ่นตอนนี้เองที่นางเอกเพิ่งนึกเรื่องทั้งหมดออกแล้วจะรีบออกไปลูกน้องรั่วซือรีบห้ามไว้แต่รั่วซือตะโกนสั่งว่าให้ปล่อยนางไปเดี๋ยวนี้หันกลับมาแกล้งยิ้มให้นางเอกบอกถ้าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็ให้นางรีบไปเถอะโหท่านโหคนดีเนาะนางก็น่าสงสารเนาะรั่วซือพูดกับนางเอกว่าเคยพูดแล้วว่านางเอกอยากได้อะไรก็จะให้สิ่งนั้นจะไม่มีทางบังคับนางเด็ดขาดถึงชีวิตนี้จะเหลวไหลยังไงแต่ว่าเป็นคนพูดได้ทำได้นางเอกน้ำตาคลอหันมาขอโทษแล้วก็รีบวิ่งจากไปรั่วซือคือใจหล่อมากจนลูกน้องกดไลค์แต่พอนางเอกไปฮีก็สุดลงนั่งร้องให้แง่ๆเหมือนเด็กโถช็อตฟิลมากตะกี้ยังหล่ออยู่เลยพี่นางเอกกลับมาไม่เจอใครเลยเพิ่งรู้ว่าทุกคนจากไปแยกย้ายไปหมดแล้วไม่มีจดหมายหรืออะไรทิ้งไว้ให้นางเอกเข้าไปดูในห้องอีกครั้งถึงเพิ่งเห็นว่าในห้องมีดอกไม้มีปีศาจฝุ่นเรืองแสงเต็มไปหมดแล้วก็มีชิงช้าด้วยนะนางเอกเคยพูดกับชุยว่านางต้องการของพวกนี้ตอนสารภาพรักทั้งนั้นโหนางเอกน้ำตาคลอเห็นภาพพระเอกเตรียมทุกอย่างที่นี่ไว้ให้นางกับมือแล้วก็นั่งลงบนชิงช้าร้องไห้น้ำตาไหลอยู่คนเดียวโอ้ยฉันสงสารน้องชุยวิ่งตามพระเอกมาที่หน้าประตูเมืองยื่นใบไผ่ของนางเอกให้พูดว่านางเอกฝากมาแล้วก็ยื่นจดหมายแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่คือชุยแอบเปิดอ่านมาแล้วทำดีมากลูกที่จริงตอนนั้นนางเอกโดนอำนาจกำไลบังคับแต่จดหมายที่เขียนถึงพ่อยังเขียนบอกพ่อว่านางชอบพระเอกยินดีแต่งงานกับพระเอกเท่านั้นที่ใบไผ่ยังมีชื่อพระเอกสลักอยู่ด้วยพระเอกอึ้งเลยคิดถึงที่นางเคยพูดแล้วก็ยิ้มกว้างดี
ดีใจอุ้มชุยตัวลอยแล้วก็รีบวิ่งกลับมานางเอกที่นั่งร้องไห้อยู่เห็นพระเอกกลับมาพร้อมกับสร้อย Dreamcatcher ก็ร้องไห้โผล่เข้าไปกอดพระเอกบอกขอโทษใหญ่เลยในที่สุดเขาก็ได้กอดกันดีๆจ้ะฟินต่อใจมากค่ะตอนนี้ดัชนีความรู้สึกก็ไปถึง 99% แล้วรัวซื้อหงอยแต่ก็ให้ลูกน้องไปแจ้งแขกว่างานแต่งที่วิหารชิงซันวันนี้ยกเลิกองค์หญิงนั่งร้องไห้แงอยู่เช่นกันพอมู่เหย่ามาขอร้องให้ช่วยก็ฮึบหันมาหากวซิลมาขอร้องรั่วซือให้ช่วยเรื่องปราบปีศาจรั่วซือเองก็ฮึบลุกมาทำหน้าที่เช่นกันไทเฟยเห็นภาพอดีตที่นางใช้คนมากมายบูชายันติดอยู่ในกองเพลิงรวมทั้งธิดาเทพหรือน้องสาวของเพ่ยอิ๋นนักพรตเถาอิงที่ได้ไล่อีมารับบทนี้ก็ยืนชี้หน้าด่านางว่านางเป็นสตรีอำมหิตจะให้นางได้ลิ้มรสที่ลูกสาวต้องตายบ้างพอรู้สึกตัวตื่นไทเฟยก็บอกป้าหรูอีว่านางเห็นปีศาจและเถาอิงอีกแล้วเพ่ยอิ๋นวิ่งเข้ามารายงานว่าองค์หญิงใส่ชุดแดงวิ่งไปที่วิหารแถมยังพูดเปล่าๆว่านางควรตายไปตั้งแต่15 ปีก่อนไทเฟยนี่ถึงกระสุดกัวซิลพาพวกนักจับปีศาจจะขอดูดาวหลวงมารอซุ่มอยู่บนเขาเหนือวิหารตามที่นัดแนะกับมู่เหย่าไว้ทุกคนฮือฮาว่ามู่เหย่าจะจับย่นหนีตัวคนเดียวได้หรอแต่มู่เหย่ากะใช้ช่วงเวลาที่ปีศาจต้องใช้แก่นปีศาจเชื่อมต่อค่ายกลซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดถ้าลงมือตอนนั้นปีศาจต้องเจ็บหนักแน่แต่ก็มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นมู่เหย่าเอาเข็มกลัดนางเอกออกมาติดทั้งที่อยู่ตัวคนเดียวตั้งใจว่าถึงวันนี้จะตายก็ต้องปกป้องโลกนี้และทุกคนที่รักเอาไว้ให้ได้แต่พอหันกลับมาก็เจอฝูอีนางเอกชุยและพระเอกที่ตามมาบอกจะปล่อยให้นางเผชิญเรื่องนี้คนเดียวได้ยังไงทุกคนรู้ทันมู่เหย่ากันหมดว่านางคิดจะทำอะไรฝูอีบอกว่าตัวเองไม่ใช่คนเก่งแต่อย่างน้อยนางก็ฝากฝังตัวเองได้จนมู่เหย่าวิ่งไปกอดฝูอีนางเอกรีบปิดตาชุยส่วนพระเอกทำท่าเซ็งห่วงพี่เล็กๆแต่ก็ไม่เข้าไปห้ามแหละเมื่อ15 ปีก่อนวิหารที่สร้างมาแล้ว5 ปีในที่สุดก็สมความปรารถนาตอนนั้นเถาอิงบอกว่าหลังผ่านพิธีใหญ่องค์ชาย7ลูกชายไทเฟยจะได้เป็นรัชทายาทแต่ยังขาดสิ่งสุดท้ายที่สำคัญมากต้องดูว่าราคานี้ไทเฟยยอมจ่ายไหมนั่นก็คือชีวิตขององค์หญิงตัวอย่างลูกสาวเพราะต้องใช้เลือดและดวงของนางไปสั่งเวยค่ายกลถ่ายทอดโชคไปให้องค์ชาย7โอ้โหไทเฟยไม่ยอมทำแต่เถาอิงเอาชะตาชีวิตองค์ชาย7มาทั้งขู่ทั้งปลอบบอกหลังจากนี้องค์หญิงจะไม่มีวันได้สิ่งที่ต้องการโชคร้ายไปตลอดชีวิตไทเฟยร้องไห้ไปถามลูกสาวว่าถ้าให้เป็นธิดาเทพปีนี้จะยอมไหมองค์หญิงที่ไร้เดียงสาพูดว่าถ้าทำให้แม่ดีใจเลิกร้องไห้ได้ก็จะทำโถเด็กน้อยกลับมาปัจจุบันไทเฟยได้ข่าวว่าลูกสาวไม่มีใครห้ามจนเข้าไปในวิหารได้นางก็พาคนตามไปทันทีตอนนี้เดอะแก๊งทุกคนรวมทั้งชุยติดเข็มกลัดกันหมดแล้วนะตั้งใจว่าไม่ว่าปีศาจจะแข็งแกร่งแค่ไหนตราบใดที่พวกเรารวมตัวกันก็ต้องจัดการได้แน่พวกขุนนางและฮูหยินต่างๆมารวมตัวกันที่วิหารมากมายมีองค์หญิงกับรั่วซือใส่ชุดแดงมาทำพิธีพอไทเฟยมาก็รีบสั่งให้นางกลับด้วยกันเดี๋ยวนี้แต่องค์หญิงไม่ยอมพูดว่านางล่วงเลยเวลามา15 ปีแล้วรั่วซือเองก็ไม่ยอมให้ไทเฟยพานางไปเช่นกันไทเฟยหันมาเจอเถาอิงยืนทำพิธีแต่พอนางเอาดาบไปฟันมันก็กลายเป็นหุ่นไม้ก่อนจะโผล่ร่างจริงออกมาเป็นปีศาจฝันร้ายบอกว่าเถาอิงเป็นแค่หุ่นเชิดที่ตายไปแล้วจ้ามันต่างหากที่เป็นปีศาจตัวจริงแล้วก็หัวเราะบอกเราวันนี้มานานมากแล้วทุกคนที่นี่ต้องตายก่อนจะว้าไปเริ่มเปิดค่ายกลกัวซิวนั่งรอพยายามใจเย็นคุมสถานการณ์แต่พวกนักจับปีศาจข้างหลังไม่อยากจะเชื่อไทเฟยเพิ่งเห็นว่าทุกคนที่นี่แปลกพอดีมู่เหย่าปรากฏกายออกมาบอกว่าทุกคนที่นี่ล้วนเป็นแค่หุ่นกระดาษนอกจากไทเฟยกับบ่าวสาวก็ไม่มีคนอื่นจ้ะปีศาจฝันร้ายปรี๊ดเพราะมันต้องใช้คนเป็นร้อยสังเวยค่ายกลแต่พอเห็นว่ามู่เหย่าก็คือลูกสาวมู่หวยเจิงคนที่ฆ่ามันก็แข็งขึ้นมาที่จริงปีศาจฝันร้ายแค่ระดับ4ยิ่งถึงเวลาเปิดค่ายกลมันจะอ่อนแออย่างมากแต่ตอนนั้นเองที่กลับมีไอสีดำเป็นพลังอาฆาตจากคนที่ตายอย่างไม่เป็นธรรมมากมายพุ่งขึ้นไปบนฟ้าเป็นพลังให้ค่ายกลนี่จะช่วยป้องกันแก่นปีศาจของมันเอาไว้ปีศาจฝันร้ายพาทุกคนเข้าไปในแดนมายาที่งดงามที่เป็นฝันร้ายของไทเฟยตอนนี้มันได้พลังเทียบเท่าระดับ7ไทเฟยไม่ยอมรับแต่มู่เหย่าพูดว่าที่นี่ก็คือเขากิเลนทุกคนเห็นภาพไทเฟยตอนยังสาวนางมาที่นี่เพื่อใช้ยันสะบั้นภูเขา10 แผ่นทำลายเขากิเลนพร้อมกันแล้วก็สั่งให้ฆ่าปีศาจที่นี่ทั้งหมดทุกคนหันมาโวยว่าปีศาจที่นี่เกิดจากธรรมชาติและฟ้าดินไม่เคยทำร้ายมนุษย์ไทเฟยก็บอกพวกปีศาจจิตใจชั่วร้ายตอนนั้นเองก็ปรากฏฝันร้ายที่2ของไทเฟยตอนนั้นไท
เฟยไปหาน้องชายหรือว่าพ่อของรั่วซือพ่อรั่วซือกำลังจะตายแล้วก็ถามพี่สาวหรือไทเฟยว่าตัวเองเชื่อฟังไม่ถามเรื่องเขากิเลนมาตลอดแต่ความปรารถนาสุดท้ายคืออยากรู้ว่าตัวเองเคยรักใครไหมถึงแม้จะเป็นปีศาจก็ได้พอรั่วซือร้องไห้น่าสงสารมากแต่ไทเฟยพูดว่าน้องชายเป็นญาติขององค์ชายเป็นหัวหน้าสกุลเจ้าจะไปเกี่ยวข้องกับปีศาจได้ยังไงก่อนจะตายจากไปทุกคนรู้แล้วว่าไทเฟยนี่แหละที่เก็บปีศาจและเขากิเลนเพียงเพื่อรักษาสกุลเจ้าและปกปิดชื่อเสียงเอาไว้ทุกคนบอกที่พ่อรั่วซือตายไปก็เพราะนางไม่รู้เลยสักนิดว่าความรักพี่น้องที่แท้จริงมันเป็นยังไงไทเฟยเถียงกลับแต่แล้วทุกคนก็วาบมาที่วิหารอีกครั้งแต่ก็ยังคงเป็นความฝันของนางอยู่ในวิหารไทเฟยกำลังพอใจที่หาเด็กอีกคนมาเป็นธิดาเทพแทนลูกสาวได้แล้วและกับการที่นางจะดูแลครอบครัวทุกคนรั่วซือกับองค์หญิงที่ดูฉากนี้อยู่ถึงกับกอดอกส่วนไทเฟยในฝันที่เดินผ่านตัวจริงไปก็หน้าตาโรคจิตมากองค์หญิงนึกได้ว่าเด็กคนนี้คือน้องเพ่ยหวินเพราะกลองป่องแป่งในมือเด็กน้อยเป็นสิ่งที่เพ่ยหวินพกไว้ตลอดไทเฟยเพิ่งรู้ว่าเพ่ยหวินมีแผนแก้แค้นส่วนองค์หญิงถามเลยว่าเคยคิดจะสั่งเวยชีวิตนางหรอรั่วซือซ้ำว่าหรือคิดเอาชีวิตคนบริสุทธิ์ฝูอีขยี้ว่าไทเฟยมีข้ออ้างล้านแปดให้เป็นความผิดคนอื่นส่วนไทเฟยก็เหมือนเป็นบ้าเอาแต่พูดว่านางไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นก่อนภาพฝันจะกลายเป็นซากวิหารพร้อมวิญญาณอาฆาตที่แท้15 ปีก่อนที่เกิดไฟไหม้ตอนนั้นคน400กว่าต้องตายที่วิหารนี้มีนางรอดคนเดียวไทเฟยล็อกแรกบอกมันคืออุบัติเหตุแต่มู่เหย่าพูดว่า20 ปีก่อนนางขัดขวางน้องชายที่ไปรักกับปีศาจจนทำลายเขากิเลนส่วนเถาอิงเดิมเป็นนักพรตในหุบเขาลึกแต่เพราะคำสั่งของนางลูกสาวเลยต้องตายตุ๊กตาไม้นั่นคือของต่างหน้าเถาอิงไม่ใช่ปีศาจแต่ใช้ประโยชน์จากมันกลับมาแก้แค้นนางสรุปว่าทั้งหมดนี้ก็คือบาปที่นางทำแล้วก็ปกปิดเพิ่มไปเรื่อยๆถ้านางไม่ยอมรับทุกคนจะออกจากฝันร้ายนี้ไม่ได้แล้วก็รวมทั้งรั่วซือกับองค์หญิงก็ต้องตายอยู่ที่นี่เช่นกันพวกกัวซิวเริ่มน้อยเพราะถ้าถูกขังในนั้นเกินครึ่งชั่วยามจะออกมาไม่ได้อีกแล้วไทเฟยให้ตายก็ไม่ยอมรับจนวิญญาณอาฆาตกราดเกรี้ยวในฝันพลังพวกนั้นรุนแรงแทรกซ้อนเข้ามาจะทำร้ายไทเฟยแต่รั่วซือไปรับไว้แทนจนสลบพลังพวกเนี้ยกลืนกินต้นตอความอาฆาตเท่านั้นถึงจะหยุดฝูอีกับมู่เหย่าแทบต้านไว้ไม่อยู่ไทเฟยก็ลุกมากรีดร้องว่านางผิดตรงไหนนางแค่ทำตามทุกอย่างปกป้องสกุลเพื่อบรรพบุรุษถ้าแค้นก็มาลงที่นางสิกลืนนางไปเลยนางไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยแต่แล้วพลังพวกนั้นก็ชิ่งไปโดนองค์หญิงจนล้มองค์หญิงพูดจารวยรินเหมือนตอนเด็กๆว่านางจะเป็นธิดาเทพให้ถ้าแม่พอใจไทเฟยมองหน้าลูกสาวที่สลบไปแล้วก็ร้องไห้มู่เหย่าตะโกนบอกว่าพลังอาฆาตของเถาอิงต้องการให้นางฆ่าลูกสาวเหมือนที่ตัวเองเสียลูกไปองค์หญิงเองก็เป็นอันตรายเช่นกันในที่สุดไทเฟยก็ร้องไห้ยอมรับผิดว่านางถูกความโลภและถูกปีศาจชักนำจนทำร้ายคนเพราะกลัวความผิดก็เลยสั่งให้ทุกคนไปตายทั้งเป็นในกองเพลิงไทเฟยร้องไห้ขอโทษทุกอย่างบอกนางผิดเองให้ทำโทษนางซะเถอะในที่สุดฝูอีก็ควบคุมค่ายกลได้แล้วรั่วซือกับองค์หญิงลุกขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าวการละครจ้าเพราะว่าที่จริง2 คนนี้คือพระเอกกับนางเอกที่แปลงร่างมาต่างหากไทเฟยหน้าตาช็อกมากแต่นางเอกบอกไม่ต้องห่วงทั้ง2 คนปลอดภัยดีในที่สุดแดนฝันก็สลายไปส่วนไทเฟยสลบเมือดฝูอีบอกว่าปีศาจฝันร้ายตัวนี้ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองถึงจะไม่ฆ่าแต่เอาเก็บไว้ในเจดีย์ก็คงต้องไปอยู่ชั้น8ที่เหมือนนรกให้มู่เหย่าจัดการดีกว่าปีศาจฝันร้ายโมโหมากที่ตัวเองไม่ได้เป็นอมตะแล้วแต่ไม่ยอมให้ค่ายกลที่สร้างมาด้วยชีวิตต้องสูญเปล่าเลยระเบิดพลังส่งให้ค่ายกลทั้งหมดโอ๊ยอะไรเอกปีศาจฝันร้ายทำลายแก่นปีศาจเพื่อทำลายค่ายกลทั้งที่มันเป็นแค่ปีศาจระดับ4มันบอกว่าเพราะพ่อมู่เหย่าที่มอบตราผนึกให้ตัวเองตอนที่กำรับตัวเองไม่ได้เลยผนึกไว้วันนี้ปีศาจจะให้ทุกคนตายไปกับมันด้วยยั่วยุอีกว่าพ่อมู่เหย่าเป็นคนยังไงไม่ยอมฆ่าตัวเองที่แค่ระดับ4เนี่ยค่ายกลกำลังจะแตกสลายและจะพาชาวบ้านกับทุกคนตายตามมู่เหย่านิ่งมากบอกค่ายกลนี้มีพลังปราณของพ่อหลงเหลืออยู่นางคนเดียวที่เข้าไปใจกลางค่ายกลนี้ได้แล้วจะเอาแก่นภายในแทนแก่นปีศาจเพื่อชะลอการพังทลายของค่ายกลนี้หันมามองหน้าทุกคนบอกนางไม่ได้ตัวคนเดียวแต่มีทุกคนอยู่ด้วยกันมู่เหย่าเชื่อมั่นในตัวนางเอกบอกว่าหลังจากนางเข้าไปในค่ายกลแล้วให้นางเอกไปหาพวกกัวซิลใช้พลังของแก่นภายในตรึงมุมทั้ง8ไว้แบบนี้จะช่วยหยุดการระเบิดของค่ายกลได้นางเอกขอยันถ่ายทอดเสียงเพื่อไปตามคนมาช่วยแล้วก็วิ่งไปเลยมีพระเอกส่งน้องไปท่าทางเป็นห่วง
แล้วมู่เหยาพระเอกกับฝูอีก็ร่วมมือกันใช้อาคมส่งพลังออกไปตรึงค่ายกลไว้นางเอกส่งยันเสียงเรียกกัวซิลมาช่วยแล้วก็ส่งชุยออกไปดูสถานการณ์พวกกัวซิลเห็นแล้วว่าค่ายกลกำลังจะพังทลายทั้งที่ได้สารเรียกจากนางเอกแต่ทุกคนกลัวมากว่าปิดค่ายกลไม่ได้หรอกไปก็ตายแน่กัวซิลเองก็พูดดีได้แป๊บเดียวว่าร่วมมือกันต้องสำเร็จแน่แต่ที่จริงไม่ไหวหรอกแล้วพาทุกคนเพ่นหนีเอาไอ้บ้าจะมาปอดแหกอะไรตอนแน่นางเอกวิ่งกลับมาดูเห็นทั้ง3คนใช้พลังท่าทางเหมือนจะต้านแทบไม่ไหวแล้วแต่พวกกัวซิลก็ยังไม่มาสักทีพระเอกเลือดออกปากแล้วนะนางเอกวิ่งเข้ามาดูพูดว่าจะช่วยทันทีแต่พระเอกสั่งให้นางพาช่วยหนีไปเพราะอยู่ที่นี่มีแต่ตายเท่านั้นนางเอกกับช่วยส่งพลังเข้าไปที่ค่ายกลทันทีบอกถึงจะน้อยนิดแต่ก็เป็นพลังนางจะแบกรับไปพร้อมกับทุกคนนี่แหละแต่แล้วกัวซิลก็วิ่งนำหน้าพาพวกนักจับปีศาจเข้ามาช่วยโอ้ยมาสักทีลงหล่อเลยให้ไวกัวซิลพาคนมาช่วยตั้งค่ายกลทันทีช่วยล้มลงไปก่อนคนแรกพวกกัวซิลก็ต้านไม่ไหวแล้วค่อยๆทยอยล้มลงทีละคนนางเอกสายตาเป็นห่วงทุกคนมากแล้วจู่ๆก็วาร์ปมาเจอระบบพูดว่านางต้องการพลังระบบถามย้ำว่าอยากเปิดโหมดพลังเทพแล้วใช่ไหมให้อ่านข้อตกลงก่อนว่าเปิดพลังเทพแล้วจะมีอันตรายนะแต่นางเอกแตะเปิดโหมดพลังเทพแล้วก็กลับมาทันทีโอ้ยน้องอัพเวลแล้วจ้าตอนนี้นางเอกมีปานรูปดอกบัวที่หน้าผากเหมือนในเกมสุดๆแล้วพลังเทพของนางก็คือสายฮิลนี่เองเติมพลังให้ทั้ง3กลับมาได้โอ้โหเลิศเวอร์พระเอกมู่เหยาฝูอีลุกขึ้นมาส่งพลังเข้าไปในค่ายกลอีกหนจนในที่สุดก็ทำลายค่ายกลนี้จนได้ทุกคนอึ้งกันหมดเมื่อเห็นตราบนหน้าผากนางเอก ให้มันรู้ซะบ้างว่านางเอกอัพเวลแล้วจ้าชาวบ้านมายืนรอถามพวกกัวซิลว่าเกิดอะไรขึ้นกัวซิลก็บอกแค่ปีศาจระดับ4จัดการไปหมดแล้วแหมโมมากแต่ระหว่างทางเดินผ่านพวกนางเอกทุกคนที่นั่งกินมันโถกันอยู่กับพยักหน้าส่งยิ้มให้เบาๆฮีโร่ตัวจริงอยู่ทั้งนี้กลับมาที่สำนักหอดูดาวทุกคนฮือฮาเพราะปานบนหน้าผากนางเอกคือสัญลักษณ์แก่นภายในหลากสีที่หายากแบบโคตรไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนยกเว้นตอนบรรพบุรุษมู่ชิงซือที่ว่ากันว่าในตำนานช่วยสวรรค์พิทักษ์โลกเท่านั้นถึงจะเกิดตรานี้นักจับปีศาจรุ่นบุกเบิกบอกว่าเพิ่งเห็นภาพในตำนานพอเอามาเปิดก็คือว่ารูปนางเอกชัดตายแล้วกัวซิลเริ่มว่านางเอกอาจเป็นคนตามคำทำนายพระเอกถึงกระถามว่านางเอกเป็นใครกันแน่นางได้รับตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์ใต้ล่าไปเฉยทุกคนคุกเข่าให้เลยจนนางเอกตกใจแต่พวกตาเฒ่าดีใจมากว่ารอมา20กว่าปีแล้วกว่านางจะโผล่มานั่นก็คือตอนที่มีคำทำนายปรากฏออกมานั่นเองหน้าตาพระเอกคือภูมิใจสุดๆแต่นางเอกเขินแบบน่ารักพวกผู้เฒ่ากับมู่เหยาให้นางเอกไปลองดึงอาวุธเวทสวรรค์ออกมาดูพระเอกก็มองท่าทางให้กำลังใจนางเอกเขินกลัวดึงไม่ออกซึ่งก็คือไม่ออกจริงๆจ้าน้องพยายามดึงอยู่ตั้งนานถึงกับเอาเท้าถีบแล้วนะโถท่าทางตลกจนพวกตาแก่เซ็งนางเอกก็บอกขอโทษนะนางไม่ใช่คนผู้นั้นหรอกก่อนจะถลาลงมากอดมู่เหยาขอโทษกัวซิลพยายามชงมู่เหยากับฝูอีแต่ทั้งคู่บอกลองแล้วไม่เวิร์กพระเอกก็เลยเดินขึ้นไปลองบ้างพอจับอาวุธเวทพื้นก็สั่นสะเทือนทันทีแล้วพระเอกก็เหมือนไม่ต้องใช้พลังอะไรแต่ดึงของสิ่งนี้ออกมาจากหินจนกระเด็นถอยหลังออกมาจากแท่งอาวุธจู่ๆมันก็สมานตัวเองกลับมาเป็นอาวุธทั้งอันโคตรเท่ทุกคนก้มลงคุกเข่าคำนับจนนางเอกแทบจะถลาตามเขาไปด้วยน้องเข่าสุดพระเอกท่าทางอึ้งไม่ต่างกับทุกคนที่นั่นเลยนี่สินะเทพในตำนานตัวเจ๋งหลังเรื่องราวจบลงเพ่ยหวินแอบออกเดินทางเพราะไม่กล้าสู้หน้าได้แต่อวยพรให้องค์หญิงอยู่ในใจตอนนี้พระเอกหายตัวได้แล้วโอ้โหแต่ก็ไม่ยอมโผล่มาจนนางเอกเหมือนคนบ้าเดินพูดคนเดียวอยู่ได้คือว่าเรื่องนี้ทำผู้คนแตกตื่นเพราะพระเอกหลังจากดึงอาวุธเวทจันเซี่ยวข้างขึ้นออกมาแล้วก็ดันทิ้งมันไว้ที่เดิมอย่างนั้นแหละโอ้ยกัวซิลเข้ามาโวยวายตามหาพระเอกบอกว่าต้องทำตามคำทำนายนั้นให้ได้ทั้งที่ยังไม่มีใครไขคำทำนายนั้นได้เลยมีหน้าพระเอกก็เลยหลบตัวทำใส่อย่างนั้นแล้วก็มันแลบลิ้นหลอกคนอื่นต่อนางเอกหาพระเอกไม่เจอก็วิ่งวนไปมาจนพระเอกแอบมาจับนางเอกให้หายตัวไปด้วยอาคมด้วยกันนางเอกนั่งกอดแขนพระเอกแน่นเลยน่ารักมากหวานแล้วก็บอกว่าอยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอยากให้วันข้างหน้าสงบราบรื่นฝูอีรู้ว่ามู่เหยาดูเงียบเพราะคิดถึงคำพูดของปีศาจฝันร้าย
มู่เหยาบอกนางคิดมาตลอดว่าพ่อทำอะไรในอดีตกันแน่ที่ผ่านมาพ่อไม่เคยไว้หน้าปีศาจตัวไหนแต่กลับยืนอยู่ด้านข้างแถมยังเหมือนให้ท้ายปีศาจฝันร้ายนี่ด้วยปล่อยให้มันสร้างปัญหาแล้วยังมีวิญญาณอาฆาตอีกมู่เหยาเล่าว่านางเคยได้ยินเสียงประหลาดจากพวกวิญญาณหลังจากนั้นก็คิดว่านั่นคงเป็นปีศาจฝันหลอกนางให้ตกใจเดิมนางนึกว่ามันคือย้วนหนี่แต่ที่คิดไม่ตกคือทำไมพ่อถึงปล่อยปีศาจไปแถมไทเฟยก็มีป้ายหยกสกุลมู่ฝูอีถามว่าแล้วทำไมไม่ไปถามไทเฟยไปเลยนางกลัวอะไรก่อนมู่เหยาเลยบอกว่านางจะไปเจอไทเฟยพรุ่งนี้ขอให้ฝูอีไปด้วยกันไม่ว่าเจอเรื่องอะไรอย่างน้อยมีฝูอีอยู่นางจะรู้สึกดีขึ้นได้บ้างโอ้พี่สาวขอพึ่งพิงฝูอีบ้างแล้วนะจนฝูอีจับมือบอกจะอยู่กับนางทุกเมื่อถ้ามู่เหยาต้องการแล้วทั้งคู่ก็กอดกันเบาๆคืนนั้นทุกคนกินดื่มกันสนุกสนานแล้วนางเอกที่ดูกรึ่มๆก็ลากพระเอกออกมาเมาว่ามู่เหยาคีบกับข้าวให้ช่วยด้วยนะบอกกินเยอะๆจะได้โตไวๆตามหาปู่เจอน้องดีใจที่มู่เหยาอ่อนโยนกับปีศาจมากดีใจที่มู่เหยาเหมือนยอมรับปีศาจได้แล้วนางเอกรู้ว่าบางเรื่องนางก็พูดต่อหน้าพระเอกไม่ได้แต่พระเอกรีบพูดว่าไม่ต้องห่วงต่อไปจะพูดอะไรกับตัวเองก็ได้ทางนั้นพระเอกไม่โกรธอ่ะก็รักเขาแล้วแหละนางเอกเลยค่อยๆถามว่าพูดเรื่องตัวตนกับมู่เหยาดีแต่พระเอกสายตาเศร้าบอกที่ผ่านมามีมู่เหยาเป็นญาติคนเดียวแล้วก็แอบปิดบังระวังทุกอย่างมาตลอดนางเอกบอกว่าเข้าใจแต่บางเรื่องพูดเองดีกว่าให้นางรู้จากที่อื่นพยายามบอกพระเอกว่าถึงเวลาพูดแล้วเอามือจับบ่าพระเอกปลอบใจด้วยพระเอกรวบรวมความกล้าไปเคาะประตูห้องมู่เหยาบอกมีเรื่องจะพูดด้วยนางเอกก็แอบลุ้นสุดท้ายพระเอกก็ไม่กล้าบอกแค่ว่าเปลี่ยนรถมาแล้วมู่เหยากับนางเอกจะได้นั่งสบายๆนางเอกลุ้นแทบแย่แทบจะม้วนลงไปกองกับพื้นแล้วก็เดินเซกลับไปนอนพระเอกวิ่งตามมาก็เจอนางเอกล้มแปะอยู่กับพื้นหน้าเตียงโถแขนขากางเป็นกางเขนน่าเอ็นดูพระเอกพยายามแทบตายกว่าจะงัดนางเอกขึ้นมานอนดีๆได้ห่มผ้าให้เสร็จแล้วนางเอกก็ดึงแขนพระเอกพึมพำว่านางมีความลับทำท่ากระดิกนิ้วเรียกให้มาฟังใกล้ๆอุ้ยพระเอกก้มลงมานางเอกก็กระซิบข้างหูบอกว่านางไม่ใช่หลินอุ๋ยร่างนี้พระเอกท่าทางอึ้งแต่แล้วนางเอกก็หัวเราะบอกแกล้งหลอกเล่นก่อนจะหลับตาพระเอกสายตาอ่อนโยนมากพูดเบาๆว่านางเอกก็คือเมี่ยวเมี่ยวไงแล้วจับแก้มนางเอกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักโอ้ยเขินนางเอกเหมือนฝันร้ายโผล่ไปเจอระบบอีกแหละน้องหมีแพนด้าพูดว่าข้ออภัยที่เรียงลำดับสถานการณ์ผิดพลาดยินดีด้วยที่เอาชนะภารกิจสำเร็จแล้วค่าความรู้สึกของพระเอกคือ 100% แล้วก็มีเสียงเตือนว่าจะส่งไปยังฉากจบเคราะห์ดับสวรรค์ก่อนที่ระบบจะรวนพูดซ้ำไปมานางเอกตกใจตื่นบอกเห็นตัวประหลาดพูดจาแปลกๆกับนางพระเอกปลอบว่าแค่ฝันร้ายเท่านั้นนางเอกเลยถามว่าเฝ้านางทั้งคืนเลยหรอพระเอกก็บอกใช่สินางเอกเมาแล้วทำตัวเพี้ยนกระซิบว่าดึงแขนตัวเองทั้งคืนขนาดมู่เหยามาหายังไม่กล้าเข้ามาแถมปิดประตูให้อย่างดีพูดจนนางเอกเขินพระเอกก็เอาจดหมายออกมาให้ดูอีกว่าเนี่ยเขียนสารภาพรักกับตัวเองขนาดนี้แล้วยังจะไม่รับนางเอกแค้นชุยเลยพยายามจะขอจดหมายคืนพระเอกแกล้งนางเอกเล่นแล้วก็กอดปลอบน้องน่ารักบอกว่าเมื่อคืนดื่มเยอะไปแล้วเดี๋ยวต้องออกไปตากแดดหน่อยนะโอ๊ยอบอุ่นละมุนมากเวอร์คนดูก็คืออมยิ้มแก้มแตกไปแล้วไทเฟยถูกฮ่องเต้ตัดสินให้อยู่ในตำหนักเย็นตลอดชีวิตมู่เหยาเข้ามาหาจนไทเฟยนึกว่าเป็นลูกสาวมู่เหยาบอกว่าองค์หญิงฝากมาบอกว่านางยังสับสนเอาไว้ทำใจได้แล้วนางจะมาหาแม่เองไทเฟยยิ้มเศร้าบอกนางผิดมู่เหยาก็บอกถ้าไทเฟยคิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นองค์หญิงคงไม่ผิดหวังแบบนี้แล้วบอกว่านางทำตามคำไหว้วานจากป้ายหยกสกุลมู่เรียบร้อยแล้วที่นางอยากรู้ก็คือป้ายเนี้ยพอให้ไทเฟยไว้จริงเปล่าไทเฟยเลยเล่าว่าตอนที่กำลังสร้างวิหารชิงซานพอมู่เหยาเดินทางผ่านมาพอดีพอเห็นแบบแปลนก็ให้ป้ายหยกนี้ไว้แล้วบอกว่าถ้าสร้างเสร็จต้องเรียกพ่อมู่เหยากลับมาหาแล้วห้ามกำชับเรื่องป้ายหยกนี้กับใคร2 ปีผ่านไปวิหารหลังนี้ก็สร้างเสร็จไทเฟยก็เลยใช้ป้ายหยกเรียกพ่อมู่เหยามาซึ่งหลังจากเช็คอย่างดีพ่อก็เตือนว่านักพรตเถาอิงไม่ใช่คนดีไม่น่าเชื่อถือให้ใช้เด็กจากครอบครัวธรรมดาเป็นธิดาเทพอย่าใช้องค์หญิงมู่เหยาฟังแล้วเถียงเลยว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าพ่อเห็นว่ามีอะไรผิดปกติต้องเตือนให้หยุดตั้งแต่แรกแน่บอกว่าไทเฟยผลักความผิดไปให้คนอื่นคราวนี้ไทเฟยเดินลงมาหาถามว่ามู่เหยารู้เรื่องพ่อมากน้อยแค่ไหนวันนั้นคนที่ช่วยลงกลอนประตูขังคนไว้ในกองเพลิงก็คือพ่อมู่เหยาบอกว่าหาคนมาช่วยผนึกไม่ทันทำได้แค่แบบนี้บางทีทุกคนอาจอยู่ในแผนการของพ่อตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกเห็นด้านที่ชั่วร้ายของตัวเองแน่มู่เหยาเงียบเดินออกมาแต่ก็บอกฝูอีว่านางไม่เชื่อฝูอีบอกว่านี่คือความข้างเดียวจากไทเฟยแล้วก็ชวนมู่เหยากลับเขาเหลี่ยวหลันไปหาอาจารย์ฝูอีด้วยกันอาจ
จารย์อาจจะมีคำตอบให้ก็ได้กัวซิววิ่งหน้าเริดมาตามหาพระเอกบอกว่าเคราะห์ดับสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้วพวกสำนักดูดาวทำนายว่าอีก3 ปีเคราะห์นี้จะมาเรียกพระเอกว่าองค์เทพพิทักษ์ใต้ล่าขอให้ช่วยใต้ล่าด้วยพระเอกไม่สนบอกตัวเองไม่เกี่ยวไม่งั้นพวกตะแก่มีไว้เพื่อจนกัวซิวต้องออกมาพูดน้ำไหลไฟดับแต่พูดไปพูดมาก็ยังผลักภาระไปให้พระเอกอยู่ดีแล้วปลอบใจว่าทุกคนที่หอดูดาวจะอยู่ข้างๆคอยช่วยเหลือพระเอกแน่แม่แกกะเอาความดีความชอบสินะลุงผมข่าวรีบบอกว่า7 ปีก่อนมีคนมาพร่ำพูดว่าเคราะห์สวรรค์กำลังจะมาแต่ไม่มีใครแคร์มู่เหยาถามชื่อเพราะคนคนนี้อาจรู้อะไรมาบ้างพอลุงบอกว่าชื่อเวินซินฝูอีก็มองท่าแปลกๆแล้วบอกกับทุกคนว่ารู้แล้วว่าคนนี้อยู่ไหนฝูอีบอกเดอะแก๊งว่าเวินซินคนนี้คืออาจารย์ตัวเองปกติเรนกายไม่เคยออกจากหุบเขาเลี่ยวรั่นเลยโลกนี้คนรู้จักอาจารย์มีน้อยยิ่งกว่าน้อยตอนที่ร่ำเรียนด้วยกันฝูอีก็ไม่คิดอะไรจนออกมาท่องโลกพร้อมเจดีย์กักปีศาจที่ทุกคนตื่นตะลึงฝูอีเพิ่งรู้ว่าอาจารย์ไม่น่าใช่คนธรรมดาแต่ก็ไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังอาจารย์เป็นยังไงรู้จักแค่ชื่อแล้วฝูอีก็ไม่เคยถามด้วยอาจารย์สั่งให้ทำอะไรก็ทำแบบนั้นเรื่องเคราะห์ดับสวรรค์ก็ไม่เคยได้ยินอาจารย์พูดถึงแต่ระยะหลังฝูอีก็สงสัยมากมายนางเอกก็เลยบอกว่างั้นเราออกเดินทางไปหาอาจารย์ฝูอีกันเถอะพระเอกจะลุกไปแล้วมู่เหย่าเตือนให้เอาอาวุธเวทไปด้วยยังไงมันก็ยอมรับพระเอกไปแล้วส่วนเรื่องพวกที่หอดูดาวหลวงพูดเรายังไม่รู้แน่ชัดเตรียมตัวไว้ก่อนดีกว่าพระเอกบ่นแต่ก็เปิดกล่องใส่จันเซียวข้างขึ้นหน้าตาจริงจังวันรุ่งขึ้นพระเอกขนของไปเยอะมากคือเอาไปเผื่อนางเอกทั้งนั้นน่ารักไปไหนคะเอาไปแม้กระทั่งกระทะกะว่าจะทำอาหารที่นางเอกชอบแหมพ่อคนคลั่งรักลูกน้องรั่วซื้อเดินเข้ามาเอาทองแท่งมาให้อีกหีบบอกว่าช่วยเติมเสบียงค่าเดินทางโอ้โหแต่ว่ามู่เหย่าไม่รับแล้วรั่วซื้อก็เชิญพระเอกที่หน้าหงิกมาพบกันเป็นการส่วนตัวพอพระเอกมารั่วซื้อก็บอกว่าพระเอกเหมือนพ่อมากกว่าตัวเองอีกรั่วซื้อเช็คแล้วว่าพระเอกเป็นพี่น้องต่างแม่กับตัวเองโอ้โหแต่พระเอกหน้านิ่งบอกไม่มีพ่อแม่รัวสื่อเรียกพระเอกเป็นพี่ชายบอกว่าไม่ว่ายังไงก็รู้ความลับของพ่อเมื่อก่อนแล้วถึงพระเอกจะไม่ยอมรับแต่รัวสื่อนับพระเอกเป็นพี่พระเอกปากแข็งพูดว่าไม่แคร์รัวสื่อกลางพัดอมยิ้มพูดว่าน่าเสียดายที่ตัวเองอยากมีพี่น้องมาตลอดตอนนี้ดันไม่มีวาสนาแล้วก็อิจฉาพระเอกมากที่ได้มู่เหย่าดูแลอย่างดีคำว่าพี่น้องมันไม่จำกัดสายเลือดแต่การอยู่เคียงข้างร่วมทุกข์ร่วมสุขกันสามารถมีอิสระเคียงข้างคนรักท่องโลกกว้างโลกนี้ไม่มีอะไรมาขวางได้ถอนหายใจบอกนี่คือสิ่งที่พ่อต้องการช่วยชีวิตรัวซือเองก็อิจฉาพระเอกเหมือนกันที่มีทุกอย่างที่ตัวเองไม่มีพระเอกสายตาเศร้าลงแล้วพูดว่าแต่ก่อนคิดว่ารัวซือคือคนที่มีทุกอย่างซะอีกรัวซือรีบจ้องหน้าถามว่าแลกกันไหมพระเอกก็ผลักออกเลยบอกไม่ยินดีแลกจ้าแหมพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันยังไงน่ารักไม่ไหวพระเอกปากแข็งแต่ว่าใจดีแล้วรัวซือก็เอากำไลไม้นั้นคืนให้พระเอกบอกว่านี่น่าจะเป็นของแม่พระเอกนะถ้าเจอนางก็ฝากไปคืนก็แล้วกันพระเอกตาแดงบอกไม่รู้เลยว่าแม่ยังอยู่ไหมก่อนจากกันรัวซือยื่นหมัดมาให้อวยพรให้เดินทางปลอดภัยพระเอกทำเป็นเก๊กแต่สุดท้ายก็เดินมาชนหมัดด้วยก่อนจะออกเดินทางมีนางเอกมาแอบดูอมยิ้มน่ารักเดอะแก๊งออกเดินทางแล้วกลับมาแวะร้านน้ำชาร้านเดิมที่นางเอกตั้งชื่อกลุ่มมู่เหยาถามว่าเปลี่ยนชื่อได้ปะแต่ชุยกับพระเอกรีบบอกว่าชื่อเดิมก็ดีอยู่แล้วแหมสปอยทุกคนขอบคุณที่นางเอกเตือนและคอยช่วยถามว่าทำไมถึงรู้นางเอกก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้รู้สึกเหมือนสมองไม่ค่อยดีจำเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยชัดเจนด้วยอ้าวเอาแล้วไงหรือว่านี่คือเงื่อนไขแลกเปลี่ยนของระบบที่หนูไม่ได้อ่านให้ดีอะลูกมู่เหยาบอกว่าทั้งเรื่องเคราะห์ดับสวรรค์ทั้งการที่นางเอกมีแก่นภายในหลากสีแถมพระเอกยังดึงอาวุธเวทออกมาได้มันไม่ธรรมดาเอาไว้ไปตามหาแล้วก็ถามท่านเวินซินให้รู้เรื่องดีกว่าจู่ๆก็มีพวกโจรบุกมาหาเรื่องพระเอกกำลังจะลุกไปสั่งสอนเบาๆแต่นางเอกหันไปฟาดลมใส่ทีเดียวพลังลมปราณกระจายจนพวกโจรกลิ้งไม่เป็นท่าทางที่ไม่ได้ใช้ยันเลยโอ้โหอัพเวลแล้วโคตรเก่งเจ้าตัวก็ยังยืนมองงงๆตาปริบๆแป๊บเดียวนางเอกก็เห่อพลังมากอะไรนิดหน่อยก็ใช้พลังเหมือนเด็กน้อยแบบน้องดีใจไงที่สามารถปกป้องคนอื่นได้บ้างแล้วทั้งกลุ่มเดินทางจนถึงจุดที่ต้องเดินเท้าฝูอีเล่าให้มู่เหยาฟังว่าอาจารย์เป็นคนแก่ใจดีมีเมตตาถ้าได้เจอมู่เหยาต้องชอบนางแน่นอนแล้วก็เรียกให้มู่เหยาออกไปตักน้ำ
ก่อนจะเรียกพระเอกยื่นมือมาลงคาถาไว้บนมือบอกว่านี่คือยันหลบค่ายกลเพราะอาจารย์สร้างค่ายกลเอาไว้หน้าทางเข้าหุบเขาเป็นเกราะกำบังพูดตรงเลยว่าตอนจะเข้าให้กำยันนี้ไว้อาจารย์จะไม่เห็นฐานะลูกครึ่งปีศาจของพระเอกที่นั่นสามารถสะท้อนความในใจออกมาบนผนังหินได้พระเอกอึ้งเลยว่าฝูอีรู้ได้ไงชุยกับนางเอกใส่หน้าดิกว่าฉันไม่ได้พูดฝูอีบอกรู้หมดทั้งเรื่องที่นางเอกพยายามเกลี้ยกล่อมให้บอกมู่เหยาทั้งเรื่องที่พระเอกยังไม่พร้อมฝูอีเข้าใจดีมากว่ายิ่งเป็นคนใกล้ชิดยิ่งยากแล้วก็เขียนยันให้จนจบพระเอกบ่นว่าฝูอีเพียบพร้อมขนาดนี้ยังจะมีความลับอะไรที่พูดไม่ได้อีกหรอจนนางเอกห้ามไว้แล้วก็บอกว่าพระเอกหมายถึงว่าขอบคุณค่ะส่วนพระเอกคือกำมือแน่นหน้าเครียดทุกคนมาถึงทางเข้าหุบเขาแล้วฝูอีปลดค่ายกลให้ทุกคนตามเข้ามาแล้วทั้งกลุ่มก็เจอค่ายกลถามใจเข้าจริงๆฝูอีเดินเข้าไปคนแรกก็เกิดเงารูปเด็กผู้ชายสะท้อนขึ้นมาบนก้อนหินค่ายกลเนี่ยมันจะสะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจทุกคนออกมานางเอกยิ้มว่าเงาของฝูอียังเป็นเด็กอยู่เลยแต่ฝูอีหลบแต่เงียบๆแล้วเดินออกจากค่ายกลมู่เหยาลองต่อเงาของนางเป็นตัวเองแต่ดูน่าเกรงขามมากนี่คือเครื่องแต่งกายของท่านพ่อหรือหัวหน้าสกุลมู่ชุยวิ่งเข้าไปลองแล้วเงาก็เป็นป่าไผ่อย่างสูงพอนางเอกวิ่งเข้าไปกลายเป็นเงาประหลาดที่ทุกคนไม่เข้าใจแม้แต่เจ้าตัวที่จริงมันคือรูปนางเอกกำลังนั่งหน้าคอมโหยน้องค่อยๆลืมตัวตนตัวเองไปแล้วว่าพระเอกก้าวเข้าไปเป็นคนสุดท้ายท่าทางเครียดมากแต่เงาพระเอกเป็นเงาปกติธรรมดานางเอกรีบบอกว่าพระเอกภายนอกภายในเป็นหนึ่งเดียวจิตใจบริสุทธิ์ไงโหพูดเก่งพอเข้ามาแล้วลู่ไหวอันอาจารย์ของฝูอีก็วาร์ปมาด่าเลยหาว่าฝูอีเป็นศิษย์เนรคุณพาปีศาจกลับมาแถมยังหลบค่ายกลลวงใจอีกมีหน้ากลับมาอีกเหรอมู่เหยารีบบอกว่าชุยถึงจะเป็นปีศาจแต่ก็ผ่านค่ายกลมาอย่างเปิดเผยพระเอกหลบตาเลยส่วนอาจารย์ก็ใช้พลังดึงมือพระเอกขึ้นมาก่อนจะทำลายยันในมือแล้วก็ผลักพระเอกกลับไปที่ค่ายกลถามใจอีกนางเอกกับชุยวิ่งไปเกาะแขนพระเอกทันทีส่วนอาจารย์ก็บอกให้ดูดีๆซิว่าพอไม่มียันแล้วพระเอกเป็นตัวอะไรกันแน่มูเหยาที่ควักดาบแล้วหันมามองตามแล้วเงาของพระเอกบนผนังหินก็เป็นเงาเหมือนเซนเซย่าที่ผมปลิวกระจายอาจารย์พูดเลยว่าเห็นไหมว่าเป็นปีศาจฝูอีรีบบอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดของพระเอกนางเอกรีบหันไปพูดกับมู่เหยาแต่พระเอกตาแดงห้ามไว้บอกนั่นพี่สาวตัวเองให้พระเอกจัดการเองเถอะอาจารย์ด่าว่าสกุลมู่มีชื่อเสียงดีงามเป็น100 ปีรีบจัดการปีศาจตัวนี้เพื่อคืนความสะอาดให้กับสกุลมู่ซะสิมู่เหยามองพระเอกยืนนิ่งฝูอีก็รีบคุกเข่าพูดว่ารู้สึกผิดแล้วอาจารย์ใช้พลังดึงกระบี่ของฝูอีเล็งไปที่พระเอกผ่านหน้ามู่เหยาไปนิดเดียวแต่มู่เหยาเป็นคนเข้ามาจับกระบี่ไว้ก่อนถึงตัวพระเอกสองพี่น้องยืนสบตากันแล้วพระเอกก็ก้มหน้าบอกว่าเป็นคนหลอกมู่เหยาพระเอกสมควรตายแล้วถอนหายใจหลับตายื่นคอให้มู่เหยาที่ไหนได้มู่เหยาสะบัดกระบี่ทิ้งกลับไปให้อาจารย์แล้วหันมายืนบังข้างหน้าพระเอกโหยฉันซึ้งมู่เหยาบอกว่าน้องชายเป็นปีศาจแล้วจะทำไมทั้งคู่โตมาด้วยกันรักกันเหมือนพี่น้องทุกเรื่องที่พระเอกทำไม่เคยผิดต่อสกุลหรือต่อให้ผิดก็ไม่มีที่ให้คนแบบนี้มาตัดสินในเมื่ออาจารย์ไม่สนถูกผิดคิดแค่จะกำหนดโทษงั้นหุบเขานี้นางไม่เข้าก็ได้แล้วเรียกพระเอกออกไปด้วยกันตอนที่เดินออกไปอาจารย์ยังไม่ยอมแพ้บังคับกระบี่พุ่งเข้าใส่พระเอกก็เลยคว้าเอาจันเซียวข้างขึ้นออกมาสู้นางเอกน้อยไม่รู้จะใช้พลังช่วยยังไงแต่อาจารย์กางค่ายกลขวางทุกคนไว้ข้างนอกก่อนจะใช้มือเปล่าลงมือกับพระเอกซะหนักนางเอกโมโหจะบุกเข้าไปสู้แล้วแต่อาจารย์รีบห้ามแล้วชี้ให้ดูเงาข้างหลังสิตอนนี้จิตดั้งเดิมของพระเอกปรากฏรูปดอกบัวแทนแล้วค่ะพระเอกโมโหลุกมาด่าอาจารย์ว่าแกล้งกันเหรออาจารย์หัวเราะขำบอกก็มาแกล้งกันก่อนนี่นาถ้าไม่ใช้ยันแต่แรกก็ไม่เป็นไรหรอกโถฝูอีนี่รีบขอโทษเลยส่วนอาจารย์ก็บอกพระเอกว่าต่อไปให้ใช้ลูกไม้น้อยๆหน่อยจะได้ไม่โดนเล่นงานแล้วก็เดินจากไปเฉยพระเอกเก็บกระบองแล้วเดินมาหาทุกคนก่อนจะชะงักต่อหน้ามู่เหยาทำหน้าอึ้งแบบรู้สึกผิดมากมู่เหยามาถึงแล้วก็อยู่คนเดียวเงียบๆท่าทางสุดจะโกรธช่วยกับนางเอกเอาขนมมาง้อฝูอีก็ตามมาอีกคนมีพระเอกเดินเข้ามาเป็นคนสุดท้ายมู่เหยาหันหลังให้ทุกคนบอกให้ออกไปให้หมดเหลือพระเอกอยู่ต่อคนเดียวพอทุกคนออกมาก็เป็นห่วงแต่นางเอกเชื่อมั่นในตัวมู่เหยาว่าคงไม่ไร้ความปราณีต่อปีศาจเหมือนเมื่อก่อนที่มู่เหยาโมโหคงเพราะพวกเรารู้เรื่องกันหมดแต่มู่เหยาว่าไม่
รู้เรื่องอยู่คนเดียวงี้พระเอกขอโทษมู่เหยาอยู่ในห้องมู่เหยาหันมาพูดว่าคนอื่นรู้จักพระเอกมาไม่กี่เดือนก็รู้ความลับพระเอกแล้วนางล่ะเป็นพี่น้องกันมากี่ปีกลับไม่รู้อะไรเลยพูดแค่นี้พระเอกก็น้ำตาร่วงมู่เหยาเดินมาหาพูดว่านางเป็นพี่สาวที่ไม่ได้เรื่องสินะที่ผ่านมานางเป็นห่วงทุกเรื่องแต่กลับละเลยพระเอกไปพระเอกค่อยๆมองหน้ามู่เหยาบอกไม่ใช่แบบนั้นมู่เหยาดีกับพระเอกมากตั้งหากมู่เหยาพูดว่าที่ผ่านมาพระเอกเอาแต่สันโดษนึกว่าไม่มีเพื่อนเพราะแบบนี้แต่ที่จริงนางเพิ่งรู้ว่าที่ผ่านมาพระเอกใช้ชีวิตแบบไหนที่ผ่านมาคงลำบากมากสินะคราวนี้พระเอกสะอื้นเป็นเด็กเลยส่วนมู่เหยาก็เช็ดน้ำตาให้น้องชายแล้วตบไหล่ปลอบใจเบาๆพอทั้งคู่ออกมานางเอกก็รีบวิ่งไปหาพระเอกส่วนพระเอกพยักหน้าให้นิดนึงถอนหายใจนางเอกไปขอโทษมู่เหยาฝูอีกับชุยรีบบอกว่าไม่ทำแล้วจนมู่เหยาพูดว่ายังคิดจะมีครั้งหน้าอีกหรอแล้วก็ยิ้มให้ทุกคนบอกต่อไปไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรห้ามปิดบังอีกที่จริงนางก็คิดไว้แล้วว่าเพราะความยึดติดและอคติทำให้ทุกคนมีรอยร้าวนางเอกรีบบอกว่าขอแค่เราสามัคคีกันไม่ว่าเรื่องอะไรก็ผ่านได้ทั้งนั้นแล้วก็ทำหน้านิ่วบอกเรื่องวันนี้อย่างกับวางแผนไว้อาจารย์บ้วนซินนั่นน่ะเหมือนช่วยพวกเราด้วยซ้ำมู่เหยาบอกว่าควรต้องไปขอบคุณพระเอกฟังแล้วขึ้นทันทีว่าคนไม่มีประวัติเนี่ยนะแบบเดียวอาจารย์ก็เดินมาถามว่าจะไม่มาช่วยทำกับข้าวหรอทุกคนก็เลยไปช่วยอาจารย์กันคนละไม้ละมือมีพระเอกนั่งมองห่างๆนางเอกกับชุยวุ่นวายน่ารักมากอาจารย์สั่งให้พระเอกไปผ่าฟืนซะแล้วมีเรื่องอะไรค่อยถามหลังกินพระเอกก็บอกว่าไม่แต่แล้วก็ไปผ่าฟืนงกไม่นานนางเอกก็วิ่งเอาขนมที่ทำเองกับมือมาให้ชิมบอกอาจารย์เพิ่งสอนมาพระเอกเซ็งไม่สนบอกฐานะความเป็นมาตะแกะนั่นมันยังประหลาดอยู่เลยไว้ใจได้ยังไงนางเอกก็บอกว่าถ้าเป็นคนดีเรื่องที่วางแผนก็คงดีแน่แต่ถ้าเป็นคนร้ายก็ต้องประจบจะได้รู้แผนกันยังไงเล่าแป๊บเดียวชุยก็วิ่งโวยวายกุมหัวมาบอกว่าหลังเขาโน่นหลังเขามีเรื่องแล้วพอเดอะแก๊งมาดูก็เจอปีศาจน้อยอาศัยอยู่มากมายที่แท้อาจารย์ไม่เคยเกลียดปีศาจเลยแถมยังปล่อยทุกคนอาศัยอยู่นี่ด้วยอาจารย์แค่ลองใจมู่เหยาเฉยๆนางเอกบอกว่าเดิมคนกับปีศาจก็สมควรอยู่ด้วยกันแบบนี้พระเอกหันมาเอาเรื่องชุยว่าโวยวายหาอะไรเนี่ยชุยบอกว่าเพิ่งถูกทุกคนวิ่งมารุมถามกันใหญ่โวยวายน่าดูโถน้องเป็นอินโทรเวิร์ตพระเอกเห็นป่าไผ่ก็บอกว่าไปดูพวกตัวเองเร็วปรากฏว่าชุยวิ่งไปกอดต้นไผ่ต้นโตเรียกท่านปู่ชิงปีศาจเท่าหาวอดโผล่ออกมาชุยก็รีบวิ่งไปกอดส่วนเดอะแก๊งมองตามตาปริบปู่ชิงงงจ้าเหมือนจำหลานไม่ได้แล้วแต่ก็คุยกับชุยท่าทางเอ็นดูนางเอกกระซิบว่าชุยจำผิดปะเนี่ยแต่ชุยพุ่งไปกอดปู่บอกว่าถูกแล้วปู่แก่มากก็เลยความจำไม่ค่อยดีแล้วปู่หลานก็เริ่มเมาส์มอยกันว่าหายไปไหนทำอะไรมาบ้างทั้ง4คนนั่งลงฟังแล้วว่าเรื่องเป็นไงมาไงฝูอีเล่าให้ฟังว่าปู่ชิงโดนหลอกออกมาพระเอกแหวะเลยว่ารู้แล้วทำไมไม่บอกอาจารย์ก็ตามมาบอกว่าห้ามเองแหละเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นพระเอกชักระแวงอีกแล้วแต่พออาจารย์เรียกไปกินข้าวทุกคนก็เดินตามไปอย่างว่าง่ายอาจารย์ทำไก่ตุ๋นเห็ดเป็นจานหลักแล้วก็มีจานผักอีกเพียบแล้วก็บอกจานนี้กับเนื้อรมควันหน่อไม้พ่อมู่เหยาชอบมากนะมู่เหยารีบหันมาถามเลยว่ารู้จักพ่อนางหรอฝูอีก็ถามว่าที่ให้ตัวเองตามหาสกุลมู่เพราะเป็นสหายเก่าใช่ไหมพระเอกส่วนว่าทั้งคู่เดินทางตั้งหลายปีไม่เห็นจะมาหาเลยมีลูกหมายมากกว่าเปล่าอาจารย์ไม่สนใจหันไปถามนางเอกว่าไม่ถามอะไรกับเขามั่งเหรอนางเอกดันถามว่าเงาที่ค่ายกลหมายความว่ายังไงอาจารย์วางช้อนแล้วถามว่าไม่มีใครอยากถามเรื่องเคราะห์ดับฟ้าหรือไงก่อนจะบอกว่าพวกหอดูดาวอะมัวแล้วคำทำนายจันโลหิตลอยเด่นฟ้าเหลือเวลา3เดือนจ้าไม่ใช่3ปีนางเอกตาโตถามว่าวันสิ้นโลกหรอก่อนจะเบะหน้าจะร้องไห้แล้วนะไม่มีใครกินข้าวลงสักคนยกเว้นอาจารย์สรุปว่าอาจารย์พาทุกคนมาหาปู่ชิงให้ดูภาพจากความทรงจำของปู่เมื่อ900ปีก่อนก็แล้วกันตอนนั้นทุกคนในเมืองวิ่งกรีดร้องวุ่นวายไปหมดไม่ว่าจะมนุษย์ปีศาจสัตว์พืชอะไรก็ล้มหายตายจากโลกใบนี้ไม่เหลือหรอนางเอกถามว่าตอนนั้นมีอะไรห้ามไว้ได้อาจารย์หัวเราะชอบใจบอกมีคนถามคำถามเข้าท่าแล้วหนึ่งปู่ชิงเล่าว่าตอนนั้นมีนักพรตหญิงมู่ชิงสือที่นำความหวังมาให้ทุกคนแล้วปู่ก็เสกภาพความทรงจำมาให้ดูอีกทีนักพรตมู่ชิงสื่อหน้าตาเหมือนนางเอกเปียบแล้วนางก็ใช้จันเซี่ยวข้างขึ้นใช้พลังหยุดยั้งเคราะห์ดับสวรรค์ไว้ทุกคนมองแล้วอึ้งถามว่าทำไมเป็นนางเอกล่ะเนี่ยชุยรีบถามว่าปู่เลอะเลือนเปล่าพระเอกพูดเลยว่าคงเห็นหน้านางเอกแล้วสร้างความทรงจำขึ้นมาแต่ฝูอีบอกว่าลายแก่นภายในที่หน้าผากไม่มีใครเห็นมาก่อนมู่เหยาเฟิร์มว่าลายบนชุดก็เป็นของสกุลมู่เช่นกันพระเอกยังพูดว่ามีใครจงใจแกล้งทำไมแล้วหันไปมองอาจารย์ชุยรีบบอกว่าต้นไผ่ไม่มีวันโกหกนาง
างเอกเลยหันไปถามอาจารย์ว่าพวกหอดูดาวหลวงทำนายผิดหรือเปล่าเรื่องคนที่สามารถดึงจันเซี่ยวข้างขึ้นได้อะถ้าใช่แล้วทำไมแก่นภายใน7สีถึงมาอยู่กับนางได้มูเหยาพูดว่าอาจจะมี2คนแต่อาจารย์บอกว่ายุคเดียวกันไม่มีทางมีนักจับปีศาจระดับฟ้า2คนได้หรอกหอดูดาวหลวงไม่เคยทำนายเรื่องนี้พลาดนางเอกหันไปมองหน้าพระเอกพูดว่าคนที่ถูกลิขิตให้กอบกู้โลกก็คืออาจารย์เดินเข้ามาชี้หน้าพระเอกทันทีว่าพระเอกเนี่ยนะตอนเข้าหุบเข่ามาก็แพ้ตัวเองอ่อนปวกเปียกใช้พลังอาวุธเวทยังไม่ได้ถึงสักส่วนหัวเราะว่าไม่ฝากความหวังไว้ด้วยรอกอย่าล้อเล่นโถอาจารย์ดูถูกสุดๆพระเอกนี่คือโมโหจนขนตั้งวันต่อมาพระเอกโวยว่าจะไม่ฟังอาจารย์จะไม่ยอมฝึกเด็ดขาดจนนางเอกที่เดินตามมาชูหมัดถามว่าแล้วถ้านางพูดจะฟังไม่ฟังพระเอกสะดุ้งแล้วจ้าแววกลัวเมียออกสุดท้ายก็ต้องมาฝึกโดยมีนางเอกยืนเฝ้าพอเห็นนางเอกหันไปกินขนมก็วากมาอ้อนเลยเอาหัวมาพิงบอกขอพักหน่อยนะน่ารักสุดๆแต่นางเอกใจแข็งบอกไม่ต้องมาอู้กลับไปฝึกเดี๋ยวนี้นี่โดยแก้แค้นค่ะพระเอกเซ็งแต่ก็ได้แต่ทำตามพระเอกแอบมาใช้พลังกับทางออกหุบเขาแต่ออกไปไม่ได้อาจารย์เดินมาดูบอกว่าถ้าอยากไปบอกตัวเองก็ได้แล้วก่อนจะเปิดทางให้อย่างง่ายๆพระเอกเลยหันกลับมาบอกมีเรื่องจะถามอาจารย์ทำท่าใจกว้างบอกถามเลยเซ่แต่พระเอกควักอาวุธเวทออกมาท้าสู้อาจารย์รับได้หมดบอกว่าท่วงท่าใช้ได้แต่ยังพลังไม่พอก่อนจะตีก้นตีหลังไปหลายทีพระเอกใช้ยันหลบมาแทงข้างหลังแต่อาจารย์หลบทันหวุดหวิดคราวนี้พระเอกหันมาถามว่าทำไมอาจารย์ไม่กล้าเข้าไปในค่ายกลถามใจของตัวเองซะล่ะอาจารย์ชะงักแป๊บหนึ่งแล้วก็ยิ้มมุมปากเลยแฮะอาจารย์อมยิ้มบอกถ้าอยากรู้ว่าในใจตัวเองมีอะไรงั้นมาพนันกันถ้าพระเอกสามารถใช้จันเซี่ยวข้างขึ้นได้เป็นหนึ่งเดียวกับคนเหมือนตัวเองแล้วก็จะยอมบอกก็ได้ไม่งั้นหมาป่าน้อยอย่างพระเอกก็ไม่คู่ควรพระเอกเดินมาจ้องหน้าว่าอาจารย์มีแผนลึกล้ำซ่อนอยู่ละเซ่แต่อาจารย์ขำบอกหนุ่มสาวมันดีจริงๆคิดฝันอะไรก็ได้น่าเสียดายที่แยกแยะไม่ออกว่าอะไรสำคัญถามพระเอกเคยคิดปะว่าถ้าช่วยโลกไม่ได้ทุกอย่างดับสูญไม่ว่าใครก็ไม่เหลือต่อให้อาจารย์ทุ่มเทมากมายแค่ไหนก็ตายเหมือนกันไม่ต้องสืบต้องค้นอะไรต่อไปแล้วใช่ไหมพระเอกขำบอกตัวเองเป็นลูกครึ่งปีศาจมีอะไรไม่เคยเจอบ้างมีแต่คนเกลียดชังแต่ถึงเวลามีภัยจะให้ตัวเองมาช่วยเนี่ยนะโลกใบนี้มันน่ารังเกียจเสื่อมโทรมยับเยินดับสลายไปก็ไม่เสียใจสักนิดโถในใจพระเอกมีแค่นี้เองแต่พระเอกก็ยังเสียดายที่มีครอบครัวมิตรสหายคนรักเลยจะถือโอกาสนี้ช่วยโลกนี้เพื่อคนเหล่านี้ก็ได้ถึงตัวตายก็ไม่เป็นไรดังนั้นไม่ใช่เพราะเหตุผลสวยหรูหรือเพราะเหตุผลของอาจารย์แน่ทำท่าแตะตัวอาจารย์แบบไม่สนก่อนจะชิชะแล้วเดินจากไปแบบเท่ๆอาจารย์อยู่คนเดียวก็ยังล้อเลียนที่พระเอกช่างกล้าจริงๆฝูอีจัดที่นอนให้มู่เหยาแบบใส่ใจมากใช้ห้องตำราอาจารย์มาวางฟูกให้มู่เหยาก็อมยิ้มไม่รังเกียจเลยแล้วเดินไปเห็นว่ามีตำราเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะท่าทางตกใจบนนั้นมีค่ายกลที่เหมือนกับพ่อนางวางที่วิหารชิงซานเป๊ะมู่เหยาไม่อยากเชื่อว่าอาจารย์จะวาดค่ายกลนี้ไว้เพราะค่ายกลนี้ชั่วร้ายดูดกลืนชีวิตผู้คนตกค่ำฝูอีมาหาอาจารย์คนเดียวอาจารย์แปลกใจว่าทำไมมาคนเดียวฝูอีก็เลยถามว่าจงใจให้มู่เหยาเห็นค่ายกลนั้นแล้วมาหาใช่ไหมอาจารย์ก็รู้ด้วยว่าฝูอีคงห่วงมู่เหยาจะรับความจริงไม่ได้เลยมาถามก่อน7 ปีก่อนอาจารย์ออกจากหุบเขาไปก็เพื่อค้นหาความจริงเช่นกันปีนั้นคือตอนที่สกุลมู่เกิดเรื่องอาจารย์ไปเห็นค่ายกลที่วิหารชิงซานแล้วก็ยืนยันได้ว่าที่พ่อมู่เหยาวางค่ายกลก็เพื่อรวบรวมแก่นปีศาจต่อก่อนกับย้วนหนี่พ่อมู่เหยายังรู้ด้วยว่าต้นตอของเคราะห์ดับฟ้าก็คือย้วนหนี่เช่นกันทั้งหมดพ่อมู่เหยาทำไปเพื่อกอบกู้โลกฝูอีถามถึงชีวิตบริสุทธิ์400 คนที่ตายไปนี่แหละคือสิ่งที่มู่เหยาตามหานางอยากมั่นใจว่าพ่อไม่ใช่คนลวงโลกทำให้นางผิดหวังอาจารย์ก็เลยเล่าว่า20 ปีก่อนหอดูดาวหลวงทำนายเรื่องนักจับปีศาจระดับฟ้าตอนนั้นมู่เหยายังเป็นเบบีอยู่เลยพอมู่เหยาเองก็คาดหวังแบบนั้นแต่สุดท้ายกลับตายด้วยน้ำมือย้วนหนี่พอมู่เหยามุ่งมั่นปกป้องใต้ล่าแต่ว่าปกป้องครอบครัวไม่ได้อาจารย์ยังบอกให้ฝูอีพูดกับมู่เหยาว่าพ่อนางเป็นคนดีไม่มีอะไรที่นางต้องรู้สึกผิดฝูอีน้ำตาคลอบอกว่าจะเล่าทุกเรื่องให้มู่เหยาฟังแล้วฝูอีก็ถามคำถามสุดท้ายถามว่าอาจารย์เป็นใครกันแน่อาจารย์เป็นคนใกล้ชิดและเป็นคนที่ฝูอีเคารพรักมากที่สุดอาจารย์กลับถามว่าอาวุธเวทของมู่เหยาใช้ดีไหมมันคือโซ่ที่ทำจากเงินศักดิ์สิทธิ์สวรรค์เป็นของที่เพื่อนเก่าของพ่อให้ไว้ตอนยังเป็นเบบีอาจารย์ฟังแล้วคิดถึงอดีตตอนนั้นอาจารย์นั่นแหละที่เป็น
คนเอ็นดูมู่เหยาที่เพิ่งเกิดมากๆแล้วก็มอบอาวุธเวทชิ้นนี้ไว้ให้เพราะเหมาะกับเด็กสาวที่สุดแล้วเรียกว่าตามหามาเป็นปีกว่าจะทำโซ่เส้นนี้ได้นะเนี่ยอาจารย์ก็คือลู่ไหวอันนักจับปีศาจชื่อเสียงกึกก้องที่เคยออกเดินทางสร้างชื่อร่วมกับพ่อมู่เหยาตอนนั้นพ่อมู่เหยาตามหาอาจารย์มาตลอดเพราะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตและเป็นคนเดียวที่พ่อพึ่งพาได้อาจารย์ถอนหายใจบอกตัวเองก็ไม่ต่างกันฟูอีถามว่าหลายปีมานี้ทำไมอาจารย์ถึงหลบอยู่นี่ไม่ยอมพบกับพ่อมู่เหยาอาจารย์ย้อนคิดภาพที่ตัวเองกลับไปเห็นสกุลมู่พังยับเยินแล้วก็พูดแค่ว่าสมัยยังหนุ่มก็มักจะมีเรื่องที่แยกไม่ออกว่าอะไรสำคัญกว่าก่อนจะเงียบไปพระเอกมาฝึกอยู่คนเดียวกับจันเซียวข้างขึ้นแต่ก็ยังหงุดหงิดเพราะควบคุมน้องไม่ได้ดั่งใจ ทำไม่ได้ก็ก้มลงตีขาด้วยความหงุดหงิดปู่ชิงเข้ามาขยี้ว่ายังห่างฉันเหลือเกินสงสัยชีวิตเนี่ยจบสิ้นแล้วน่าเสียดายที่โลกนี้คงไม่เหลือให้เห็นในไม่ช้าพระเอกถามว่าถ้าตัวเองทำไม่ได้กอบกู้โลกไม่ได้จริงทำไงดีปู่บอกโอ้ยคิดมาเป็น100 ปีแล้วคิดได้ว่าดอกซื้อหลันสวยที่สุดฮะคือปู่บอกว่าตอนที่ทุกอย่างจะไม่เหลือแล้วเรื่องสำคัญที่สุดก็คือต้องไม่ปล่อยให้มีเรื่องค้างคาใจกับคนที่รักก่อนจะคร่ำครวญถึงปีศาจดอกไม้ของตัวเองพระเอกวิ่งหนีไปเลยบอกไม่ฝึกแล้วนางเอกนั่งถอนหายใจเพราะกลุ่มเรื่องที่พระเอกรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอาวุธเวทไม่ได้ชุยก็นั่งถอนหายใจเรียนแบบอยู่แบบนั้นอาจารย์เห็นนางเอกว่างก็เรียกมาช่วยทำกับข้าวก่อนจะถามว่ากลัววันสิ้นโลกจะตายกันหมดหรอนางเอกบอกกลัวสิกลัวโลกที่น่ารักใบนี้จะหายไปแล้วยังมีพระเอกอีกนะแหมพูดเหมือนพระเอกเป๊ะแล้วนางเอกก็ถามว่ามีวิธีอะไรช่วยได้ไหมอาจารย์บอกมีอยู่แล้วถ้าพระเอกรู้ว่าตัวเองเป็นใครก็จะรักษาจิตใจให้มั่นคงเป็นหนึ่งพลังจะบรรลุได้สรรพสิ่งในโลกนี้ก็เป็นแบบนี้นางเอกคิดตามว่าเพราะพระเอกเสียความทรงจำใจเลยมีช่องว่างอาวุธเวทพลังดิบๆเถื่อนๆไม่พอหรอกนางเอกจะวิ่งไปบอกแต่อาจารย์ก็เตือนว่าพระเอกฉลาดจะตายรู้ตัวเองดีนั่นแหละบอกนางเอกว่าตอนเนี้ยทำได้แค่รอเท่านั้นคือรอให้พระเอกตีกับตัวเองให้เสร็จนั่นเองแป๊บเดียวพระเอกก็โผล่มาเรียกนางเอกไปคุยด้วยโดยท่าทางจริงจังมากชวนนางเอกกลับไปเขากิเลนเป็นเพื่อนด้วยกันที่ผ่านมาพระเอกกลัวอดีตแต่ตอนนี้ไม่อยากหนีอีกแล้วพระเอกคิดได้จากที่ปู่ชิงพูดนางเอกโดดกอดพระเอกเลยบอกเชื่อแล้วว่าพระเอกกล้าหาญที่สุดพระเอกก็อมยิ้มข้างหลังทั้งคู่ปีศาจฝุ่นเรียงตัวเป็นมิเตอร์ความรู้สึก 99% แต่นางเอกลืมไปหมดแล้วว่านี่มันคืออะไรโอ้ยในที่สุดพระเอกนางเอกก็ออกเดินทางมู่เหยาเข้ามาหาอาจารย์ถามว่าถ้าพระเอกรวมพลังกับอาวุธเวทจะปราบย่วนหนีหยุดเคราะห์ดับสวรรค์ได้แล้วใช่ไหมอาจารย์ก็เลยเล่าว่าเคราะห์นี้มาจากที่พลังของย่วนหนีฟื้นคืนสมบูรณ์แล้วตอนนั้นนางจะกลายเป็นเจ้าแห่งมวลปีศาจทุกตัวที่จิตใจไม่มั่นคงล้วนถูกนางควบคุมได้ทั้งสิ้นไม่มีใครต่อกรกับนางได้เราต้องชิงลงมือก่อนเท่านั้นก่อนที่จันโลหิตจะลอยเด่นฟ้าก่อนที่พลังย่วนหนีจะสมบูรณ์ต้องกำจัดให้สิ้นซากมู่เหยาเอาภาพขุนเขาที่ถูกเผาเหลือแค่มุมเดียวมาส่งให้อาจารย์ดูแล้วก็บ่นว่าเผาได้ดีจริงแต่ก็บอกซ่อมได้ที่แท้นี่คือสิ่งของตกทอดจากสกุลลู่ที่อาจารย์เคยเอามาโยนใส่มือพ่อมู่เหยาเพราะถึงจะล้ำค่ายังไงตัวเองก็ขี้เกียจออกไปปราบปีศาจปกป้องโลกเอาให้พ่อดีกว่าน่ารักมากมู่เหยาบอกว่าเดิมนางก็จำได้ว่าแผนภาพนี้ไม่ค่อยดีแสดงได้แค่ปีศาจตัวเล็กๆเท่านั้นอาจารย์บอกว่าถ้าจะซ่อมจริงๆต้องไปหาของหายากบางอย่างมาอันนึงก็คือปีศาจไหมหยกเย็นเสวียนพั่วระดับ3สติปัญญายังเปิดไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ว่าไหมของมันซ่อมแซมสรรพสิ่งในใต้ล่าได้บอกว่าเบาะแสน่าจะอยู่ที่เมืองไฉหนานฝูอีฟังแล้วก็น่าเครียดแปลกๆพอมู่เหยากับฝูอีจะไปชุยก็น่าหงอยเลยแต่มู่เหยาบอกว่ากลับมาแล้วทุกคนจะได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะชุยมองส่งทุกคนแล้วพอปู่มาก็บอกว่าเสียใจเพราะทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีมากปู่หลานคู่นี้คุยกันสุดจะน่ารักพระเอกนางเอกออกเดินทางตามหาเขากิเลนไปเรื่อยๆระหว่างทางก็ซื้อของกินแล้วก็เล่นกันตลอดน่ารักไม่ไหวพอแวะพักกันในป่านางเอกเผลอหลับพระเอกก็แอบเอาดอกไม้ปักผมละมุนมีการแวะให้ปีศาจผู้การจิตรกรชื่อดังวาดรูปให้ด้วยนี่มันการท่องเที่ยวแบบใดน่ารักมีความสุขเหลือเกินรูปนางเอกชู2 นิ้วจนพระเอกงงถามว่าทำท่านี้ทำไมน่ารักจนคนดูยิ้มแก้มตุ่ยไปหมดแล้วส่วนฟูอีกับมู่เหยาก็นั่งรถมาเดินทางใกล้เมืองไฉหนานเข้า
เข้าไปทุกทีเมืองนี้มู่เหยาไม่เคยมาเลยแต่ฝูอีเป็นคนที่นี่ยิ่งใกล้ฝูอีก็ยิ่งพูดน้อยลงคิดถึงภาพสมัยเด็กที่ตัวเองถูกบูลลี่เรียกว่าปีศาจเพราะว่าฆ่าคนอื่นตายยังไงมู่เหยายังดูออกว่าฝูอีไม่อยากจะมาฝูอีก็เลยจ้องตาถามว่ามู่เหยาเคยถามใช่ไหมว่ามันในใจของตัวเองคืออะไรส่วนพระเอกนางเอกก็ยังหาร่องรอยเขากิเลนไม่เจอสักทีผ่านไปหลายอำเภอแล้วจนเหลือแค่อำเภออู่ฟางคนขับรถม้าบอกว่าที่นั่นมีอีกชื่อว่าอำเภอนิทานมีโรงละครหอตำรามากมายเรื่องเล่าทั้งหลายก็มาจากที่นั่นทั้งนั้นนางเอกก็เลยชวนพระเอกไปดูที่นั่นกันพอลงรถมาก็มีสมุดเล่มหนึ่งร่วงลงมาจากห่อผ้านางเอกจะไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรแต่ในนั้นเป็นลายมือนางเอกเขียนถึงอำเภออู่ฟางเอาไว้นางเอกงงเพราะจำไม่ได้แล้วพระเอกก็น่าเครียดไปด้วยถามว่าก่อนนี้นางเอกก็พูดเหมือนลืมเรื่องสำคัญอะไรไปใช่เปล่าฝูอีเล่าให้มู่เหยาฟังว่าตัวเองเสียพ่อแม่จนได้อาจารย์รับเลี้ยงแต่ตอนเด็กๆพ่อแม่ฝูอีเป็นโจรภูเขาที่ปล้นชาวบ้านฆ่าคนเป็นผักปลาตอน 6-7 ขวบพ่อแม่ถูกทางการจับตัวไปบั่นคอประหารหลังจากนั้นฝูอีก็กลายเป็นลูกเดนคนมีแต่คนรังเกียจเร่ร่อนไปจนถึงหมู่บ้านลิ่วหรูคนที่นี่ใจดีมากหมู่บ้านตั้งอยู่ในภูเขาลึกมีแค่ไม่กี่สิบครอบครัวทุกคนใจดีซื่อสัตย์แล้วทั้งหมู่บ้านก็ช่วยกันรับเลี้ยงฝูอีทั้งที่พ่อแม่ตัวเองเคยปล้นคนที่นั่นแต่ทุกคนกลับยอมรับฝูอีไว้บอกว่าบาปพ่อแม่ลูกไม่ควรต้องรับผิดชอบเลี้ยงฝูอีไว้สิกลับจะเพิ่มคนดีๆอีกคนบนโลกนี้หลังจากนั้นทุกครอบครัวก็ล้วนกลายเป็นบ้านของฝูอีแต่แล้วฝูอีก็ทำลายทุกอย่างลงวันหนึ่งฝูอีเข้าป่าไปเก็บฟืนแล้วได้ยินเสียงเด็กร้องพอตามไปดูก็ได้เจอเด็กเร่ร่อนที่เป็นปีศาจมายาในวัยเยาว์ฝูอีไม่กลัวแถมยังส่งอาหารเสื้อผ้าดูแลเหมือนเด็กน้อยคนหนึ่งฝูอีมองน้องเป็นเพื่อนเล่นที่พูดไม่ได้แถมยังได้เรียนคาถาแรกในชีวิตจากน้องด้วยนี่เป็นความลับเพราะทุกคนต่างก็เกลียดกลัวปีศาจฝูอีกลัวว่าทุกคนจะหานักจับปีศาจมาฆ่านางไปตอนนั้นฝูอีพูดให้นางฟังมากมายว่าคิดว่านางก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งเหมือนตัวเองที่เร่ร่อนมานานไม่มีผิดแต่ฝูอีคิดผิดไปไม่นานฝูอีก็กลับมาเจอทุกคนในหมู่บ้านนอนตายกันหมดแม้แต่เพื่อนสนิทตัวเองก็เช่นกันน้องปีศาจคนนี้เป็นคนบอกฝูอีว่าฆ่าทุกคนทิ้งเองตอนนั้นฝูอียังเด็กก็เลยคว้ามีดมาฆ่าปีศาจกับมือหลังจากนั้นก็วิ่งหนีออกจากหมู่บ้านจนพลัดตกมาในร่องเขาแล้วอาจารย์ที่เดินทางผ่านก็มาช่วยไว้หลังจากนั้นฝูอีก็ร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ก็เหมือนรู้เรื่องมาในใจนี้ตอนที่มอบเจดีย์กักปีศาจให้ก็สั่งสอนว่าเป็นตายง่ายดายแต่ให้อภัยตัวเองกลับยากนักฝูอีคิดว่านี่คือความผิดตัวเองมาตลอดและต้องการชดใช้บาปในปีนั้นมู่เหยาพยายามปลอบว่าตอนนั้นฝูอีก็แค่เด็กทำแบบนี้หนักหนาเกินไปแล้วก่อนจะตาแดงกอดฝูอีเลยส่วนฝูอีก็พูดเบาๆว่าตัวเองไม่เป็นไรฝ่ายพระเอกนางเอกก็เข้ามาที่อำเภออู่ฟางแล้วนางเอกเริ่มงอแงเพราะเดินมาครึ่งวันพระเอกยังนึกอะไรไม่ออกเลยนางเอกหน่อยมากจนพระเอกลากไปฟังนักเล่านิทานในหมู่บ้านแล้วเรื่องราวก็เกี่ยวกับหนุ่มสาวในเทศกาลโคมไฟนางเอกเซ็งว่าน่าเบื่อแต่พระเอกหันมามองหน้ากระซิบว่าน่าสนใจออกตอนนั้นตัวเองก็รู้สึกว่านางเอกน่ารักตอนงานเทศกาลโคมไฟนี่แหละแหมนางเอกฟังแล้วบ่นต่อว่าบุคลิกตัวละครที่เอาแต่รักอย่างเดียวมันก็แบนเกินไปคนเราต้องประกอบอาชีพจนพระเอกงงว่าประกอบอาชีพคืออะไรแต่ตอนนั้นทั้งคู่ก็ได้ยินนักเล่านิทานพูดชื่อพระเอกออกมาทั้งสองคนตามมาหาจี้เย่หลังจินที่เป็นเจ้าของเรื่องแต่งได้เจอเฒ่าแก่และคนทำการค้ามาต่อคิวจะซื้อเรื่องราวไปเล่นละครนักเขียนชื่อดังนี่เองทุกคนแต่ว่าคิวยาวจัดต้องต่ออย่างน้อย2 เดือนนางเอกพยายามดีลขอเจอแต่พอบ้านแค่ได้ยินชื่อพระเอกก็รีบสั่งให้คนไปตามนายท่านมาเลยบอกคนที่รอมาถึงแล้วทั้งสองคนถูกเชิญมารอนางเอกทำท่าตื่นเต้นดีใจมากที่จะได้เจอนักเขียนชื่อดังเล่าว่านางก็มีนักเขียนในดวงใจอยู่คนหนึ่งชื่อฝูโจวเพราะงานเขียนทั้งอบอุ่นและอ่อนโยนแต่พอจะเล่าว่าชอบเรื่องไหนตอนไหนที่สุดก็ลืมอีกแล้วพอดีจี้เย่หลังจินโผล่มาเป็นตาอ้วนตุ้ยนุ้ยนางเอกมากมารยาทแต่จี้เย่หลังจินพุ่งมาหาพระเอกสืบประวัติยกใหญ่ถามว่ารู้สึกไหมว่าตอนเป็นเด็กเคยแบบว่างี่งอนงันไม่เหมือนคนทั่วไปพระเอกก็เลยสวนว่า
ว่าอยากจะถามว่าตัวเองเป็นลูกครึ่งปีศาจไหมใช่ปะนี่เขียนเรื่องราวล่อตัวเองมานี่นาตัวเองเป็นลูกครึ่งปีศาจแล้วยังไงท่าทางคือหาเรื่องมากแต่จีเย่หลังจินพุ่งไปกอดพระเอกเลยบอกรอมานานแล้วที่แท้ตะลุงนี่ตามพระเอกมานานมากยังบอกว่านิยายขายดี7 ปีมานี้ไม่มีเรื่องไหนแต่งเองเลยสักเรื่องแล้วก็พาทั้งคู่มาที่ห้องลับบอกตัวเองไม่ได้ลอกแค่เรียนรู้แล้วก็เล่าว่า10 ปีก่อนที่นี่มีโรงดนตรีมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งชื่อฮวาเจ๋อที่นั่นมีแต่สตรีงดงามดนตรีไพเราะเจ้าของชื่อว่าแม่นางหลิวเป็นสตรีประหลาดที่มีเรื่องราวความรักมากมายแต่จู่ๆนางก็ให้ทุกคนแยกย้ายแล้วคืนนั้นก็เกิดไฟไหม้ฮวาเจ๋อหมดสิ้นตอนนั้นตะลุงเป็นแค่บัณฑิตตกยากกะไปหาเก็บของมีค่าที่นั่นแล้วก็ดันเจอจริงๆเจอกล่องใส่ไข่มุกเพียบเลยแต่พอยื่นมือไปหยิบกลับเพิ่งรู้ว่าไข่มุกเหล่านี้ล้วนซ่อนเรื่องราวเอาไว้นางเอกลองยื่นมือไปจับเม็ดหนึ่งก็เห็นภาพเรื่องราวขึ้นมาเหมือนกันพระเอกลองบ้างก็เห็นเรื่องเรียกว่าน้ำตาสตรีในเรื่องราวก็คือไข่มุกเหล่านี้พระเอกน่าเครียดเล่าว่าเคยเห็นบันทึกสกุลมู่มีสัตว์ประหลาดเผ่าหนึ่งชื่อเฟยโซเลือดของมันเอามาทำเป็นยาเป็นกลิ่นหอมเป็นยันทำให้คนลืมเลือนหลังกลายร่างเป็นคนจะมีพลังประหลาดทำให้น้ำตาของผู้เจ็บปวดกลายเป็นไข่มุกและเพียงทิ้งไข่มุกไปก็จะลืมความทรงจำที่เจ็บปวดอันนั้นที่แท้นี่คือความทรงจำของสตรีเมืองนี้ตะลุงก็คือเอาเรื่องราวพวกนี้มาปรับแก้เป็นนิยายขายปรากฏว่าดังมากจนนางเอกด่าว่าเอาชีวิตคนอื่นมาหาเงินตะลุงนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่เป็นเรื่องจริงแล้วก็ได้รับบทเรียนแล้วหลังจากนั้นไม่นานแม่นางหลิวก็กลับมาหาลุงถึงเพิ่งรู้ว่านางไม่ใช่คนแต่เป็นปีศาจตาลุงเพิ่งเริ่มได้ตังค์แม่นางหลิวก็โผล่มาลูกตานางเป็นสีม่วงจนตาลุงกลัวแทบตายแต่นางเอาไข่มุกสีแดงครึ่งเม็ดมามอบให้พอพระเอกนางเอกจับไข่มุกก็เห็นเรื่องราวสาวน้อยคนหนึ่งชื่อมู่หลงออกมาเที่ยวงานโคมไฟระหว่างนั้นนางทำกำไรตกก็ได้เจอกับเจ้าชิงฮวนหรือพ่อพระเอกเข้าเรื่องราวพ่อแม่พระเอกนี่นาทุกคนตอนนั้นทั้งคู่อยู่ด้วยกันอย่างเต็มไปด้วยความรักชื่อจื่อชีของพระเอกก็พ่อเป็นคนตั้งให้แต่แล้ววันหนึ่งก็มีคนจับได้ว่าพ่อพระเอกอยู่ในหุบเขากิเลนของปีศาจในที่สุดทั้งคู่ก็เลยต้องแยกกันแต่ความทรงจำในไข่มุกมีอยู่แค่นี้แม่นางหลิวบอกว่าไม่เอาเรื่องเอาราวแต่ต้องเขียนเรื่องไข่มุกสีแดงนี้ให้คนรู้เพื่อให้เด็กคนนั้นกลับไปตามหานางให้ได้ที่แท้แม่นางหลิวก็คือคนที่รอพระเอกนี่เองพระเอกเดินหนีเลยแต่ว่าตะลุงยื่นจดหมายให้นางเอกแทนมันก็คือแผนที่หมู่บ้านอูโหยวที่แม่นางหลิวอาศัยอยู่ไม่ไกลพอนางเอกจะจากไปจู่ๆตะลุงก็ถามว่าเอาแต่ช่วยคนอื่นแล้วนางล่ะลืมตามหาความทรงจำตัวเองไปหรือเปล่าก่อนจะพูดกลอนแปลกๆว่า2 คนนี้จะมีแค่คนเดียวที่ฟื้นตื่นมาพี่แกเป็น NPC มาบอกใบอะไรแปลกๆปะเนี่ยพระเอกเล่าให้นางเอกฟังว่าแม่เป็นคนลบความทรงจำตัวเองไปจนตัวเองร่อนเร่ไปเข้าสกุลมู่โดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เจอกับมู่เหยาพระเอกท่าทางยิ่งเสียใจที่แม่เป็นคนทอดทิ้งตัวเองใส่ตาเศร้ามากจนนางเอกจับมือพูดว่าเลิกทำเป็นเข้มแข็งเหอะนางรู้ว่าพระเอกเสียใจมากแต่นี่ไม่ใช่ความผิดพระเอกนะแต่พระเอกน่าเศร้าบอกว่าแม่เหมือนแค่ทิ้งสัมภาระวิ่งจากไปไม่หันกลับมามองสักครั้งพระเอกเห็นภาพตัวเองตอนถูกทิ้งแล้วน้ำตาจะไหลน่าสงสารไม่กี่วันนี้พระเอกค่อยๆได้ความทรงจำคืนมาเลยมีแต่คำถามที่ไม่อยากคิดย้อนกลับมากมายหันมาถามนางเอกว่าแม่จะยังอยู่ไหมเคยเสียใจเคยรักตัวเองบ้างหรือเปล่านางเอกบอกว่าที่แม่นางหลิวตามหาพระเอกมาตลอดอาจเป็นเพราะแม่พระเอกไหว้วานมาไหมแม่คงคิดถึงพระเอกเหมือนกันนะแล้วก็ถามว่าอยากเจอแม่หรือเปล่าพระเอกบอกว่าไม่รู้แต่ถึงตอนนี้คงต้องไปพบนางที่เมืองไชหนานมู่เหยากับฝูอียังตามหาไหมยกเย็นแต่ชาวบ้านบอกปัดทันทีฝูอีก้าวเข้าไปเรียกชื่อท่านอาคนหนึ่งท่าทางประหลาดใจมากปรากฏว่าหมู่บ้านลิ่วหรูยังอยู่เหมือนเดิมพอทุกคนที่นั่นเห็นฝูอีกลับมาก็วิ่งเข้ามารุมล้อมกันใหญ่ส่วนฝูอีท่าทางซึ้งใจมากที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งทั้งที่ตอนนั้นทุกคนตายไปหมดแล้วชาวบ้านเล่าว่ามีหมอเทวดาชื่อแม่นางสื่อเป็นคนช่วยชีวิตทุกคนเอาไว้ตอนนั้นนางกับสามีเดินทางผ่านมาก็เลยช่วยทุกคนที่ถูกปีศาจทำร้ายท่านลุงบอกว่านางพักอยู่ที่นี่ด้วยมู่เหยากับฝูอีตามหาจนไปเจอกับหลีจุนสามีแม่นางสื่อซึ่งฝูอีก็ลงมือไปดอกหนึ่งเพราะได้กลิ่นอายปีศาจบนตัวหลีจุนพอมานั่งคุยกันก็เพิ่งรู้ว่าฉูฉูลูกสาวทั้งคู่เป็นโรคหอบและทั้งสองใช้ไหมหยกเย็นผสมทำยาให้ลูกสาวเดิมหลีจุนก็ป่วยหนักเป็นโรคหอบใกล้ตายแต่ได้พบแม่นางสื่อเลยรอดชีวิตมาได้แต่ลูกสาวยังป่วยหนักจนทั้งคู่ตามหาไหมหยกเย็นไปทั่วล่าจนกระทั่งร่างกายรับไม่ไหวแล้วเริ่มป่วย
อีกครั้งก่อนจะไอออกมาแม่นางสือพาหลีจุนออกไปก่อนพระเอกนางเอกตามมาจนถึงบ้านแม่นางหลิวที่นั่นเป็นหมู่บ้านลับเล็กๆที่สวยงามสงบมากพระเอกพูดทันทีว่ามีหลายคนที่นี่เป็นปีศาจเถาจื่อสาวน้อยในหมู่บ้านพอรู้ว่าทั้งสองคนเป็นแขกของแม่นางหลิวก็มาต้อนรับบอกว่าแม่นางหลิวเป็นปีศาจที่จิตใจดีมากนางเปิดหมู่บ้านนี้รับสาวๆและปีศาจหลายคนไว้เพื่อคุ้มครองปีศาจสาวที่ไร้ที่ไปที่นี่พอแม่นางหลิวโผล่มาอาวุธเวทของพระเอกก็โผล่มาพุ่งใส่นางทันทีเลยพระเอกยังต้องเข้าไปดึงห้ามไว้แทบไม่ทันแม่นางหลิวกลับเดินมาเรียกพระเอกแล้วยิ้มให้บอกในที่สุดก็กลับมาแล้วสินะก่อนจะพาพระเอกมาที่บ้านหลังหนึ่งที่นี่พระเอกเคยอยู่กับแม่สมัยเด็กๆซึ่งนี่ก็คือบ้านเดิมพระเอกนั่นเองแม่นางหลิวมาทำความสะอาดและเก็บเครื่องเรือนทุกอย่างที่นี่เอาไว้พระเอกจู่ๆก็นึกได้ว่านางคือน้าหลิวที่เคยเจอตอนเล็กๆที่แท้หมู่บ้านนี้สร้างไว้เพื่อแม่พระเอกนี่เองอะพระเอกท่าทางกังวลสายตาเศร้ามากแต่ก็ถามน้าหลิวว่าแม่อยู่ที่ไหนมูเหย่ารู้แล้วว่าแม่นางสือคือจิ้งจอกเลือดบริสุทธิ์เป็นปีศาจเลือดบริสุทธิ์ที่สามารถรักษาคนได้ท่าทางนางจะระดับ6แต่ฟูอี้ก็บอกว่าเก่งยังไงก็ชุบชีวิตคนไม่ได้หรอกท่าทางน่าเครียดแม่นางสือเดินเข้ามาบอกว่าเดิมนางชุบชีวิตคนตายไม่ได้แต่โชคดีที่มีไหมหยกเย็นแม้แต่สามีก็ได้นางช่วยไว้แบบนี้ฝูอีไม่เชื่อใจเพราะจิ้งจอกเจ้าเล่ห์แต่นางก็เล่าว่าเดิมนางได้สามีช่วยไว้นางถึงช่วยคนที่นี่เพื่อสามีเมื่อ10 ปีก่อนนางที่เป็นจิ้งจอกเคยถูกตระกูลของหลีจุนจับได้แต่หลีจุนแอบปล่อยนางไปตอนนั้นสกุลนี้ใช้เลือดปีศาจทำยาจนร่ำรวยตอนนั้นพอหลีจุนได้ดูแลกิจการก็เลิกใช้เลือดปีศาจจนกิจการตกต่ำแม้กระทั่งตอนที่ตัวเองป่วยหนักก็ไม่ยอมใช้เลือดปีศาจเช่นกันดังนั้นนางเลยกลับมาช่วยหลีจุนแล้วแต่งงานกันแต่หลีจุนไม่รู้ว่านางคือปีศาจที่ตัวเองช่วยทุกคนได้ก็เพราะมีไหมหยกเย็นและชาวบ้านเพิ่งตายไม่นานฟูอีรีบถามเลยว่าเห็นปีศาจไหมแต่นางก็บอกว่าไม่เห็นแค่เคียวตกอยู่อันเดียวที่นางยังอาศัยอยู่ที่นี่เพราะไหมหยกเย็นออกห่างจากแหล่งกำเนิดไม่ได้มู่เหย่าเอ่ยปากขอยืมไหมหยกเย็นแล้วจะรีบคืนบอกเป็นเรื่องด่วนมากแม่นางสือเลยบอกว่ารอให้ถึงวันพระจันทร์เต็มดวงที่ได้ใยของไหมหยกเย็นรอบนี้เพื่อทำยาแล้วนางจะให้ตอนนั้นฉูก็มาแอบฟังอยู่ด้วยฝ่ายพระเอกก็ไม่ได้รับคำตอบเรื่องแม่จากน้าหลิวว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหมน้าหลิวบอกแค่ให้ไปด้วยกันคืนนี้ให้ทิ้งนางเอกไว้ที่หมู่บ้านตอนแรกพระเอกไม่อยากทิ้งนางไว้บอกว่าเป็นคู่มั่นต้องไปด้วยกันแต่นางเอกบอกไม่เป็นไรนางอยู่ได้พอพระเอกไปนางเอกก็ไปนอนห้องเดียวกับเถาจื่อคืนนี้เถาจื่อถามว่ามาที่นี่ทำไมพอรู้ว่ามาตามหาเขากิเลนก็ชี้ภูเขาที่สูงที่สุดในรูปวาดของทั้งคู่ให้นางเอกงงว่าเขากิเลนหายไปแล้วไม่ใช่หรอเถาจื่อก็บอกว่าเคยได้ยินนะหลิวพูดว่ามีพี่สาวที่เก่งมากใช้อาคมบังเขาไว้ทั้งลูกแสดงว่าภูเขาที่เห็นมีทั้งจริงๆลวงๆเขากิเลนตอนนั้นไม่มีใครเห็นภูเขาจริงตอนนี้ก็เหลือเพียงภาพลวงตานะหลิวพาพระเอกไปที่ทุ่งบุปผาที่แม่พระเอกชอบมากทุ่งดอกไม้นี้สวยงามเวอร์พระเอกดูแป๊บเดียวก็หันมาถามว่าจันเซี่ยวข้างขึ้นเล็งไปที่คนเกิดจิตคิดสังหารที่มันชี้ไปที่น้าหลิวตอนเจอกันครั้งแรกหมายความว่าไงน้าหลิวยอมรับว่าใช่เพราะนางเคยอยากฆ่าพระเอกจริงตอนที่แม่ตั้งท้องถ้าไม่มีพระเอกแม่พระเอกก็คงใช้ชีวิตอย่างสงบที่หมู่บ้านนี้ต่อไปที่น้ำตาแม่เป็นพระเอกเป็นสีเลือดเพราะนั่นไม่ใช่น้ำตาแต่เป็นเลือดของแม่จริงๆนางเป็นปีศาจที่เกิดจากธรรมชาติบริสุทธิ์แต่กำเนิดแต่เพราะใจสลายถึงได้มีน้ำตาเลือดออกมาแล้วบอกให้พระเอกเข้าไปดูเรื่องราวของแม่ในทุ่งบุปผานี้เองรากของทุ่งบุปผานี้คือความทรงจำของแม่ที่นางสร้างขึ้นมาพระเอกยังถามว่าหลอกตัวเองมาที่นี่เพื่ออะไรนะหลิวถามว่ากลัวหรือไงพวกนี้ก็แค่ความทรงจำเท่านั้นถ้าอยากฟังคำตอบที่อยากรู้ก็เข้าไปดูเอาเองนางเอกเห็นที่มือเถาจื่อมีมุกทองคำเหมือนนะหลิวก็ถามขึ้นมาเถาจื่อบอกว่านี่คือน้ำตาหยดสุดท้ายของท่านยายเป็นเหมือนยันคุ้มภัยให้คนรักที่อยู่ข้างหลังสามารถป้องกันอันตรายถึงชีวิตได้1 หนนางเอกสังหรณ์ใจแปลกๆเลยขอให้เถาจื่อพาไปหานะหลิวแต่เถาจื่อกลับใช้อาคมกับนางเอกทำให้นางเอกน้ำตาไหลทันทีหรือจะเอาความทรงจำนางเอกไปให้ลืมพระเอกอะพระเอกยอมเข้าไปในทุ่งบุปผาในนั้นพระเอกเห็นความทรงจำของน้าหลิวสมัยเป็นตัวเฝยที่โดนคนไล่ฆ่าจนยอมโดดหน้าผาตายแต่กลับเจอแม่ที่จิตใจงดงามแล้วช่วยเหลือจนน้าหลิวรอดหลายร้อยปีผ่านไปน้าหลิวกลายร่างเป็นคนแล้วก็อยู่เคียงข้างแม่พระเอกมาตลอดตอนนั้นแม่พระเอกเป็นปีศาจระดับ9เป็นสตรีที่งดงามบริสุทธิ์คนภายนอกเรียกนางว่าเทพธิดาเพราะสงสัยและศรัทธาคิดว่าถ้าได้รับคำอวยพรจากนางเราจะได้ครองคู่กับคนรักโอ้โหพระเอก
เพิ่งรู้ว่าแม่ก็คือเทพเม่ยหนี่ที่ผู้คนบูชาแต่สุดท้ายแม่กลับต้องเจ็บปวดเพราะความรักเพียงเพราะคำพูดน้าหลิวกระตุ้นให้นางสงสัยจนออกไปนอกหุบเขาแต่เพียงครั้งเดียวนั้นนางก็ได้พบกับพ่อพระเอกจนเกิดความรักแล้วก็ตั้งท้องพระเอกขึ้นมาน้าหลิวยิ่งนานก็ยิ่งกลัวว่าพ่อพระเอกจะนำเคราะห์มาให้แล้วในที่สุดวันหนึ่งก็เจอกับพ่อมู่เหยาและอาจารย์ฝูอีในวัยหนุ่มที่เดินทางมาถึงตีนเขานี้จนได้พระเอกเริ่มน่าเครียดแต่น้าหลิวยิ้มแปลกมากพระเอกเดินดูความทรงจำต่อไปเห็นว่าพ่อรักแม่กับตัวเองมากยอมสละฐานะทุกอย่างเพื่ออยู่ที่นี่ต่อแต่น้าหลิวกลับมาบอกว่านักจับปีศาจที่ทางการส่งมา2 คนมาถึงนี่แล้วพ่อพระเอกออกไปดีลแต่กลับหายตัวไปไม่กลับมาอีกเลยทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมยกเว้นแต่ว่าแม่พระเอกยิ่งนานก็ยิ่งเศร้าเวลาผ่านไปเขากิเลนเริ่มมีนักจับปีศาจโผล่มาเรื่อยๆแม่พระเอกเป็นคนสร้างอาคมปกป้องตลอดแต่แล้ววันหนึ่งนางก็บังคับไม่ได้เหมือนกับว่าถูกเด็กในท้องแย่งไปคืนหนึ่งพ่อมู่เหยาเดินทางกลับมาน้าหลิวรีบให้แม่พระเอกหนีไปก่อนปีศาจทุกคนต่างก็หลบหนีและนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นเขากิเลนเพราะหลังจากนั้นเองไทเฟยก็พาพวกนักจับปีศาจมาทลายภูเขาแห่งนี้และวันนั้นก็เป็นวันที่ได้ข่าวการแต่งงานของพ่อพระเอกด้วยเรื่องนี้ทำแม่หัวใจแตกสลายจนนางหลั่งน้ำตาเลือดทั้งที่ก่อนหน้านี้นางร้องไห้ไม่ได้แย่กว่านั้นก็คือนางอ่อนแอลงทุกวันเพราะลูกในท้องน้าหลิวถึงก็จะลงมือเพื่อนางแต่แม่พระเอกจากไปบอกว่าจะปกป้องเด็กคนนี้เอาไว้ให้ได้หลังจากคลอดพระเอกพลังจากแก่นปีศาจก็ไม่เหลืออีกแล้วแม่เลยแกล้งทำเป็นคนธรรมดาร้องเพลงประทังชีวิตไปเรื่อยจนมาถึงอำเภออู่ฟางนางต้องผ่านช่วงเวลายากลำบากเพื่อดูแลพระเอกในที่สุดน้าหลิวก็ตามแม่จนเจอเลยปักหลักอยู่ที่นี่สร้างหมู่บ้านนี้และฆ่าเท่าแก่หอควาเจอเพื่อแม่พระเอกน้าหลิวเล่าไปก็เสียใจแค้นใจบอกเกลียดพ่อพระเอกแต่ว่าเกลียดพระเอกมากกว่าทำยังไงได้แม่รักลูกขนาดนั้นนางก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมแม่ถึงทิ้งพระเอกไปบอกว่าเหลือแค่ก้าวสุดท้ายก้าวไปใจกลางทุ่งดอกไม้นี้สิพระเอกจะได้รู้เรื่องราวทั้งหมดพอพระเอกก้าวเข้าไปก็มีแสงวาบเข้ามามีเสียงแม่ร้องเพลงกล่อมเด็กให้ฟังพระเอกเห็นภาพแม่เลี้ยงดูตัวเองมาตลอดผ้าผูกผมนี้แม่ก็เป็นคนมอบให้แล้วพระเอกก็เห็นตอนแม่วิ่งจากไปพระเอกน้ำตาไหลบอกว่าเป็นเพราะตัวเองแม่ถึงต้องไปเพราะพระเอกเกลียดผู้ชายที่ทิ้งแม่ไปวันหนึ่งพระเอกได้ข่าวเรื่องพ่อเลยตัดสินใจจะไปฆ่าแต่แล้วก็พลาดพ่อพระเอกเหมือนจะรู้เช่นกันว่านี่คือลูกชายที่บุกมาหาตอนนั้นแม่บอกให้พระเอกหนีไปเพราะนักจับปีศาจกำลังออกตามล่าทุกคนแม่จะไปล่อคนอื่นเองตอนนั้นแม่ก็พูดว่าวาสนาแม่ลูกจบแล้วต่อไปให้จำไว้ว่าอย่าแกะผ้าผูกผมนี้ให้เติบโตไปอย่างกล้าหาญโลกที่กว้างใหญ่นี้ต้องพบคนที่รักพระเอกแน่พระเอกร้องไห้ท่าทางน่าสงสารมากส่วนน้าหลิวก็มองด้วยสายตาเจ็บปวดพระเอกพูดว่านี่เป็นความผิดของตัวเองทั้งนั้นถ้าไม่เกิดมาก็คงดีน้ำตาพระเอกหยดลงกลีบดอกไม้น้าหลิวหน้าเปลี่ยนพูดว่าสำเร็จแล้วจู่ๆก็มีใยออกมาจับพระเอกไว้ส่วนน้าหลิวก็เสียงแข็งพูดว่าเอาแก่นปีศาจทั้งหมดคืนมาซะพวกนี้เป็นความทรงจำก็จริงแต่ถ้าคนผู้นั้นเกิดละอายใจขึ้นมาความทรงจำพวกนี้จะย้อนรอยอดีตพระเอกพูดว่าถ้าอยากได้ก็เอาไปเลยแต่น้าหลิวบอกนางไม่ได้ต้องการแค่แก่นปีศาจแต่ต้องการให้พระเอกตายซะส่วนพระเอกก็ร้องด้วยความเจ็บปวดทางฝ่ายมู่เหยาพอชาวบ้านรู้ว่าฝูอีกับนางยังไม่แต่งงานกันก็ยุให้ทั้งคู่เข้าหอกันซะเลยแล้วจัดงานแต่งที่เรียบง่ายสวยงามให้กับทั้งคู่คืนนั้นยังผลักให้เข้าห้องหอด้วยกันอีกมู่เหยาอมยิ้มความเขินๆแต่ก็หันมาบอกว่าไม่เคยเห็นฝูอีมีความสุขแบบนี้มาก่อนเลยส่วนฝูอีก็บอกดีใจที่ไม่มีใครตายเพราะตัวเองจริงๆแล้วก็บอกต้องจัดงานที่ดีกว่านี้ให้แน่มู่เหยาท่าทางมีความสุขเรียกชื่อเล่นฝูอีตลอดแล้วทั้งคู่ก็จูบกันพวกชาวบ้านข้างนอกที่เพิ่งจัดงานให้เสร็จจู่ๆก็ตัวแข็งเหมือนถูกคนบังคับแล้วเดินออกไปอย่างกระหุ่นโอ๊ยอะไรก่อนมู่เหยานอนมองฝูอีที่หลับอยู่อุ้ย2 คนนี้เข้าหอกันแล้วแกจู่ๆในหัวมู่เหยาก็มีเสียงคนเรียกมู่เหยาตามออกมาจนวิ่งเข้าไปในป่าที่นี่มู่เหยาเดินลึกเข้าไปจนเจอกับถ้ำของปีศาจมายาน้อยที่ฝูอีเคยเจอตอนเล็กๆรอบด้านมีใยเต็มไปหมดปรากฏว่าแม่นางสืออยู่นี่แล้วบนพื้นยังมีชาวบ้านท่าทางเหมือนตายแต่กลับลุกขึ้นมาขอบคุณแม่นางสือที่ช่วยให้ตัวเองหายท่าทางแปลกๆจนมู่เหยายอมลดกาดแล้วก็ขอโทษแต่ก็ถามว่าทำไมดักแด้ของไหมหยกเย็นจึงใหญ่ขนาดนี้ทั้งที่ตัวไหมนิดเดียวแม่นางสือบอกนางก็ไม่รู้เพราะได้มาก็เป็นแบบนี้แล้วชวนมู่เหยากลับโอ๊ยมันแปลก
คืนนั้นมู่เหยาส่งยันแชทเรียกกัวซิวที่อยู่หอตำราดูดาวหลวงแล้วถามถึงเรื่องดอกไม้ที่ไหมหยกเย็นกินว่าต้องเลี้ยงด้วยเลือดคนไหมกัวซิวคุยจนเจอว่าทั้งสองอย่างนี้ไม่มีพิษแต่ว่าสถานที่ที่มีของทั้งสองอย่างอยู่ด้วยกันต้องระวังจะเจอปีศาจมายาระดับเริ่มต้นมันใช้พลังปีศาจปกป้องดอกไม้แต่ถ้าปีศาจยิ่งระดับสูงก็จะเลี้ยงใยไหมเพื่อลอกคราบให้ตัวเองโตขึ้นหลังจากออกจากดักแด้รอบที่4จะกลายเป็นปีศาจอย่างสมบูรณ์ถึงตอนนั้นจะยุ่งยากแล้วเพราะคราวนี้นางจะกลายเป็นจอมปีศาจระดับ7ควบคุมฝันและเงาได้นอกจากราชาปีศาจระดับ9ก็มีเจ้าสิ่งนี้แหละที่รับมือยากที่สุดมู่เหยาฟังแล้วตกใจรีบวิ่งกลับมาดูฝูอีที่บ้านแล้วก็ได้เห็นว่าชาวบ้านทุกคนมีรอยแผลที่หน้าอกเหมือนกับคนเมื่อคืนนี้เป๊ะมู่เหยารีบวิ่งมาลากฝูอีออกไปบอกที่นี่ผิดปกติคนที่นี่ถูกแม่นางสื่อควบคุมแล้วทุกคนก็ตายไปหมดแล้วแต่ฝูอีกลับดึงแขนนางไว้บอกรู้แล้วเพราะมีคนบอกตอนนั้นเองที่ฉูเดินมาบอกว่านางเองนี่แหละพูดหันกลับมาฝูอีก็เอามีดแทงอกมู่เหยาตาแข็งไม่ฟังอะไรทั้งนั้นฉูเยาะว่าจากนี้พี่ชายจะเป็นของนางฟังนางคนเดียวมู่เหยาเห็นว่าที่อกฝูอีมีใยสีเขียวเชื่อมอยู่กับฉูแถมยังมีแผลที่หน้าอกเหมือนกันทุกคนพอนางจะตัดฉูก็ห้ามบอกถ้าตัดทิ้งฝูอีจะตายมู่เหยาชะงักแล้วก็โดนเล่นงานจนกระอักเลือดอ้าวที่แท้ฉูก็คือปีศาจน้อยที่ฝูอีเคยเจอตอนเล็กๆนี่เองน้องนี่แหละที่ควบคุมทุกคนในหมู่บ้านโอ้โหยนางเอกตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ทำเหมือนทุกอย่างเป็นปกติแต่แล้วก็เกิดภาพแวบในสมองเห็นพระเอกขึ้นมาจนตกใจน้าหลิวเดินมาพูดว่าคงเป็นคนที่นางเคยรักเฉยๆสาวๆที่เหลือรีบปลอบว่าไม่กี่วันก็หายแล้วฝ่ายฝูอีก็นั่งทำท่าเสื่องซึมฟังที่ฉูพูดเหมือนหุ่นยนต์มู่เหยาได้แม่นางสื่อช่วยไว้แต่ก็บอกว่าปีศาจมายาหายากมากแถมยังมีพรสวรรค์พิเศษสิ่งที่ใช้เลือดหล่อเลี้ยงไม่ใช่ดอกไม้แต่คือตัวไหมหยกเย็นนี่เองแม่นางสื่อบอกว่าไหมหยกเย็นต้องกลืนเลือดจนอิ่มถึงจะกลายเป็นดักแด้และอีก3วันจากนี้ฉูจะลอกคราบครั้งสุดท้ายแล้วที่แม่นางสื่อช่วยมู่เหยาไว้ก็เพราะต้องการเลือดต่างหากพอนางจะเดินจากไปมู่เหยาก็ถามว่าหลี่จุนสามีนางรู้เรื่องไหมว่าที่จริงลูกสาวทั้งคู่ตายไปแล้วที่แท้แม่นางสื่อตามหาปีศาจมายามาถึงนี่ให้น้องช่วยนี่เองตอนที่ฉูตายสามีก็ป่วยหนักตอนที่นางมาถึงก็เลยดีลว่าจะยืมไหมหยกเย็นแต่ต้องช่วยชีวิตทุกคนในหมู่บ้านแลกให้ปีศาจมายาที่แท้ปีศาจมายาทำได้คือใช้พลังจากแก่นปีศาจช่วยให้ทุกศพฟื้นขึ้นมาเพราะที่นางต้องการก็แค่เพื่อนเล่นและอยากให้ฝูอีกลับมาหานางเหมือนเดิมที่จริงทุกคนตายไปแล้วแม่นางสื่อทำไปทั้งหมดก็เพราะต้องการยืดชีวิตสามีนางไม่สนว่าต้องมีคนมาติดกับเป็นคนให้ไหมหยกเย็นดูดเลือดแล้วกลับไปตายแค่ไหนหันกลับมาด่าว่าทีพวกมู่เหยาล่ะฆ่าปีศาจไปมากมายแต่มู่เหยาเถียงว่าถ้ากลับกันเป็นนางต้องพยายามทุกทางช่วยคนรักแน่แต่นางจะไม่ทำแบบนี้ที่ฆ่าคนไม่เลือกวิธีเพราะรู้ว่าคนรักนางไม่ต้องการเห็นเช่นกันแม่นางสื่อน้ำตาคลอนะแต่ก็วิ่งจากไปฝ่ายนางเอกก็ดื่มกับสาวๆที่หมู่บ้านอย่างมีความสุขจนค่ำน้าหลิวยิ้มแล้วเดินออกไปบอกมีธุระต้องทำคือไปเก็บดอกไม้นางเอกยิ้มให้แต่สายตาครุ่นคิดน้าหลิวกลับมาดูพระเอกที่อาการหนักแต่ก็ยังรอดบอกทนเห็นพระเอกเป็นแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันจนพระเอกถามว่าทำไมต้องเอาชีวิตตัวเองให้ได้ด้วยน้าหลิวบอกว่าเกลียดที่พระเอกทำให้แม่ต้องตายก่อนจะเอาผลึกแก้วรูปดอกบัวที่แตกร้าวออกมาให้ดูบอกนี่ก็คือดวงใจของแม่วันที่แม่หลั่งน้ำตาดอกบัวแก้วเจรไนนี้นางก็เอาออกมามอบให้น้าหลิวไว้หลังเกิดเรื่องน้าหลิวออกตามหาแม่ทุกที่จนดอกบัวแก้วค่อยๆเหี่ยวเฉาแปลว่าแม่พระเอกกำลังค่อยๆตายไป10 กว่าปีมาเนี่ยน้าหลิวใช้เลือดจากยอดหัวใจเลี้ยงดอกบัวแก้วนี้ที่เหลือเพียงแค่กลีบเดียวบอกว่านางยังเหลือเท่านี้นางยังมีโอกาสสร้างแม่กลับมาใหม่ได้แต่นางก็อ่อนแอลงทุกวันจนเกือบหมดหวังโชคดีที่พระเอกกลับมาทันเวลาพระเอกสายตามีความหวังถามว่าวิธีนี้ช่วยแม่กลับมาได้จริงหรอน้าหลิวสายตาเต็มไปด้วยความคิดถึงบอกว่านางจะสร้างแม่พระเอกจากพลังและความทรงจำก่อนเจอพ่อพระเอกขึ้นมาใหม่นางจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโอ้โหยึดติดมากพระเอกตะโกนว่านั่นไม่ใช่แม่แล้วแต่น้าหลิวสายตาแข็งกร้าวพูดว่าใช่สิและที่ข้าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเกลียดพระเอกหรอกแต่ถึงนางจะลบความทรงจำได้แต่ถ้าคนรักของคนคนนั้นกลับมาอยู่ใกล้ๆพลังของนางก็จะมีรอยร้าวดังนั้นน้าหลิวต้องให้พระเอกตายซะถึงจะสร้างแม่ขึ้นมาใหม่พระเอกแค่ยิ้มบอกว่าตัวเองยังตายไม่ได้เพราะตัวเองก็มีคนรักมีเรื่องต้องทำเช่นกันถามว่าทำอะไรกับนางเอกน้าหลิวก็บอกไม่ต้องห่วงแค่ลืมพระเอกแล้วใช้ชีวิตที่ดีต่อไปเท่านั้น
ที่หมู่บ้านนางเอกสบจังหวะจับเถาจือเป็นตัวประกันบังคับให้คืนความทรงจำของนางมาไม่ว่าจะรักหรือทุกข์นางจะขอเลือกเองสาวๆเตือนว่าถ้าเอาความทรงจำคืนไปจะเหมือนถูกแทงด้วยธนูเป็นพันดอกรับไม่ไหวแน่แต่นางเอกไม่สนเอาความทรงจำมาบีบคืนทันทีแล้วก็ก้มลงดิ้นด้วยความเจ็บปวดตัดกลับมานะหลิวเริ่มลงมือกับพระเอกแล้วพระเอกพยายามฝืนต้านไว้บอกว่านางเอกไม่มีทางลืมตัวเองไปหรอกตอนนั้นเองที่นางเอกกลับมาช่วยนะหลิวเยาะเย้ยว่านางเอกโง่แต่ก็มาใส่เกินรอแค่พระเอกตายพลังในท้องก็จะถูกทุ่งบุปผานี้ดูดกลืนขอแค่ไข้กลยังอยู่ทุกอย่างก็ไม่อาจหยุดยั้งได้แต่นางเอกขอไข่มุกทองคำบนข้อมือนางทันทีเพราะรู้ว่าสิ่งนี้ช่วยพระเอกได้นะหลิวไม่ยอมให้ยังโทษว่าแม่พระเอกต้องตายเพราะใช้ลมหายใจสุดท้ายปกป้องพระเอกไว้แต่พอนะหลิวจะลงมือไข่มุกบนข้อมือนางก็แตกสลายออกมาเป็นภาพความทรงจำเป็นแม่พระเอกพูดกับนะหลิวถามว่ายังคิดถึงนางอยู่ใช่ไหมแม่รู้ดีว่าวันหนึ่งต้องจากกับพระเอกเลยให้ความรักพระเอกเต็มที่ทุกๆวันคนเดียวที่นางรู้สึกผิดและเป็นห่วงก็คือนะหลิวเพราะเราสองคนเคยสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่แม่ทำตามสัญญาไม่ได้แม่เสียใจที่ต้องทิ้งนะหลิวเอาไว้คนเดียวที่แท้กำลังสุดท้ายของนางก็เพื่อปกป้องนะหลิวตั้งหากภาพแม่ยังพูดต่อว่าอย่าร้องไห้ชีวิตนี้นางมีความสุขมากมายและทั้งหมดนั้นเพราะนะหลิวคอยเคียงข้างปกป้องช่วงเวลาสุดท้ายนี้ให้แม่ได้ปกป้องนางบ้างนะหลิวฟังไปก็ร้องไห้ไปด้วยความสะเทือนใจสุดท้ายภาพความทรงจำของแม่ก็หายไปกลายเป็นผลึกสีทองร่วงใส่มือนะหลิวในที่สุดนะหลิวก็เลยยอมปล่อยพระเอกลงมาวันต่อมาแม่นางสือเจอหลีจุ่นที่ท่าทางซีดเซียวเดินออกมาท่าทางน่าห่วงแต่นางบอกไม่เป็นไรอีกไม่นานก็จบลงแล้วกัวซิววับตามมาช่วยมู่เหย่าด้วยยันราคาแพงระยับแต่พีกกว่าคือพี่แกมาคนเดียวค่ะเพราะว่ากว่าจะทำเรื่องขอคนต้องใช้เวลาเยอะมู่เหย่าเครียดจนถอนหายใจเพราะตอนนี้นางบาดเจ็บสู้ปีศาจมายาไม่ได้แน่แม่นางสือโผล่มาก็เตรียมลงมือเลยกัวซิวทำเป็นแต่รีบหลบแวบไปแอบหลังมู่เหย่าโธ่ลุงจู่ๆหลีจุ่นก็ตามมาห้ามบอกว่าตัวเองนี่แหละที่ช่วยมู่เหยาแอบส่งยันไปขอความช่วยเหลือแล้วบอกว่าตัวเองรู้แต่แรกว่านางเป็นปีศาจก่อนจะจับมือนางไว้บอกว่าที่ผ่านมาคิดว่าถึงหมู่บ้านนี้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแม่นางสื่อต่อเองเลยว่าไม่คิดสินะว่านางนั่นแหละที่ทำให้ทุกอย่างบานปลายปกปิดความจริงเรื่องลูกสาวที่จริงตอนที่นางคุยกับปีศาจมายาให้มาเป็นฉู่แทนหลีจุ่นก็ได้ยินหลีจุ่นเตือนให้นางหยุดเถอะไม่ว่ายังไงนางก็เป็นภรรยาบอกว่าทุกอย่างยังไม่สายแล้วหันมาคุกเข่าขอร้องให้มู่เหยากับกัวซิวช่วยพูดว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะตัวเองทำให้ภรรยาเดือดร้อนโอ้โหซึ้งมู่เหยาก็เลยเตือนแม่นางสือว่าหลีจุ่นยอมเอาชีวิตมารับประกันไม่ว่าใครก็หลงผิดแล้วกลับตัวกันได้ทั้งนั้นจนแม่นางสืออึ้งคืนนั้นฉู่กับฝูอีเดินจูงมือกันอยู่ในหมู่บ้านมีชาวบ้านยืนนิ่งเป็นผีดิบอยู่เต็มไปหมดแม่นางสือจับเลือดนางเอกให้ไหมหยกเย็นกินแล้วก็ส่งตัวมันให้กับฉู่น้องหันไปบอกฝูอีว่าออกมาแล้วนางจะหิวมากให้ควักหัวใจมู่เหยาออกมาให้นางกินหน่อยแต่พอเริ่มพ่นดักแด้ทุกคนก็เหมือนเสียกันควบคุมฉู่กรีดร้องด้วยความปวดหัวเพราะรู้สึกเศร้ามากๆไหมหยกเย็นพุ่งกลับมาหาแม่นางสือที่แท้แผนคือแม่นางสือจะใช้พิษกับฉู่ด้วยรังไหมเพราะช่วงนี้แหละที่ปีศาจมายาจะอ่อนแอที่สุดฉู่สั่งทุกคนให้บุกเข้าทำร้ายบอกตายไปด้วยกันหมดนี่แหละกัวซิวก็เข้ามาช่วยใช้อาคมกดทุกคนไว้ทั้งสองฝ่ายสู้กันดุเดือดเพราะฝูอียังไม่ได้สติมู่เหยาเลยเข้าไปสู้กับฝูอีด้วยตัวเองฝูอีลงมือถึงชีวิตทุกครั้งมู่เหยาเห็นสายตาฝูอีแล้วก็น้ำตาไหลคิดถึงคำรักของทั้งคู่ในที่สุดฝูอีก็ได้สติแล้วเพราะน้ำตาหยดนี้ฉู่ร้องไห้ถามว่าทำไมล่ะไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วหรอฝูอีหันไปพูดกับมู่เหยาว่าขอโทษแล้วดึงดาบในมือนางมาเงียบๆก่อนจะหันไปบอกฉู่ว่าถ้าต้องใช้ชีวิตเหมือนศพเดินได้ทรยศศรัทธาและทำลายคนรักฝูอียอมตายดีกว่าแล้วลงมือตัดใหญ่ที่เชื่อมตัวเองออกเลยฉู่ล้มลงส่วนฝูอีก็กระอักเลือดลงในอ้อมแขนของมู่เหยาพูดว่าถึงไม่มีหัวใจแล้วตัวเองก็ยังรักมู่เหยาอยู่ดีก่อนจะหมดลมหายใจฉู่ร้องไห้หนักมากพูดว่าทำไมถึงไม่อยากอยู่เล่นกับนางแล้วก่อนจะค่อยๆกลายร่างเป็นพลังงานทำให้ผืนดินนี้พังทลายตอนนั้นเองที่อาจารย์ของฝูอีโผล่มาช่วยแบบโคตรเท่มาคนเดียวก็เก็บกวาดพลังของฉู่ที่เหลือราบเรียบเหลือแต่มู่เหยาที่กอดร่างฝูอีร้องไห้อยู่ก่อนที่พระเอกนางเอกจะจากไปนะหลิวยื่นมุกความทรงจำให้ทั้งคู่เพราะในนี้ยังมีความทรงจำบางส่วนของแม่อยู่ในนั้นพ่อพระเอกกำลังจะออกเดินทางบอกแม่ว่ามีหิน
เรืองแสงของแม่จะต้องไม่ถูกพวกนักจับปีศาจจับได้แน่นอนแต่แม่เป็นคนบอกเองว่าพ่อต้องกลับไปกับพวกนั้นวาสนาเราสิ้นสุดแค่นี้ไม่งั้นทุกอย่างจะนำอันตรายมาสู่เขากิเลนแม่ทำนายเห็นตอนจบของทุกอย่างนี้ไว้แล้วจนพ่อน้ำตาไหลบอกว่าถ้าโลกเปลี่ยนไปวันหนึ่งเรา3คนพ่อแม่ลูกต้องได้กลับมาเจอกันอีกแน่แม่เลยส่งมอบกำไลไม้วงนั้นไว้ให้แล้วทั้ง2คนก็กอดลากันท่าทางเศร้ามากพระเอกดูแล้วอึ้งเลยว่าพ่อแม่รักกันมากนางเอกยังบอกว่าทั้งคู่รักพระเอกมากด้วยพูดจบจันเซียวค้างขึ้นก็พุ่งออกมาเรืองแสงในที่สุดมันก็เป็นของพระเอกอย่างสมบูรณ์แล้วจริงๆตอนนั่งรถมากลับมาทั้ง2คนคุยกันว่าทำไมความทรงจำของพระเอกถึงค่อยๆทยอยกลับมาช้าๆทั้งที่แม่ตายไปแล้วที่หมู่บ้านหลีจุนนั่งหน้าเศร้าคืนวันที่เกิดเรื่องแม่นางสือบอกหลีจุนว่าช่วยฝูอีได้นางจะใช้แก่นปีศาจฉีดเข้าไปที่หัวใจฝูอีแล้วใช้ไหมหยกเย็นสมานบาดแผลแม่นางสืออมยิ้มพูดว่านางสมควรตายเพราะสิ่งที่ทำไปมากมายนี้แล้วอย่างน้อยสูญเสียตะบะกลับไปร่างเดิมก็สบายไปด้วยซ้ำอย่างน้อยช่วยฝูอีได้ก็ไม่เสียชื่อหมอเทวดาขนาดอาจารย์ฝูอียังขอบคุณที่นางยอมสละทุกอย่างมาช่วยเพราะกว่าจะบำเพ็ญมาถึงได้ระดับ6มันก็ไม่ง่ายแม่นางสือหันไปพยักหน้าบอกลาหลีจุนทั้ง2คนน้ำตานองแต่ก็จากกันไปทั้งอย่างนี้วันนั้นเองที่อาจารย์แอบเอาคัมภีร์ปฐมสวรรค์มาแอบมอบให้กับหลีจุนเพราะจะช่วยเรื่องโรคปอดจนอายุยืนยาวได้บอกนี่ไม่ควรแพร่งพรายแต่จะแอบให้นะอาจารย์อยากตอบแทนที่ช่วยฝูอีแล้วก็บอกว่าคนเราต้องหาสิ่งที่ต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไปหลีจุนท่าทางสังกะตายแต่แล้วก็เห็นจิ้งจอกน้อยสีขาวเดินมานั่งอิงแอบกับคัมภีร์นี้อ่ะอย่างน้อย2ผัวเมียนี่ก็ยังมีหวังเนาะฝูอียืนมองหมู่บ้านหลังจากที่เอาทุกคนไปฝังหมดแล้วในที่สุดฝูอีก็เข้าใจที่อาจารย์เคยสอนว่าความผิดบางอย่างไม่อาจให้อภัยแต่ชดใช้ได้อาจารย์บอกว่าวันข้างหน้ายังอีกยาวไกลก่อนจะยิ้มให้ทั้ง3คนนั่งรถมากลับด้วยกันฝูอีเสียดายที่ภาพขุนเขานั้นซ่อมไม่ได้เพราะตัวเองแต่อาจารย์ส่วนว่าใครบอกอาจารย์ต้องการแค่ใยใหม่แล้วก็เก็บจากรังมาซ่อมแซมแล้วแค่ต้องใช้เวลาหน่อยอย่างน้อยก็ต้องหลังปีใหม่มู่เหยากับฝูอีดีใจจับมือกันพูดว่าถึงตอนนั้นพระเอกนางเอกก็น่าจะกลับมาหุบเขาแล้วเราจะได้ฉลองปีใหม่ด้วยกันทุกคนกลับมาก็เจอทางชุยพระเอกนางเอกวิ่งออกมารับมู่เหยายิ้มให้บอกที่มาช้าเพราะผ่านเรื่องราวมากมายนางกับฝูอีก็แต่งงานกันแล้วพระเอกท่าทางโมโหแต่มู่เหยาสั่งให้เรียกพี่เขยฝูอีกล้าด่ากลับพระเอกแล้วจ้าพระเอกบอกรู้แล้วว่าตัวเองเป็นใครแต่ก็ยังท่าทางไม่อยากจะพูดจนมู่เหยายอมบอกว่าวันไหนพร้อมค่อยบอกนางเอกกับชุยยกมือดีใจด้วยกับฝูอีและมู่เหยายกใหญ่ตลกอาจารย์นั่งดูภาพขุนเขาที่กำลังซ่อมก่อนจะคิดถึงอดีตที่ตัวเองเคยตามมาถามกับพ่อมู่เหยาว่าเป็นคนช่วยไถ่เฟยทำลายหุบเขากิเลนจริงหรอพ่อมู่เหยาเคืองบอกว่านั่นมันคือย้วนหนีปีศาจระดับ9เราต้องกำจัดนางซะก่อนจนอาจารย์โกรธมากถามว่ากลัวย้วนหนีไปหรือกลัวตัวเองไม่ได้เป็นนักจับปีศาจระดับฟ้าพ่อมู่เหยาไม่ยอมตอบจนอาจารย์โทษว่าเป็นเพราะตัวเองที่ให้ภาพขุนเขานั้นจนพ่อมู่เหยาเกิดความโลภแล้วก็ทวงภาพคืนทั้ง2คนประมือกันจนอาจารย์ชิงภาพคืนมาแล้วก็ทำให้มันพังเองกับมือทั้งที่ทำแบบนี้จะย้อนขึ้นทำร้ายตัวเองด้วยแล้วอาจารย์ก็ประกาศตัดขาดกับพ่อมู่เหยาเอาไว้วันนั้นตอนที่อาจารย์กำลังยืนอยู่ที่ค่ายกลพระเอกก็กลับมาพร้อมกับอาวุธเวทมาท้าสู้จนอาจารย์ชมเปาะพระเอกรู้แล้วว่าอาจารย์จงใจให้ตัวเองไปตามหาอดีตทั้งที่อาจารย์ก็รู้เรื่องราวทั้งหมดอยู่แล้วพระเอกถามเลยว่าคนในคุกใต้ดินเป็นใครตอนเด็กๆพระเอกเคยแอบเข้าไปที่คุกใต้ดินของสกุลมู่ที่นั่นมีปีศาจสาวที่ถูกขังไว้แล้วก็ไม่เคยให้คนนอกได้รับรู้พระเอกจำได้แล้วว่าปีศาจตัวนั้นหน้าตาเหมือนแม่ไม่มีผิดแต่ไม่มีทางเป็นแม่แน่นอนอาจารย์ส่วนเลยว่านางคือย้วนหนีที่แท้พ่อมู่เหยาตามหาเม่ยหนีหรือแม่พระเอกจนเจอเลยจับนางมาขังไว้เพราะไปอ่านมาจากในบันทึกเก่าแก่ของสกุลมู่ว่าถ้าได้หัวใจนางจะกลายเป็นนักจับปีศาจระดับฟ้าแต่พ่อมู่เหยาไม่ได้อ่านประโยคหลังที่ถูกซ่อนไว้ว่าถ้าเม่ยหนีสูญเสียหัวใจจะกลายเป็นย้วนหนีโอ้โหที่แท้พ่อมู่เหยานี่เองที่เป็นคนสร้างจอมปีศาจขึ้นมาตอนนั้นแม่พระเอกเลยตายไปแล้วจริงๆคนที่พระเอกเจอก็คือนางพญาปีศาจย้วนหนีที่ไร้หัวใจเรื่องพวกนี้พ่อมู่เหยาเขียนจดหมายมาหาอาจารย์แต่เพราะความโกรธอาจารย์เลยไม่เคยเปิดอ่านสักครั้งพลาดจดหมายและเรื่องราวทั้งหมดไปกว่าจะรู้เรื่องก็ตอนที่สกุลมู่เกิดเรื่องแล้วอาจารย์รีบตามมาดูเลยเห็นว่าห้องทำงานพ่อมู่เหยาเต็มไปด้วยแผนผังอาคมค่ายกลมากมายพ่อมู่เหยาพยายามหาวิธีเก็บย้วนหนีแต่ก็ทำไม่ได้เลยพยายามสร้างค่ายกลเพื่อกำจัดนางแต่ค่ายกลนี้ก็ใหญ่เกินกำลัง
จึงหวังว่าอาจารย์จะไปช่วยแต่ถึงสุดท้ายอาจารย์ก็ไม่ยอมปรากฏตัวอาจารย์คิดมาตลอดว่าถ้าไปถึงสกุลมู่ตั้งแต่เนิ่นๆเรื่องราวคงไม่บานปลายถึงทุกวันนี้แล้วก้าวเข้าไปในค่ายกลถามใจที่พระเอกอยากรู้มาตลอดว่ามันในใจคืออะไรบนผนังมีภาพเงาชายหนุ่ม2 คนอาจารย์บอกว่าสิ่งที่ตัวเองยึดติดคือความเสียใจที่ตอนนั้นหยุดทุกอย่างไว้ไม่ได้พระเอกอึ้งแล้วขอบคุณที่อาจารย์ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้มู่เหย่าฟังอาจารย์หันมาพูดว่าตัวเองยังสงสัยว่าทำไมตอนนั้นจอมปีศาจถึงหลุดออกมาจากคุกมาฆ่าทุกคนได้พระเอกสายตาเศร้ามากที่แท้ตอนนั้นพระเอกนี่แหละที่เป็นคนปล่อยนางออกมาเพราะถูกย้วนหนีหลอกใช้ร่างเมยหนีปีศาจผู้เมตตาคือโซ่ตรวนสุดท้ายที่ขังนางเอาไว้ได้นางหลอกให้พระเอกยื่นเหล้าพิษให้แล้วบอกว่ามันเป็นน้ำเปล่าเพราะเมยหนีถูกฆ่าตายด้วยคนที่นางรักได้เท่านั้นพอนางได้ดื่มยาพิษเลยปลดผนึกสุดท้ายแล้วหลุดออกมาทุกอย่างคือพัวพันกันไปหมดเลยจ้าทั้ง2 คนเดินออกมาด้วยกันอาจารย์ขอโทษที่หาพระเอกเจอช้าไปทำให้พระเอกต้องเจอเรื่องราวมากมายแบบนี้ตอนนี้อาจารย์รู้แล้วว่าย้วนหนีอยู่ไหนค่ายกลใหญ่ก็สร้างแทนพ่อมู่เหย่าจนเสร็จแล้วอาจารย์ถอนหายใจบอกว่าที่ปิดตัวอยู่ในหุบเขาก็เพื่อเรื่องนี้เรื่องเดียวหันมาบอกพระเอกว่าเคราะห์ดับฟ้าเกิดเพราะย้วนหนีจอมปีศาจใกล้จะกลับมาแล้วพระเอกขอร้องให้คืนเลือดเนื้อให้นางที่คอพระเอกห้อยกลีบดอกบัวอันสุดท้ายเอาไว้ด้วยพระเอกคิดว่าถ้าคืนหัวใจให้นางไปแม่หรือว่าเมื่อหนีจะกลับมาใช่ไหมพระเอกยอมใช้พลังจากแก่นปีศาจทั้งหมดของตัวเองแต่อาจารย์เถียงเลยว่าพระเอกเป็นองครักษ์พิทักษ์ใต้ล่าถ้าสูญเสียทุกอย่างไปก็อันตรายถึงชีวิตเลยนะรู้ไหมถ้าพลาดจะแก้ไขไม่ได้แล้วแต่พระเอกเถียงว่าอยากลองดูนี่ถึงจะเป็นบทสรุปที่ยุติธรรมที่สุดสำหรับทุกคนรวมทั้งมู่เหย่าและแม่ด้วยอาจารย์หลับตาไม่ยอมพูดด้วยพระเอกก็เดินมาข้างหน้ายกมือขอร้องคุกเข่าคำนับอย่างนอบน้อมเลยว่าให้ช่วยตัวเองด้วยเถอะโอ้ยคนดูก็คืออินจนเกือบลืมไปแล้วว่านี่มันนิยายในที่สุดอาจารย์ก็ยอมตบมือรับปากพระเอกแล้วคืนหนึ่งมู่เหย่าวิ่งมาขอดูภาพขุนเขาอาจารย์พยายามห้ามไว้บอกเอาไว้ฉลองปีใหม่กันก่อนแต่มู่เหย่าไม่สนรีบวิ่งมาดูแล้วก็สายตาท่าทางเครียดมากเงยหน้าสบตาอาจารย์เลยพอถึงวันสิ้นปีนางเอกกับพระเอกก็มาเดินเล่นในป่านางเอกบ่นเป็นหมีกินผึ้งว่าไม่เห็นเหมือนปีใหม่เลยเนี่ยมันต้องมีหิมะสิพระเอกงงนางเอกก็อธิบายใหญ่ว่ามันคืออะไรพระเอกฟังแล้วก็ใช้อาคมเสกออกมาให้เลยเพราะน้องอยากเห็นโอ้โหเทพตามใจเก่งโรแมนติกนางเอกเล่นหิมะท่าทางอารมณ์ดีสุดส่วนพระเอกก็ยืนมองอมยิ้มอย่างเดียวแต่สายตาสุดเศร้าคืนนั้นเดอะแก๊งห่อเกี๊ยวด้วยกันท่าทางคึกคักฟูอีกับมู่เหยาหวานกันที่สุดนางเอกพาช่วยเล่นแล้วทุกคนก็ไปช่วยกันปั้นตุ๊กตาหิมะเป็นแก๊งจอมยุทธใบไผ่ด้วยกันพระเอกนางเอกมายืนคุยกันเหมือนบอกลาไกลๆทั้งคู่น้องชายพูดว่าต่อไปจะได้ฉลองปีใหม่ด้วยกันแบบนี้ทุกปีส่วนพี่สาวก็บอกว่าวางใจทุกคนแล้วคืนนั้นมีพลุสวยงามมากนางเอกกับช่วยตื่นเต้นใหญ่อาจารย์มองฟ้ามองทุกคนแล้วก็น้ำตารื้นคืนนั้นอาจารย์กับมู่เหยาออกมาตั้งค่ายกลกันเงียบๆมู่เหยาไม่ยอมบอกใครแต่บอกอาจารย์ว่ารู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นนางขอใช้ร่างกายนี้เพื่อปกป้องทุกคนที่นางรักก็พอเช้าวันต่อมาพระเอกได้ยินเสียงคนข้างนอกลือกันว่ามีค่ายผนึกสวรรค์ที่รับมือกับเคราะห์สวรรค์โผล่มาพระเอกหน้าเปลี่ยนรีบวิ่งไปดูเลยทั้งที่เคราะห์สวรรค์ยังมาไม่ถึงที่นั่นมีเจดีย์กักปีศาจอันยักษ์อยู่ทุกคนยิ่งช็อกตอนที่อาจารย์บอกว่ามู่เหยาอยู่ในเจดีย์แล้วตอนที่แผนภาพภูเขาซ่อมเสร็จมันบ่งบอกว่ายั่วหนีอยู่ในตัวมู่เหยาที่แท้อาจารย์รู้มานานแล้วที่ให้ฝูอีมาตีสนิทกับนางก็เพื่อจับตาดูส่วนตัวเองหาวิธีจัดการยั่วหนีที่อยู่ในตัวมู่เหยาแต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังหาไม่ได้วันที่รู้เรื่องมู่เหยาท่าทางสงบนิ่งมากขอร้องแค่เวลาวันเดียวเพื่อฉลองปีใหม่กับทุกคนอาจารย์บอกว่าถ้ารอให้ยั่วหนีฟื้นคืนร่างได้ก็จะชิงกายเนื้อของมู่เหยาไปฝูอีไม่เชื่อนางเอกยิ่งน่าเครียดรู้สึกเหมือนคุ้นๆกับตอนจบนี้ยังไงชอบก้นพระเอกเองก็บอกว่าเชื่อเพราะเคยเห็นทุกอย่างนี้กับตาตอนที่สกุลมู่เกิดเรื่องก็คือยั่วหนีเข้าไปสิงมู่เหยาแล้วใช้ร่างนางกับพลังฆ่าทุกคนรวมถึงพ่อตัวเองด้วยโอ้โหสงสารพ่อพระเอกคือคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ตอนนั้นนางหันมาบอกชื่อว่าตัวเองคือยั่วหนีแต่ตอนที่เอื้อมมือมาโดนผ้าผูกผมก็โดนพลังสะท้อนจนหายวับไปพระเอกรู้เรื่องนี้และปิดบังมู่เหยามาตลอดรวมทั้งไม่อยากให้ซ่อมภาพขุนเขาเพราะไม่กล้าบอกความจริงให้มู่เหยารู้
แล้วพระเอกก็หันไปโวยวายบอกอาจารย์ว่าทำไมไม่ช่วยอย่างที่ตกลงกันไว้ล่ะทั้งที่เสียสละตัวเองคนเดียวก็พอแล้วอาจารย์ก็บอกว่าวิธีของพระเอกมันเสี่ยงไปมีแต่เสียสละนางเท่านั้นถึงจะเวิร์กอาจารย์เคยลองคิดกับพ่อมู่เหย่าเป็นร้อยวิธีการกำจัดย้วนหนีต้องใช้ปีศาจจากทั้งโลกนี้นางเอกถึงกับอึ้งปู่ชิงกอดช่วยไว้แล้วก็ด่ายับฝูอียังถามว่าหลอกเราทุกคนทำไมแต่อาจารย์สวนว่าไม่เคยโกหกบอกว่าทุกคนยังต้องมีชีวิตต่อไปฝูอีพยายามจะเก็บเจดีย์ปีศาจคืนมาแต่ทำไม่ได้เพราะอาจารย์ใช้แก่นภายในเชื่อมต่อกับค่ายกลนี้ไว้แล้วถ้าสำเร็จปีศาจทุกตัวบนโลกอาจารย์และมู่เหย่าก็จะตายไปพร้อมกับย้วนหนีและทำลายเคราะห์ดับฟ้าเพื่อโลกนี้ตอนนี้ค่ายใหญ่สำเร็จแล้วนางเอกไม่ยอมแพ้พยายามช่วยมู่เหย่าออกมาทางยอดเจดีย์ทั้งที่อาจจะไปแล้วไม่กลับทุกคนในแก๊งลงมือช่วยส่งพลังให้นางเอกแม้กระทั่งชุยก็เอาด้วยจนในที่สุดทุกคนก็โดนดูดเข้าไปในเจดีในเจดีเนี่ยทุกชั้นคือโลกใบหนึ่งทั้งหมดคือ9โลก3ดินแดนได้แก่แดนสมาธิแดนไร้ขอบแดนทะเลบาปชั้นแรกยังก็สวรรค์บนดินแต่ยิ่งลึกลงไปก็จะยิ่งอยู่ยากมากและชั้นล่างที่น่ากลัวที่สุดคือที่มู่เหย่าไปอยู่แต่ละชั้นมีประตูกำกั้นไว้พระเอกบุกพาทุกคนไปหาทางเข้าทันทีแทบทุกพื้นที่มีปีศาจรอคอยอยู่เพราะถูกฝูอีจับขังเอาไว้เองพวกปีศาจออกมาถามว่าหลังกลับตัวแล้วจะออกไปทางไหนชุยเผลอพูดว่าทุกคนจะกลายเป็นเชื้อเพลิงนะสิจนปีศาจแตกตื่นฮือฮาขวางทางจนเกือบสู้กันนางเอกพยายามไกล่เกลี่ยแต่สุดท้ายฝูอีบอกว่าทางออกของเจดีต้องอยู่ล่างสุดให้ปล่อยพวกตัวเองไปหาไม่งั้นก็ไม่มีใครได้ออกไปแน่สุดท้ายพวกปีศาจถึงยอมปล่อยผ่านแล้วบอกให้ตามเส้นสายค่ายกลไปเรื่อยๆน่าจะเจอทั้ง4คนเจอประตูกรรมแล้วเปิดได้โดยบังเอิญเพราะชุยพุ่งเข้าไปผลักคนแรกที่แท้วิธีเปิดก็คือความมุ่งมั่นนี่เองจ้าฝูอีบอกชุยว่าอย่าลงไปเลยเพราะยิ่งลึกก็ยิ่งมีผลกับพลังปีศาจชุยต้านไม่ไหวแน่แล้วฝูอีก็อยากให้ชุยช่วยพาทุกคนออกไปจากเจดีย์หลังหาทางออกได้แล้วจนน้องยอมรับปากนางเอกกอดบอกลาแล้วทั้ง3คนก็ลงไปชั้นต่อไปชุยบกมือลาหง่อยน้ำตางิ้วร่วงที่ชั้น2ปีศาจที่เนี่ยมีแบบไม่กลับตัวเป็นพวกชั่วอยู่ด้วยพระเอกนำทางไปหาประตูกรรมลงชั้นต่อไปฝูอีก็ใช้พลังเปิดจนได้แต่ก็ยิ่งเตือนว่ายิ่งลึกปีศาจก็ยิ่งน่ากลัวอาจารย์ดูอยู่ข้างนอกเห็นไฟไปถึงชั้น3ก็น่าเครียดปู่ชิงเดินมาด่าว่าหลอกตัวเองก็แล้วไปแต่หลอกพวกเด็กได้ไงอ่ะอาจารย์กัดฟันบอกว่าตอนเจอปู่ก็เห็นแต่พลังปีศาจระดับ8ที่จะมาช่วยค่ายกลนี้เท่านั้นแหละแล้วยังบอกว่าค่ายกลเนี้ยเปิดทำงานแล้วไม่มีทางปิดต่อให้ตัวเองตายมันก็จะทำงานต่อไปแต่ก็ยังจ้องดูเจดีตาไม่กระพริบเดอะแก๊งลงไปชั้น4ชั้น5ชั้น6ชั้น7ชั้น8ทุกชั้นลำบากมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ต้องสู้กับปีศาจมากมายในนั้นแต่ทั้ง3ก็สู้ไม่ถอยที่ชั้น8ทั้ง3คนสะบักสะบอมโซเซกันเดินมาที่นี่เป็นหิมะหนาวเย็นมากพระเอกกอดนางเอกไว้ตอนที่ฝูอีพยายามเปิดประตูกรรมไปที่ชั้น9แต่พอเปิดได้ฝูอีก็ร่วงเลยที่แท้ฝูอีโดนพลังสะท้อนกลับทุกครั้งที่เปิดประตูแต่ฝูอีไม่พูดเพราะไม่วางใจให้คนอื่นทำฝูอีรักมู่เหย่ามากอยากลงไปช่วยนางด้วยตัวเองแต่ตอนนี้ล้มจนไม่ไหวแล้วฝูอีบอกทั้ง2คนว่าชั้นสุดท้ายฝากให้ไปช่วยมู่เหย่าด้วยและจุดอ่อนของเจดีอยู่ที่เสาหินชั้นล่างที่เป็นแกนมังกรถ้าทุบจนแตกน่าจะทำลายเจดีได้แต่ต้องทำหลังค่ายย้วนหนีแล้วไม่งั้นนางจะหนีออกไปทำให้ใต้ล่าเดือดร้อนได้อีกบอกว่าทั้ง2คนต้องช่วยมู่เหย่าและปีศาจทั้งหมดออกจากเจดีไปให้ได้นะประตูกำลังจะปิดพระเอกเลยลากข้อมือนางเอกลุกไปเลยส่วนนางเอกได้แต่ตะโกนห้ามฝูอีว่าอย่าตายชั้นสุดท้ายเหมือนมีเพลิงนรกคอยเผาไหม้อยู่ตลอดพอทั้ง2คนโผล่มาก็เจอมู่เหย่าถูกล่ามโซ่แขวนไว้ตรงกลางเสาหินพระเอกนางเอกพยายามทำลายค่ายกลเข้าไปหานางเอกดูออกทันทีว่านี่คือย้วนหนีไม่ใช่มู่เหย่านางค่อยๆกลายร่างลงมาหน้าตาเหมือนแม่พระเอกมากแล้วถามนางเอกว่าคือคนรักงั้นหรอแม่เคยสอนแล้วไงว่าอย่ามีความรักข้างนอกอาจารย์ก็รับรู้แล้วว่าย้วนหนีคืนร่างก็ยิ่งกังวลเพราะถ้าปล่อยให้ย้วนหนีหลุดออกมาต้องแย่แน่เลยเปิดการทำงานมาหา
ค่ายกลกำจัดจิตมันขึ้นมานางเอกชี้ให้ดูว่าย้วนหนีกำลังดูดพลังจากร่างมู่เหยาส่วนพระเอกก็บอกว่าไม่ต้องห่วงตัวเองไม่โดนหลอกแน่ย้วนหนียังพยายามล่อลวงให้คืนแก่นปีศาจให้กับนางแต่พระเอกบอกว่าจะทำให้หัวใจแก้วของแม่ฟื้นชีพแบบนี้แม่ก็จะกลับมาย้วนหนีจะหายไปที่แท้ตอนอยู่ชั้น8นางเอกก็บอกพระเอกว่านางรู้หมดแล้วว่าพระเอกอยากทำอะไรนางพูดแล้วว่าเราใจตรงกันเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนตอนจบได้แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันใช้พลังสร้างดอกบัวแก้วขึ้นมาแต่มันกลับสลายไปอย่างรวดเร็วย้วนหนียิ้มเยาะว่าแม่พระเอกแบกรับความรักที่ลวงตาหัวใจที่แตกสลายแบบนั้นย่อมทนเจดีย์ชั้น9นี้ไม่ได้หรอกไม่ว่าใครก็ไม่มีทางต้านทานจอมปีศาจอย่างนางก่อนจะค่อยๆสลายร่างมู่เหยาแล้วฟื้นคืนพลังพวกปีศาจทุกชั้นเหมือนเริ่มถูกควบคุมให้คุกเข่าคำนับแม้แต่ชุยๆก็ไม่เว้นไม่นะนางเอกบอกให้พระเอกแยกกัน2ทางเข้าไปแต่พระเอกก็เหมือนต้านทานไม่อยู่คุกเข่าลงข้างหนึ่งเช่นกันโว้ยนอกเจดีย์ปู่ชิงชิงกระอักเลือดออกมาจนอาจารย์ตกใจปู่ชิงชิงเชื่อมรากและแก่นปีศาจให้จุดศูนย์กลางค่ายกลกับร่างกายตัวเองเป็นอันเดียวกันพระเอกตะโกนบอกไม่มีทางสยบให้นางแน่ย้วนหนีหัวเราะเยาะเย้ยว่าพระเอกตอนเล็กๆที่ร่อนเร่มาถึงสกุลมู่ได้ก็เพราะถูกนางเรียกมาจนสุดท้ายมาปลดปล่อยนางไปไงล่ะที่อยู่ปกป้องมู่เหยาข้างกายก็คือปกป้องนางย้วนหนีประกาศว่าตอนจบถูกเขียนแล้วทุกคนต้องตายเท่านั้นฝูอีที่อยู่ชั้น8ถูกพวกปีศาจบุกมาทำร้ายก็ยังสู้ไม่ถอยทั้งที่บาดเจ็บยับส่วนปู่ชิงชิงเสียงอ่อนบอกที่ทำไปก็เพราะอยากให้อาจารย์ได้ให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้งปู่อยู่มาเป็นพันปีแล้วถึงจะความจำไม่ดีแต่ไม่เคยมองคนผิดอาจารย์ที่เชื่อในพวกปีศาจทำไมไม่ยอมเชื่อพวกเด็กๆบ้างแล้วปู่ชิงชิงก็ล้มลงสลายกลายเป็นใบไผ่ล่องลอยไปในอากาศอ้าวตอนนั้นฝูอีก็ล้มแล้วอาจารย์ถึงกับน้ำตาซึมแต่ในที่สุดก็ลุกขึ้นมาแล้วใช้อาคมส่งพลังเข้าไปในเจดีย์อีกทางพระเอกนางเอกรับรู้ได้ว่าอาจารย์พยายามช่วยย้วนหนีก็เค้นพลังออกมาสู้นางเอกลุกขึ้นมาพร้อมตราบนหน้าผากที่เรืองแสงน้องตะโกนบอกว่าย้วนหนีผิดทั้งหมดพระเอกไม่เคยเป็นหมากแล้วนางก็อยากยึดครองร่างกายพระเอกแล้วสิแต่ทำไม่ได้เลยหลบอยู่ในนั้นนางเอกไม่สนพยายามต่อสู้แต่ก็โดนพระเอกลุกมาบีบคอเพราะกำลังถูกย้วนหนีบังคับให้ทำร้ายพระเอกฝืนต้านสุดฤทธิ์หันไปด่าย้วนหนีว่าปีศาจทุกคนก็มีจิตใจมีความรู้สึกของตัวเองใช่จะถูกนางควบคุมได้ทั้งหมดย้วนหนีหันไปทำร้ายนางเอกแต่พระเอกมารับไว้แทนดอกบัวดำในใจพระเอกส่องประกายขึ้นมาแล้วพระเอกก็คืนร่างปีศาจสุดท้ายพร้อมอาวุธเวทลุกเป็นไฟพระเอกกลายร่างเป็นทั้งปีศาจระดับ9และนักจับปีศาจระดับฟ้าในคนคนเดียวกันโอ้โหสุดยอดเทพไม่ไหวพลังของพระเอกเป็นไปได้เพราะเป็นลูกครึ่งมนุษย์ปีศาจแล้วพระเอกก็บุกเข้าไปทำลายย้วนหนีท่าทางสงบมากข้างนอกเจดีย์อาจารย์ยิ้มให้กับฟ้าท่าทางโล่งใจส่วนข้างในนางเอกรีบวิ่งไปหาพระเอกบอกว่าพระเอกชนะแล้วกอดพระเอกไว้แน่นถึงเพิ่งรู้ว่าพระเอกบาดเจ็บสาหัสพระเอกล้มลงพูดว่าเพราะนางเอกเลยมีชีวิตต่อไปได้ขอโทษด้วยนะที่ตอนนี้ไม่ทันแล้วนางเอกไม่ยอมเชื่อบอกว่าพระเอกเป็นจอมปีศาจจะตายได้ยังไงพระเอกบอกว่าโลกนี้ไม่ต้องการปีศาจนางเอกร้องไห้พูดว่านางต้องการพระเอกพยายามจะเอื้อมมือมาจับหน้านางเอกบอกอย่าร้องไห้นางเอกเป็นดวงอาทิตย์น้อยๆที่ชอบหัวเราะที่สุดแต่แล้วมือพระเอกก็ร่วงลงในขณะที่ดอกบัวก็สลายหายไปนางเอกกอดพระเอกร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเสียใจแต่พระเอกก็สลายหายไปกับตาตอนนี้เองที่อยู่ๆระบบก็พูดขึ้นมาว่ายินดีด้วยที่ค่าความรู้สึกของพระเอกถึง 100% นางเอกเอาชนะตัวละครสำเร็จผ่านทุกด่านและระบบได้เปิดโหมดช่องทางกลับสู่โลกความจริงให้แล้วปะโถโอ้ยนางเอกอึ้งมองภาพทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนที่นางปลดล็อกพลังเทพข้อควรระวังคือทุกครั้งที่ใช้พลังเทพจะลืมความทรงจำบนโลกไปทีละนิดจนในที่สุดก็จะลืมไปจนหมดและถ้าลืมจนหมดอาจจะทำภารกิจไม่สำเร็จจนกลับโลกไม่ได้อีกตอนนั้นนางเอกคิดหนักแต่สุดท้ายก็เปิดสกิลพลังเทพเพราะอยากช่วยทุกคนตอนนี้เองที่นางเอกเพิ่งจำได้ว่าที่นางลืมไปก็คือตัวตนของตัวเองนางเอกไม่ยอมรับตอนจบไม่อยากให้พระเอกต้องตายร้องไห้บอกระบบว่าขอเริ่มใหม่แต่ระบบบอกนางเอกว่าไม่มีสิทธิ์ตอนนี้ตัวละครพระเอกมู่เหยาฝูอีตายหมดแล้วในโลกนักจับปีศาจมีเพียงพลังเทพที่ชุบชีวิตตัวละครได้นางเอกฝืนจะใช้พลังระบบก็เตือนว่าพลังเทพนางใกล้หมดถ้าหมดแล้วนางจะลืมเลือนโลกจริงระบบพยายามเตือนครั้งสุดท้ายว่าโลกจับปีศาจเป็นเกมในนิยายถามว่านางเอกจะทิ้งทุกอย่างในโลกจริงไปเพื่อตัวละครสมมุติหรอแต่นางเอกร้องไห้บอกว่าไม่ใช่ที่นี่คือโลกจริงสำหรับนางต้องการให้ทุกคนฟื้นชีพทั้งหมดแล้วก็ใช้พลังเทพ
ฝูอีฟื้นมาคนแรกตามด้วยพระเอกที่วาร์ปกลับมาพระเอกเห็นนางเอกยืนอยู่ก็วิ่งไปหาแต่นางเอกกลับกลายเป็นตัวละครในเกมไปแล้วพระเอกรู้ทันทีว่าไม่ถูกต้องทุกคนกลับมามีชีวิตแต่เมี่ยวตัวจริงหายไปพระเอกไม่ยอมรับตอนจบแบบนี้เช่นกันแล้วก็ใช้พลังจนวาร์ปมาเจอกับแดนมายาหลันอินที่นี่พระเอกเจอกับมู่ชิงซือเทพพิทักษ์ใต้ล่าเมื่อ900ปีก่อนนางบอกว่าที่นี่คือจุดเริ่มต้นทุกอย่างที่พระเอกมาที่นี่เพราะก่อนที่นางเอกจะหายไปก็มาที่นี่เช่นกันนางเอกต้องการให้มู่ชิงซือชี้นำพระเอกให้พานางเอกกลับมาตอนนั้นนางเอกมาที่นี่แล้วบอกว่าต้องการตอนจบสำหรับทุกคนคนรักคนได้อยู่ด้วยกันไม่ใช่เสียสละแบบนี้นางรู้ว่าระดับพระเอกสามารถเปิดมิติย้อนเวลาได้นางอยากให้พระเอกย้อนกลับไปช่วยมู่ชิงซือเตือนว่านี่มันคือการเปลี่ยนแปลงโลกนี้ที่ทุกคนหวาดระแวงและกลัวกันเองแต่นางเอกเชื่อว่าเรื่องราวต้องเปลี่ยนได้พระเอกต้องมาตามหานางที่นี่แน่นอนเพราะนี่คือสิ่งที่พระเอกเคยให้คำสัญญากับนางไว้นางเอกยังถามว่าทำไมมู่ชิงซือถึงหน้าเหมือนนางแถมนางเอกยังได้พลังเทพมู่ชิงซือด้วยมู่ชิงซือบอกว่าเพราะครั้งหนึ่งนานมาแล้วนางเอกเคยช่วยโลกของพระเอกไว้เพียงแต่ตอนนั้นนางเอกไม่ได้ตั้งใจแต่ครั้งนี้นางเอกเลือกด้วยตัวเองนางเอกฝากบอกพระเอกว่านางจะรอพระเอกอยู่ในตอนจบสุดท้ายตัดกลับมาพระเอกถามมู่ชิงซือว่าทำไมทุกคนถึงลืมนางเอกไปหมดมีตัวเองคนเดียวที่ไม่ลืมมู่ชิงซือก็บอกว่าโลกนี้ไม่มีพลังใดทำให้คนลืมความรักก่อนจะส่งมอบมวลภาพที่นางเอกทิ้งไว้ให้พระเอกรับไว้แล้วบอกว่าจะตามหานางเอกให้เจอแล้วเปลี่ยนตอนจบให้เรื่องราวงดงามที่สุดพระเอกเปิดมวลภาพดูก็เป็นเหมือนมิติเวลาพอเข้าไปในนั้นก็มีภาพความทรงจำของนางเอกล่องลอยอยู่เต็มไปหมดพระเอกตามหานางเอกจนเจอแล้วบอกว่าต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนเรื่องราวไม่ให้ใครต้องแบกรับไว้คนเดียวอีกแล้วก่อนที่ทั้งคู่จะวาร์ปกลับมาตอนที่ลงมาเจอยั่วหนี่ในเจดีย์ชั้น9นางพูดเหมือนเดิมทุกอย่างแต่พระเอกนางเอกประสานมือกันสร้างดอกบัวแก้วขึ้นมาใหม่จนยั่วหนี่สลายหายไปกลายเป็นแม่พระเอกโผล่มาพระเอกตาเศร้าเรียกชื่อแม่ส่วนแม่ก็พูดขอบคุณแล้วสลายหายไปช้าๆก่อนที่นางจะกลายเป็นความทรงจำอันอบอุ่นของ3คนพ่อแม่ลูกในตลาดที่แสนสวยงามมูเหย่าเองก็กลับมาจนนางเอกดีใจมากที่พวกเราทำสำเร็จแล้วข้างนอกอาจารย์ดีใจแทบบ้ากระโดดพูดกับพ่อมูเหย่ากับลมกับฟ้าว่าเห็นไหมว่าพวกเราผิดพวกเด็กๆทำได้แล้วตอนนี้เองเจดีย์เริ่มพังทลายทุกคนออกมาจนได้ชุยเห็นปู่ไม่อยู่แต่ดอกไผ่ล่องลอยไปทั่วก็รู้ว่าปู่ไม่อยู่แล้วนางเอกกอดปลอบน้องเลยจู่ๆท้องฟ้าก็แปรปรวนเป็นสีแดงเพลิงทุกทิศพวกหอดูดาวบอกว่านี่แหละคือเคราะห์ดับฟ้าจันโลหิตลอยเหนือฟ้าแล้วพระเอกบอกมาอีกก็สู้อีกแต่นางเอกพูดขึ้นมาว่าไม่มีทางเพราะนี่คือตอนจบที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วพวกเราไม่มีทางแก้ไขได้พระเอกไม่เชื่อแต่พอหยิบอาวุธเวทออกมามันก็สลายไปเลยจนพระเอกอึ้งหันมาถามว่านางเอกรู้อะไรใช่ไหมนางเอกน่าเครียดบอกเคราะห์ไม่ได้มาจากยั่วหนี่แต่มาจากคนสร้างโลกจับปีศาจนี้ขึ้นมาตั้งหากหรือก็คือฝูโจวคนแต่งนิยายก่อนจะบอกว่านางก็เป็นคนจากโลกนั้นนางเป็นแฟนนิยายฝูโจวและอ่านบันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าตัวมามากมายพระเอกสะดุดเลยเห็นภาพฝูโจวตอนยังเล็กนั่งร้องไห้ตอนเด็กๆฝูโจวเป็นโรคหายากเกี่ยวกับเส้นเลือดห้ามออกกำลังห้ามกระทบกระเทือนอารมณ์จนรุนแรงจนฝูโจวกลายเป็นเด็กเก็บกดไม่เชื่อว่าคนจะอยู่ด้วยกันรักกันได้ตอนที่สิ้นหวังสุดๆฝูโจวก็เขียนนิยายเรื่องแรกขึ้นมาโลกในเรื่องนั้นทุกคนหวาดระแวงกันเองไม่เชื่อใจใครและตอนจบก็คือเคราะห์ผ่านฟ้านางเอกเพิ่งเข้าใจว่าหนังสือเรื่องนี้ก็คือหนังสือเรื่องแรกในชีวิตต่างหากไม่ใช่เรื่องล่าสุดฝูโจวเคยบอกว่าอยากหาตอนจบที่สมบูรณ์ที่สุดให้กับนิยายเล่มนี้ทุกคนมึนแต่พระเอกยืนอึ้งนางเอกเข้าใจดีว่าที่นางพูดทุกคนคงไม่เข้าใจแต่ถ้าเราหาเด็กคนนี้ไม่เจอทุกคนก็ต้องเป็นไปตามนั้นพระเอกพูดต่อทันทีว่าเพราะเราคือตัวละครของฝูโจวนางเอกบอกว่านิยายทั้งหมดของฝูโจวบทเพลงเริ่มต้นคือตัวแทนคำตอบในตอนท้ายนางเอกเชื่อว่าเล่มนี้ก็มีเหมือนกันพระเอกเห็นภาพเพลงกล่อมเด็กที่พ่อแม่เคยร้องให้ตัวเองฟังซึ่งก็คือเพลงที่เมยหนี่ร้องเป็นเพลงกล่อมเด็กให้พระเอกตอนเล็กแล้วพระเอกก็ขอให้ช่วยติดต่อกับต้นไม้ใบหญ้าทั้งหมดติดต่อกับโลกใบนี้ช่วยกลายเป็นป่าไผ่แล้วก็ติดต่อทุกชีวิตบนโลกแล้วทุกคนช่วยกันส่งพลังสร้างบันไดสวรรค์ท่านโหน้อยรั่วซือมาบัญชาการหอดูดาวหลวงด้วยตัวเองนี่คือการกอบกู้โลกใบนี้ที่เป็นที่ของทุกๆคนพ
พอบันไดสวรรค์สร้างขึ้นก็ได้รับพลังจากทุกคนปีศาจทุกตัวต้นไม้ทุกต้นบนโลกนี้พระเอกกับนางเอกจับมือกันค่อยๆเดินตามบันไดขึ้นไปเรื่อยๆพระเอกเกือบพลาดร่วงลงมาแต่นางเอกจับไว้ทันทุกคนช่วยกันเต็มที่จนบันไดสวรรค์ต่อสูงขึ้นฟ้าไปไม่หยุดขนาดปีศาจฝุ่นก็ยังส่งพลังมาด้วยนางเอกกับพระเอกโผล่ขึ้นมาที่จุดสูงสุดพระเอกให้นางเอกไปอยู่ข้างหลังแต่พอหันไปทุกอย่างก็กลายเป็นตู้ไม้ใบเดียวพระเอกกำลังจะเปิดแต่ก็ได้ยินเสียงฝูโจวัยเด็กพูดขึ้นมาว่าจะเปิดไปทำไมทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วนี่ไม่ว่าอะไรก็จุดจบเหมือนเดิมไม่ต่างหรอกที่แท้ปมในใจคือฝูโจในวัยเด็กที่ป่วยเป็นโรคหายากจนพ่อทิ้งแม่กับตัวเองไปพระเอกหันไปพูดกับฝูโจคนนั้นว่าไม่จริงทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตอนจบสามารถเขียนขึ้นใหม่ถึงจะเป็นแค่ตัวประกอบเป็นตัวละครที่ฝูโจสร้างขึ้นมาแต่เชื่อว่าตัวเองก็สามารถรักใครและได้รับรักและเชื่อว่าเป็นตัวเอกในโลกของตัวเองได้จริงๆถึงแม้ว่าตอนนี้โลกของฝูโจจะเหมือนมืดมิดจนมองไม่เห็นแม้ดาวสักดวงก็ตามแต่ฝูโจต้องกลายเป็นคนดีที่นำความหวังและความกล้าหาญไปให้ผู้คนบอกว่าฝูโจเองก็เคยมีสิ่งนั้นนี่ฝูโจวัยเด็กหยิบปากกาคอแร้งในกางเกงขึ้นมาดูเลยตอนนั้นนางเอกในวัยเด็กเพิ่งซื้อปากกาคอแร้งมาใหม่ก็สดใสเหมือนตอนนี้และทำให้ฝูโจที่เป็นเพื่อนร่วมห้องได้เห็นความสว่างสดใสของโลกใบนี้ขึ้นมาจนฝูโจเปลี่ยนให้เคราะห์ผ่านฟ้ามีฮีโร่มากอบกู้โลกดอกบัวในใจก็มาจากที่รัดผมนางเอกตอนนั้นด้วยฝูโจยังเคยแอบวางแอปเปิลรูปกระต่ายไว้บนโต๊ะเรียนให้นางเอกโอ๊ยตอนนั้นนางเอกก็เป็นคนกล้าหาญไม่ยอมเรื่องที่เพื่อนถูกบูลลี่แต่ก็โดนครูเรียกพบแล้วฝูโจก็แอบรู้เรื่องทั้งหมดตอนนั้นเองที่พ่อนางเอกเกิดเรื่องอุบัติเหตุจนเสียชีวิตนางเอกย้ายโรงเรียนแต่ทำปากกาคอแรงนี้ตกไว้ฝูโจวิ่งตามไปคืนให้แต่ก็ไม่ทันหลังจากนั้นฝูโจก็เหมือนได้รับความกล้าจากนางเอกใช้ช็อกเขียนความจริงว่านางเอกไม่ผิดจนโรงเรียนออกประกาศคืนความจริงตัดกลับมาที่ระบบพระเอกน้ำตาไหลเปิดตู้ใบนั้นออกมาจนเจอฝูโจตัวน้อยบอกไม่ต้องซ่อนแล้วออกมาเถอะพระเอกก็คือฝูโจตัวน้อยนั่นแหละต่อไปฝูโจจะกลายเป็นคนเข้มแข็งกล้าหาญแน่นอนลูบผมน้องแล้วก็พาน้องออกมาเจอกับฝูโจวัยรุ่นก่อนเด็กน้อยหรืออดีตของพระเอกทั้งคู่จะค่อยๆสลายหายไปพระเอกกลับมาที่บันไดสวรรค์นางเอกที่อยู่ข้างหลังรีบถามว่าหาเจอไหมนางอ่านนิยายของฝูโจมาเป็น10 ปีแล้วฝูโจเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนแต่พูดไม่ทันจบพระเอกก็ตัดบทแล้วบอกว่าตอนที่ตัวเองเขียนหนังสือเล่มนี้ยังไม่ใช่คนแบบนั้นนางเอกตาโตตกใจถามว่าพระเอกคือฝูโจเหรอพระเอกบอกว่าที่ตัวเองกลายเป็นคนแบบนั้นได้ก็เพราะได้เจอนางเอกนิยายทุกเล่มพระเอกเขียนเพื่อนางเอกทั้งนั้นในโลกปัจจุบันพระเอกแอบติดตามนางเอกอยู่เงียบๆแล้วก็อ่านรีวิวนิยายที่นางเอกเขียนถึงเอาไว้อย่างดีมากว่าทำให้คนเราที่อ่อนแอได้รับความหวังและความกล้าหาญหมอบอกพระเอกว่าการผ่าตัดจะยื้อต่อไปไม่ได้แล้ววันที่กลับไปโรงเรียนก็เหมือนเห็นภาพนางเอกสวนไปก่อนที่จะเห็นตัวเองวิ่งตามไปไม่ทันในมือพระเอกยังถือปากกาคอแร้งของนางเอกเอาไว้อยู่เลยพระเอกกลับไปลองนั่งโต๊ะเดิมนั่งชิงช้าที่เคยเห็นนางเอกเล่นบ่อยๆคนเดียวก่อนจะเห็นภาพว่าตัวเองได้นั่งคุยกับนางเอกที่นี่โอ้โหเป็นซึ้งที่จริงพระเอกแอบมีนางเอกในใจมาตั้งนานแล้วในที่สุดพระเอกก็ตัดสินใจจะผ่าตัดแต่ตอนอยู่บนเตียงผ่าก็ยังเกิดความเสียดายเสียใจคิดว่าทำไมต้องเป็นเราจะมีโอกาสมีชีวิตในโลกอื่นได้ไหมก่อนหลับตาพระเอกขอพรไว้3ข้อแรกคืออยากแก้ไขเรื่องราวตอนแรกสุดให้สวยงามข้อ2คืออยากให้นางเอกที่แอบชอบได้รู้ความรู้สึกที่ตัวเองแอบซ่อนไว้พระเอกในโลกนิยายน้ำตาไหลพูดกับนางเอกว่าอยากให้นางเอกรู้มาตลอดว่าตัวเองชอบนางเอกในโลกปัจจุบันที่เตียงผ่าตัดสัญญาณชีพของพระเอกกำลังค่อยๆหายไปจู่ๆระบบก็บอกว่าเคราะห์ดับฟ้ากำลังจะมาถึงแล้วพระเอกร้องไห้บอกนางเอกว่าต้องไปแล้วนะนางเอกไม่ยอมบอกว่านี่ก็โลกนางเช่นกันพระเอกจับแก้มนางเอกแล้วจูบหน้าผากเบาๆตอนนั้นเองปีศาจฝันก็โผล่มารวมตัวกันแสดงเลข 100% พระเอกยิ้มให้นางเอกแล้วเอนหลังร่วงลงกลับไปนางเอกเอื้อมมือไปจับก็ไม่ทันแล้วพรที่3ของพระเอกคือมีชีวิตอยู่ต่อไปได้วิ่งไปหานางเอกได้บอกกับนางเอกกับปากว่าความกล้าหาญทั้งหมดเป็นนางเอกที่ให้ไว้เป็นนางเอกที่กอบกู้โลกของตัวเองและตอนนี้ถึงตาตัวเองแล้วพระเอกที่ค่อยๆร่วงลงไปลืมตาขึ้นมาแล้วพุ่งขึ้นฟ้ากลับมาอีกครั้งโอ้ยลุ้นจะตายอยู่แล้วในโลกปัจจุบันนางเอกสะดุ้งตื่นมาที่ห้องนอนตัวเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันต่อมานางเอกแปรงฟัน
นลุกไปทำงานก่อนไปก็จุดธูปไหว้พ่อบอกพ่อในใจว่าเมื่อคืนเหมือนจะฝันเห็นพ่อด้วยนะที่ทำงานนางเอกก็ยังโดนเจ้านายด่าหาว่าทำงานไม่ดีจนลูกค้าไม่เซ็นสัญญาด้วยนางเอกเดินกลับบ้านคิดในใจว่าตัวเองฝันยาวนานมากฝันว่ากลายเป็นนักจับปีศาจกอบกู้โลกแล้วก็เหมือนจะหลงรักใครสักคนในฝันแต่กลับนึกหน้าตาคนในเรื่องไม่ออกแล้วยิ่งพยายามนึกก็ยิ่งหายไปวันเสาร์ต่อมาผลงานใหม่เรื่องดารารักนิรันดร์ที่เป็นหนังสือเล่มแรกของฝูโจวได้ออกวางขายแล้วก็มีการจัดงานแจกลายเซ็นนักเขียนด้วยเดิมนางเอกไม่ชอบบทนิยายแต่ได้ยินว่ามีการเขียนขึ้นใหม่หมดในฐานะแฟนคลับเดนตายยอมต้องมานับหนุนใช่ไหมในงานแฟนๆชมตอนจบว่าช่างอบอุ่นมีความสุขจริงๆงานนี้มีปู่ชิงคุณปู่ท่าทางน่ารักกับชุยมาแจกไอติมกระบอกไม้ไผ่ด้วยนางเอกมองแล้วก็อึ้งตอนนั้นเองอยู่ๆพระเอกก็โผล่มาเรียกชื่อนางเอกโอ้ยนักข่าวหันมารุมล้อมส่วนนางเอกพอหันไปก็ยิ้มเบาๆสายตาจากสับสนไม่แน่ใจกลายเป็นดีใจขึ้นมาทันทีในหน้าแรกของหนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้ว่าคนเราจะรักอีกคน 100% ได้ก็ต่อเมื่อตอนที่ชอบตัวเองได้จากใจจริงตอนที่เชื่อในตัวเองถึงสามารถรักอีกคนได้อย่างจริงใจหนังสือเล่มนี้ขอมอบให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่กอบกู้โลกตัวเองเอาไว้ถึง2 ครั้งจบแบบน่ารักมากตอนจบยังมี MV ละครเรื่องนี้มาเยียวยาให้คนดูนิดหน่อยเป็นพระเอกนางเอกในชุดตัวละครในโลกนิยายเล่นกันแล้วก็นั่งดูโลกนิยายที่ผ่านมาด้วยกันท่าทางโคตรน่ารักพระเอกก้มลงมาใกล้มากแต่นางเอกเป็นคนดึงพระเอกมาจูบด้วยตัวเองจ้าจบหมดแล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จบดีมีความสุขแฮปปี้เนาะซินกับเสี่ยวติงเนี่ยเจอกันมาแล้ว2เรื่องแหมเคมีเคใจมันดีอยากดูอีกสักเรื่องแต่ถ้าทางจะยากเอาไว้มารอเรื่องใหม่คลิปหน้ากันนะคะว่าจะมีเรื่องไหนมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องนี้จบลงตรงนี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะโอ้ยสนุกขนาดนี้ VIP ก็ต้องเข้าแล้วปะทุกคนใครยังไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวนี้เขาซื้อกันง่ายๆได้ที่นี่เลย description ของแอดหรือกดที่รูปนี้เลยนะทุกคนที่ Shopee มีขายแบบว่า VTV VIP 1 วัน3 วัน7 วัน30 วันเลือกซื้อกันได้ตามใจชอบเลยจ้า